เฮ้ยทำไมวิ่งมาช้ากล้องผมมันดีเลย์นิดนึงพี่บวงสวัสดีครับท่านสวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บิ๊กบวงห่วงเฮ้ยเอาวันนี้ไม่ควงเหรอวันนี้หมดแรงจะควงแต่ว่าเหนื่อยเหนื่อยเชี่ยแปลกหูแปลกสวัสดีครับแปลกหูแปลกตานะสวัสดีครับพี่บวงสวัสดีคนทางบ้านนะวันนี้เป็นภาพที่ผมก็ไม่ค่อยคุ้นตาเหมือนกันนะเชี่ยทำไมอ่ะพี่บวงใส่เสื้อยืดเรียนแบบผมมะเนี่ยพี่บวงไม่ใช่ไปออกกำลังกายเลยใส่เสื้อยืดเชี่ยแล้วมันดูแบบมันดูเนี้ยบทำไมพี่บวงมันดูแบบเริ่มดูเซลล์ขึ้นมาแล้วว่ามันแบบเฮ้ย มันมันแปลกตาขนาดนั้นเลยเหรอมันแปลกตามันแบบมันเห็นชัดเจนเลยเหรอว่าอันนี้มันแปลกๆมันไม่ใช่คนที่กูรู้จักแบบเนี้ยนะเนี่ยเดี๋ยวนะเผื่อพี่บวงคิดว่าผมรู้สึกเป็นคนเดียวถ้าคนทางบ้านรู้สึกว่าพี่บวงวันนี้มาแปลกตารบกวนกดหนึ่งถ้าเกิดว่าไม่แปลกตาก็ไม่ต้องกดดูดิว่าหนึ่งมันรัวไหมเออการที่พี่บวงเปลี่ยนมาใส่เสื้อยืดสีขาวเนี่ยมันรู้สึกแปลกๆไหมกับหัวพี่บวงที่เราเห็นอยู่บนชุดนักศึกษาเน่าๆเปื่อยๆขาดอาจจะแขนหายคอหายบ้างอะไรอย่างนี้แต่ว่าวันนี้พอมาปุ๊บเนี่ยแล้วแบบว่าพี่บวงเลือกเสื้อแบบพอดีตัวด้วยนะพี่บวงไม่กลัวแบบว่าไม่เผื่อเป็นอาโนชวาเสน่ห์เกิดนะก็ตอนนี้คือเสื้อพี่บวงมันค่อนข้างพอดีตัวมากแล้วมันก็ดูค่อนข้างเนี้ยบเหมือนฟิลแบบ CEO Facebook อ่ะเชื่อมันก็จะแบบดูเนี้ยบเสียวอ่ะ เอ้ยมันดูต่างขนาดนั้นเลยเหรอคือส่วนตัวผมเองผมไม่ได้รู้สึกว่ามันต่างอะไรนะมันก็เป็นเสื้อสีขาวเหมือนกันเชี่ยมันก็แบบประชันเลยตอนเนี้ยแบบว่าเหมือนกันเป๊ะเลยอ่ะเดี๋ยวต้องเปลี่ยนโลโก้ละโอ้เพราะว่าต่อไปเรื่อยๆในอนาคตเนี่ยผมคิดว่ามันก็ถึงเวลาที่เราต้องให้เสื้อเชิ้ตของพี่บวงมันได้รีไทร์นะได้ไปเกษียณพักผ่อนอยู่กับลูกกับหลานผมว่ามันก็จะมาเป็นยุคที่พี่บวงก็จะเนี่ยปรากฏบนหน้าสื่อก็จะเป็นชุดขาวเสื้อยืดล้วนประมาณนี้ใช่ไหมมันจะเป็นอย่างนั้นต่อไปไม่คือจริงๆเนี่ยมันต้องบอกว่ามันเริ่มจากการที่ผมเริ่มเข้ายิมไง เออพอผมเริ่มเข้ายิมตอนแรกเนี่ยผมก็กะว่าจะใส่ชุดนักศึกษาไปยิมมาแหละเออแต่ว่าที่ยิมอ่ะเขาบอกว่าเป็นไปได้เนี่ยให้ใส่เสื้อยืดไปกูก็เลยแบบเอ้ากูไม่มีเสื้อยืดกูก็ไปซื้อเสื้อยืดมาไปซื้อจากยูนิโคเว้ยเออแล้วตอนแรกอ่ะกูก็ซื้อมา2 ตัวเออซื้อไซส์ XL อ่าแล้วทีเนี้ย2 ตัวมันก็ไม่พอเพราะว่าเข้ายิมแบบบ่อยมากเขาทุมันต้องซักกวันไงผ้าบ่อยอืมก็เลยไปซื้อเพิ่มแล้วกูก็คิดว่าเฮ้ยในอนาคตเนี่ยมันน่าจะน้ำหนักลงอ๋อพี่บุกตัวมันน่าจะเล็กลงมึงเผื่อกูก็เลลีน ยไปซื้อไซส์ L มาอีก2 ตัวมึงเบื่อลีนคือกูซื้อ XL แล้วกูซื้อ L มาซึ่งอันเนี้ยกูไม่รู้ว่าอันเนี้ย XL หรือ L อืมเพราะว่ากูอะคิดว่าตัวมันจะเล็กลงแต่ว่าเชี่ยอันเนี้ยตัวมันใหญ่ขึ้น กลายเป็นหนาขึ้น คือ เพราะว่ามึงอัดทุกวันนะมึงกินเยอะด้วยช่วงเนี้ยเนี่ยคืออันนี้ผมต้องบอกก่อนว่าผมต้องขอเสียมารยาทผมเอาข้าวมากินในไลฟ์ด้วยเออเพราะว่าคือผมอะคุยกับเทรนเนอร์เออแล้วเทรนเนอร์เขาบอกว่าให้พยายามกินแคลวันละ2,500แคลตอนแรกแล้วก็ให้ผมเนี่ยจดแคลเอาไว้แล้วก็ชั่งน้ำหนักทุกวันเพื่อจะได้ดูว่าร่างกายผมเนี่ยมันใช้พลังงานเท่าไหร่คืออันนี้เป็นวิธีการเช็คที่ง่ายที่สุดแล้วก็ตรงที่สุด โอ้เพราะว่าร่างกายเรามันไม่โกหกอยู่แล้ว มันจะแบบว่าไปแบบหาหมอไปชั่งเครื่องนู่นเครื่องนี่สุดท้ายมันก็ต้องมาดูหน้างานอยู่ดีอืมว่าน้ำหนักมันขึ้นหรือมันลงเรากินเท่าไหร่อืมปรากฏว่าผมกินมาอาทิตย์หนึ่งแล้ว2,500แคลน้ำหนักแม่งเท่าเดิมเว้ยไม่เพิ่มไม่ลงโอ้แต่ว่าเสื้อใส่ไม่ได้แล้วคือเสื้เชี่ยอแบบคือกูงงว่าแบบโหร่างกายมันเปลี่ยนไม่ได้เร็วขนาดนี้เลยเหรอภายในแบบอาทิตย์เดียวแสดงว่าไขมันตรงช่วงช่องท้องมันได้ขึ้นมาเติมบนหัวไหล่และปีกของพี่บวงแล้วดิแต่มันไม่ได้ถึงขนาดว่ามันใส่แบบไม่ได้แล้วแต่มันใส่แล้วมันอึดอัดเลยอะมันรู้สึกเลยว่าแบบมันเสื้อมันคับกางเกงมันฟิตอะ รู้สึเออกเหมือนเป็นพี่ดอมโทเรโต้ไหมมันก็ยังไม่ขนาดนั้นนะยังนะแล้วประเด็นคือตอนแรกเนี่ยเขาวางไว้ว่า2,500เนี่ยน้ำหนักกูน่าจะขึ้นปรากฏใช่ว่าน้ำหนักกูไม่ขึ้นแสดงว่ามึเขางอัดหนักเลยบอกว่าต้องกินเพิ่มโอ้โหต้องเป็นวันละ2,700แล้วคือตอนนี้มันเป็นปัญหาเลยเพราะว่าคือกูก็เพิ่งมานั่งนับแคลแล้วพอมันนับแคลมันทำให้กูรู้เลยว่าจริงๆก่อนหน้าเนี่ยกูไม่เคยกินแคลเยอะเลยมึงกินกูกินน้อยเหรอแค่วันหนึ่งแบบ1,000 กว่าเต็มที่หรืออาจจะ2,000 แต่ว่าน้ำหนักเพิ่มเพราะว่าไลฟ์สไตล์คือวันๆแม่งนั่งอยู่แต่หน้าคอมไม่ขยับไปไหนไม่ได้ใช้พลังงานอืมน้ำหนักมันเลยเพิ่มอืมแล้วพอกูมานับแคลแล้วเขาต้องให้กูกิน2,500แคลคือกูรู้สึกกูแบบพุงแม่งจะแตกอยู่ทุกวันแล้วพอ2,500แคลน้ำหนักไม่เพิ่มเนี่ยเขาบอกว่าพี่มันไม่พอ
มันต้องเป็น 2,700 เพราะว่าเขาที่เขาบอกว่าต้องกินเพิ่มไปอีกเพื่อที่จะเพิ่มน้ำหนักเนี่ยเพราะว่าในช่วงแรกอ่ะหลังจากที่เราไม่ออกกำลังกายมานานแล้วเรากลับมาออกกำลังกายเนี่ยเราจะได้เปรียบคือมันจะเป็นช่วงนิวบี้เกนถ้าสมมุติว่ามันเป็นช่วงนิวบี้เกนเขาบอกประมาณ 3-6 เดือนก็แล้วแต่กรรมพันธุ์คนว่าช่วง 3-6 เดือนแรกที่กลับมาออกกำลังกายเนี่ยร่างกายเรามันจะพัฒนากล้ามเนื้อขึ้นมาได้ไวมากช่วงต้นแล้วถ้ายิ่งตอนเนี้ยเราตักตวงก็คือเราพยายามกินแคลเข้าไปเยอะๆให้แบบเราสามารถยกน้ำหนักได้เยอะขึ้นเราตักตวงเนี่ยมันก็จะได้เปรียบคนที่แบบออกกำลังกายแล้วกินแคลไม่ถึงเขาก็เลยบอกมันต้องกินเกินเนี่ยคือวันนี้กูก็ขาดกล่องหนึ่งคือ500แคลต้องมานั่งกินเพราะฉะนั้นเนี่ยผมอาจต้องขอเสียมารยาทตามสบายครับตามสบายฮะเพราะว่าถ้าสมมติกินหลังจากนี้มันนอนไม่ได้แล้วไงคือช่วงนี้กูนอนแบบเที่ยงคืนตี 1ถ้ากินแบบไลฟ์เสร็จมันก็จะนอนแล้วเป็นกรดไหลย้อนก็ต้องให้อาหารมันเข้าไปซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอในร่างกายตอนนี้เพราะพี่บวงก็เพิ่งจะไปอัดมาวันนี้ไปอัดมาไหมใช่วันนี้ก็ไปมาวันนี้เล่นหลังพี่บวง all day every day เลยปะเนี่ยมันไม่มีวันพักเลยเหรอ7 วันอะไม่ตอนแรกอะคิดว่า5 วันน่าจะไหวแต่ว่ารู้สึกว่าหนักไปก็เลยปรับมาเป็นเหลืออาทิตย์ละ4 วันโอเค4 วันก็ฟังหนักไปฟังดูโอเคอยู่4 วันผมว่ากำลังดีเพราะว่าพี่บวงแบบว่ามีเทรนเนอร์คอยแบบจัดเต็มมามันก็ตึงเต็มข้อก็เชี่ยก็เรียกว่าตัวกรอบอยู่ตลอดเวลารู้สึกดีไหมหรือว่ารู้สึกเริ่มท้อละสัมภาษณ์ความรู้สึกหน่อยของการคอนติเนียออกกำลังกายต่อเนื่องมาประมาณ2 อาทิตย์ได้ไหมเอาจริงๆนะคือพาร์ทออกกำลังกายมันเป็นพาร์ทที่แบบว่ามันเล็กน้อยไปเลยอะเพราะว่าพาร์ทออกกำลังกายเนี่ยมันวันละประมาณ1 ชั่วโมงเต็มที่ไงเรารู้สึกว่ามันไหวแต่ว่าไอ้พาร์ทการกินเนี่ยมันเป็นพาร์ทที่มันเปลี่ยนเยอะกว่าเพราะว่าผมว่ากินแบบว่าวันละมื้อวันหนึ่งเต็มที่2 มื้อแบบเป็นเวลานานมากๆแล้วอะแล้วพอมันต้องกลับมากินเยอะมันรู้สึกมันก็ทรมานในระดับหนึ่งแต่ว่าคิดว่าถ้าสมมุติว่าปรับตัวได้อะมันก็น่าจะกลับมากินได้ปกติก็ปัญหาเป็นเรื่องกินมากกว่าตอนนี้ที่มันยากแล้วรู้สึกว่าไอ้เชี่ยมันฝืนนิดนึงไอ้ส่วนที่ไปยกไปเจ็บเนี่ยอันนี้ไม่มีปัญหาสำหรับพี่บวงเป็นเรื่องของการกินแล้วนี่ไงใช่ทีนี้มันก็เลยต้องมานั่งดูแล้วว่าเราจะทำยังไงให้แคลมันถึงโดยที่เราไม่อิ่มมากไม่ทรมานตัวเองซึ่งมันก็มีวิธีอยู่ขนมได้ไหมก็คือขนมก็ได้จริงๆขนมก็ได้แต่ว่าที่ดีที่สุดอะคือไขมันเพราะว่าโปรตีนกับคาร์บเนี่ยมันให้พลังงานน้อยกว่าไขมันครึ่งเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะให้กินแคลให้ถึงโดยที่ไม่ทรมานท้องมากเนี่ยกินไขมันเยอะหน่อยแบบว่าถ้าสมมุติว่ากูจะกินขนมกล่องนึงอะแม่งได้แคลอรี่ประมาณ250แต่ว่าขนมกล่องใหญ่นะแต่ถ้ากินแบบน้ำมันมะกอกแบบสดๆเลยมึงหยิบขวดน้ำมันมะกอกเท2 ช้อนโต๊ะ250แคลเหมือนกันคือได้แคลถึงแต่ว่าความทรมานความอิ่มท้องมันไม่มีเชี่ยแต่เป็นความเศร้าที่เกิดขึ้นกับปากมึงที่มึงต้องมานั่งกินโอลิฟออยล์พี่บิ๊กเคยกินปะเคยกินไม่ชอบเลยรู้สึกแย่เชี่ยแบบมันไม่เหมือนกินยาไม่เหมือนแต่ผมรู้สึกว่าวันละช้อน2 ช้อนมันก็กินได้อะเหมือนสมัยตอนที่เราออกกำลังกายสมัยเด็กๆผมจำได้ว่าตอนนั้นก็คือความรู้มันยังไม่เยอะมากนักโภชนาการยังไม่ได้ออกมาทำคอนเทนต์เยอะขนาดนี้พี่โบแบบ10 กว่าปีที่แล้วแล้วสิ่งเดียวออปชั่นเดียวที่คนมันมีและกินกันแพร่หลายก็คือเอาแบบอกไก่ขาวล้วนเนื้อล้วนแล้วมาปั่นนะแล้วกลายมาเป็นน้ำขาวๆเมือกแบบแล้วรสชาติก็เมือกฝาดหนักจัดโคตรเศร้าเลยพี่บวงเชี่ยชีวิตมันแบบมันไม่ควรจะเป็นแบบนั้นนะกูคิดว่ามันควรจะแบบมีบาลานซ์นิดนึงนะแต่ก็แล้วพี่บวงเลือกทางไหนเลือกกินขนม1 กล่องหรือเลือกกินน้ำมันมะกอก2 ช้อนโต๊ะก็ต้องกินน้ำมันไม่แต่ว่ากินน้ำมันจริงๆในไขมันมันก็มีทางเลือกหลายอย่างคือน้ำมันมะกอกเนี่ยมันเป็นออปชันที่แบบว่ามันไวสุดมึงเทน้ำมันมะกอกกรอกปากเลย2 ช้อนมันง่ายเน้นความไวมันทรมานนิดนึงแต่ว่าถ้าสมมุติว่ามึงมีเวลาไปแบบว่าไปห้างไปซูเปอร์อย่างเงี้ยมันมีอีกออปชันหนึ่งก็คืออะโวคาโดซึ่งกูโชคดีกูชอบกินอะโวคาโดอะโวคาโดก็เป็นเรียกว่ามันเป็นผลไม้กูไม่รู้ผลไม้หรือผักแต่ว่ามันก็ให้ไขมันเยอะแล้วมันไม่ได้อิ่มท้องมากมันก็จะแบบเป็นอาหารที่เรียกว่าแคลอรี่เยอะช่วยเติมให้เต็มได้ให้เต็มทุกวันพี่บอกเป็นเด็กมีวินัยนะก็พยายามจะไม่ผิดตัวเลขตามที่โค้ชสั่งมาว่าขอ 2,700 พี่บวงก็จัด 2,700 ให้ทุกวันอันนี้แบบเป๊ะเป็นคนจดละเอียดด้วย
แล้วเชี่ยไอวันที่เด็กดีไปดูหนังกันอะวันที่ไปดูโปรเจกต์เฮลแมรี่อะโปรเจกต์แคมเมลี่คือกลับบ้านดึกใช่ปะเพราะว่าดูหนังรอบดึกพอกลับบ้านดึกปุ๊บตื่นสายวันนั้นกินได้มื้อเดียวกูกินไป1,700กูก็เลยบอกโค้ชว่าถ้ากินไป1,700เนี่ยต้องทำไงเขาบอกว่าวันต่อไปก็ต้องอัดให้ถึง3,000ครับก็ชดเชยอีกวันนึงคือกูอัดไป2,960อะคือกูแบบตัวไม่จะแตกอยู่แล้วอะเชี่ยมันก็ตึงมากเลยเนี่ยมันก็แบบว่ามันก็แบบว่าเป็นอะไรที่แปลกเหมือนกัน คือกูเพิ่งมารู้สึกว่าจริงๆแล้วก่อนหน้านี้กูไม่ได้กินอาหารเยอะเลยแต่น้ำหนักมันเพิ่มเพราะว่าไลฟ์สไตล์กูไม่ขยับตัวเฉยมึงไม่เผาผลาญเลยกูกินอาหารเยอะมากในต่อ1 วันอะเทียบกับแบบ10 ปีที่ผ่านมาคือเยอะกว่าเดิมมากๆอะแต่ว่าน้ำหนักกูไม่เพิ่มเลยตอนนี้เพราะว่ามึงเผาผลาญเยอะมากในทุกๆวันตอนนี้เผาแบบคือตัวกูมันร้อนอยู่ตลอดเวลาอาทิตย์ที่ผ่านมาแบบเหงื่อออกอ่ะผิวมันไม่ได้ร้อนถึงขนาดแบบเป็นไข้นะผิวมึงดูไม่พี่บงมึงไปตากแดดมึงเดินตากแดดอะไรอย่างงี้ป่ะคือมันไม่ใช่ว่าเราจงใจจะไปเดินตากแดดนะแต่คือแบบมันแค่ออกไปข้างนอกอ่ะมันก็คือมันไปเจอแดดแล้วอ่ะแดดมันร้อนด้วยแหละใช่แล้วก็แบบเหมือนร่างกายมันทำงานอยู่ตลอดนะฮะก็เหมือนเดิมทุกครั้งที่ผมพูดนะฮะหันไปดูพี่บวงแล้วจงปราบปลื้มนะฮะใช้พี่บวงเป็นเหมือนไอดอลและกำลังใจให้กับความขี้เกียจสะทุนหมาของคุณที่นั่งอยู่ด้วยกางเกงบ็อกเซอร์เสื้อเปื่อยๆกับผ้าห่มที่ไม่ได้ซักมาตั้งนานอ่ะให้มันได้แบบลุกขึ้นมาแล้วก็ชุบชีวิตตัวเองไปออกกำลังกายกันนะทุกท่านนะฮะผมเป็นกำลังใจให้ผมก็เพิ่งกลับมาออกพี่บวงผมก็เพิ่งไปเข้ายิมมาไปพายเรือผมเน้นคอผมไม่ได้เน้นต้องการปูดเป็นแบบพี่บวงผมต้องการเน้นว่าทุกส่วนเนี่ยพละกำลังมันแชร์ไปเท่าๆกันนะแล้วก็ได้วอร์มกล้ามเนื้อก็พายเรือไปประมาณ800สโตรกแต่ช่วงแรกเขาก็เทรนเนอร์เขาก็ให้เน้นออกเขาเรียกว่าท่าคอมพาวจะเป็นท่าที่เราจะใช้กล้ามเนื้อทั้งร่างกายก็ผมทำถูกต้องเหรอหรือยังไงก็แบบประมาณนั้นซึ่งจริงๆถ้าจะออกกำลังกายอ่ะช่วงแรกๆเทรนเนอร์เขาก็ให้ผมเล่นท่าคอมพาวก็คือพวกสควอตพวกเดดลิฟต์อะไรพวกเนี้ยมันจะแบบใช้ร่างกายทุกส่วนแล้วคือกูเพิ่งรู้ว่าแบบไอ้พวกคอมพาวพวกเนี้ยถ้าเล่นหนักๆแม่งเหมือนมึงวิ่งแบบสุดแรงประมาณแบบ5 นาทีอ่ะใช่มันมีเร่งมีผ่อนกูแค่สควอตแบบ10 ทีกูแบบหอบแบบกูคุยไม่ได้แบบเทรนเนอร์เขาชวนคุยกูต้องแบบแป๊บนึงนะอะไรเงี้ยเชี่ยก็กระปี้กระเป๋านะฮะพี่วงนอนไปเวลาไอ้คำว่าโรคนอนไม่หลับก็หายไปเป็นปิดทิ้งสุดท้ายมันก็คือโลกของคนไม่ออกกำลังกายนั่นแหละไม่มีอะไรมากนะฮะอธิบายขอบคุณคุณเบบี้คิว828ด้วยนะสำหรับ100 โดผมมีคำถามคาใจมา1 อาทิตย์แล้วสมมุติว่าพวกพี่2 คนโสดแล้วมีโอกาสที่จะไปแซนด์วิชพร้อมกันพวกพี่จะไปไหมครับและจะเลือกเป็นชาย2หญิง1หรือชาย3โคตรเหี้ยผมขออนุญาตนะพ่อแม่พี่น้องผู้หลักผู้ใหญ่นะบางทีนะพี่บ่วงผมดูหลังบ้านนะช่องเรามีรุ่นอากงอาม่าคนวัย50-60ดูนะนั่นเนี่ยมีพวกเด็กเปรตพวกนี้มาถามคำถามเหี้ยๆอย่างนี้พี่บ่วงผมก็อากงอาม่าเขานั่งเย็บปากตะร้อยอยู่เหี้ยสะดุ้งเลยไอ้เหี้ยคุยเรื่องเหี้ยอะไรอย่างนั้นเนี่ยผมขอโทษนะผู้ใหญ่กูถามมึงนิดนึงพี่บิ๊กทำไมปกติคำถามที่มึงถามกูมันก็แนวนี้ไม่อย่างน้อยมึงเอาไปไว้หลังๆไงเผื่ออากงอาม่าเขานอนแล้วเขาดูแต่ตอนต้นๆไงแต่ว่าไอ้นี่มึงเปิดมาคุยเรื่องออกกำลังกายกินข้าวอยู่แม่งมาเชี่ยจะให้กูมาแบบสวีทกีฟ3 คนเหี้ยอะไรเนี่ย100 โดด้วยไม่ตอบก็ไม่ได้พี่บวงผมให้พี่บวงกินข้าวอยู่คราวนึงผมอ่านคำถามไป1 รอบพี่บวงจะได้ตั้งใจตอบเพราะว่าเราเอาความจริงใจเข้าแลกกับผู้ชมอยู่แล้วนะมันไม่ได้มีอะไรมากหรอกบิ๊กบวงเราไม่ใช่คนฉลาดเลยนะวิชาการนะมันก็เป็นแค่เด็กใส่เสื้อยืดสีขาว2 คนนะฮะคำถามอีก1 ครั้งนะฮะสมมุติพวกพี่2 คนโสดแล้วมีโอกาสที่จะได้ไปแซนด์วิชพร้อมกันพวกพี่จะไปไหมครับและจะเลือกเป็นชาย2หญิง1หรือชาย3พี่บวงเชิญไม่ไปคำตอบคือไม่ไปเพราะฉะนั้นคำถามที่2ก็ไม่ต้องตอบใช่แต่สมมุติว่าคำถามแรกมึงเลือกตอบไม่ได้เขาอยากรู้ว่าคำถามที่2พี่บวงจะ prefer option อะไรระหว่าง2 ชาย 1 หญิงก็คือมึงกับกูแล้วก็ใครก็ไม่รู้หรือมึงกับกูแล้วใครก็ไม่รู้แต่ว่าไม่ใช่ผู้หญิงก็คงจะเป็น2 ชาย 1 หญิงอะนะอย่างน้อยให้มันมีความแบบ diversity บ้างความหลากหลายกระจายความเสี่ยงให้มันดูมันพอดีอะผมก็ตอบเหมือนพี่บวงเลยนะคุณเบบี้คิวผมว่ามันไม่น่าจะมีอะไรซับซ้อนมากคำถามไม่ยากเท่าไหร่เชี่ย
อืมขออภัยคุณพ่อคุณแม่ทั้งบ้านนะ อืมโอเค เรื่องออกกำลังกายไปแล้วอีกเรื่องหนึ่งที่ขออนุญาตพูดแทนเป็นกระบอกเสียงกับผู้ชมคนไทยหลายๆท่านที่อยู่ทางภาคเหนืออาทิตย์นี้มีการครับโชว์ภาพในเมืองทั้งเชียงใหม่ทั้งแม่ฮ่องสอนพี่บวงก็คือเรียกว่าอืมฤดูฝุ่นแหละแบบปกติแล้วก็พอจะรู้พอจะมีการรับมืออยู่แล้วแต่พี่บวงเห็นภาพป่ะผมไม่แน่ใจผมไม่เห็นแต่ผมเห็นข่าวว่า เห็นเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยฝุ่นมันอยู่ในระดับที่เรียกว่าสูดหายใจเข้าไปก็เป็นอันตรายต่อชีวิตแล้วใช่ที่เชียงใหม่เขาใช้คำนั้นเลยและหลายๆอำเภอเนี่ยมันติดท็อปโลกแบบที่มันเขาเรียกว่า break record พี่บวงปกติเนี่ยเราเห็นเมืองลางๆเบอร์ตึกไม่ค่อยชัดเนี่ยเราก็เรียกว่ามันก็หนักละแต่ว่าไอ้ภาพที่ผมเห็นจากสำนักข่าวถ่ายมาวันนี้เลยมั้งเมื่อเช้าเนี่ยคือแค่ปลายถนนมึงอะคือมึงกำลังจะขับไปถึงไฟแดงอะมึงยังไม่เห็นไฟแดงแต่มึงเห็นแล้วว่ามันใกล้ๆแล้วอะแต่มึงมองไม่เห็นที่อะไรตรงสี่แยกเลย คือมันเรียกว่าวิสัยทัศน์มันใกล้เข้ามามากๆแล้วก็มีภาพของคนจำนวนมากที่ถ่ายลง Facebook ที่เลือดไหลไออ้วกเป็นเลือดหายใจเป็นเลือดไอ้ที่คือแบบร้องขอว่าใครก็ได้อะตอนนี้มึงไอ้เชื่อมึงต้องหาวิธีอะไรมึงดับไฟไม่ได้อย่างน้อยมันต้องแบบหาเฮียอะไรมาช่วยนิดนึงเพราะว่าตอนนี้คนจำนวนมากมันแบบมันดูแลตัวเองไม่ได้พี่บวงมันเป็นการหายใจทุกอนูอ่ะมึงก็หนักอยู่คือดูภาพนะถ้าพี่บวงไม่เห็นภาพนะผมให้พี่บวงนึกถึง ฉากดูนเลยผมเพิ่งดูดูน2มาเมื่อคืนนี้ผมรีวอชอีกรอบหนึ่งผมเตรียมจะดูดูน3แม่งน่าดูมากเลยแต่ว่าพี่บวงนึกภาพทะเลทรายแล้วเจดีนะเชี่ยอยู่เชียงใหม่อืมไม่ก็คืออันนี้ผมสงสัยอย่างหนึ่งว่าเชียงใหม่มันเป็นพื้นที่ที่มันเป็นแอ่งหรือมันเป็นยังไงเหรอทำไมฝุ่นมันถึงไปกองกันอยู่ตรงนั้นแล้วมันไม่หายไปไหนอ่ะอันนี้คือเรื่องภูมิประเทศอะผมสงสัยผมเท่าที่นึกว่ามันเป็นที่สูงซะอีกเท่าที่ผมเข้าใจมันเป็นที่ราบสูงสลับภูเขาพี่บวงคือพื้นที่มันค่อนข้างใหญ่มากมันไม่ได้เป็นรูปภาพเดียวแต่ที่ตอนนี้เนี่ยมันหนักมากเพราะว่ามันมีคนที่เขาใช้อะไรกล้องตรวจจากแบบว่าดาวเทียมอ่ะเป็นเหมือนจุดกำเนิดความร้อนอ่ะคือตอนนี้เนี่ยไอเชียตรงพม่ารอบภาคเหนือของประเทศไทยเราที่ติดอ่ะแม่งเผากันลืมเผาแบบว่ามึงมองไม่เห็นเนื้อพื้นที่อ่ะถ้ามึงมองเห็นเม็ดไฟอ่ะไอ้เหี้ยแม้มันจะมีของในไทยเราบ้างป่าปลายเล็กน้อยแล้วเรียกว่าจำนวนลดลงพอสมควรนะถ้าเกิดว่าเทียบกับในอดีตอ่ะอาจจะไม่ได้แบบเยอะมากหรือเป็นตัวเลขสำคัญเท่าไหร่แต่ก็ลดลงแต่ไอ้ที่มันหนักมากมันคือพื้นที่ที่มึงควบคุมไม่ได้พี่บวกมันไม่ใช่ประเทศมึงมันก็เป็นสภาพนี้ไงเนี่ยช่องแชทเขาบอกว่าใช่เชียงใหม่มันเป็นเหมือนมันมีภูเขาล้อมรอบแล้วคือจุดที่คนอยู่เนี่ยมันอยู่ตัวเมืองข้างล่างมันไม่ได้อยู่ตรงภูเขาไม่ได้อยู่ตรงที่สูงอ๋อมันก็เลยเหมือนว่าลมมันพัดเอาฝุ่นมาแล้วฝุ่นมันก็ไปกองอยู่ตรงนั้นแล้วมันไม่มีก็เหมือนกรุงเทพไปทั้งนั้นอ่ะที่ไปคล้ายๆกรุงเทพนะที่เขาบอกว่าฝุ่นมันแช่มันไม่ไปเนี่ยลมมันแบบว่าไม่มีพัดไงตึกแบ้งบางหมดมันอาจจะเป็นภูเขามันหนักจริงๆนะแม่งแล้วคนที่เขาไม่มีตัวเลือกอ่ะเขาเกิดแล้วเขาเติบโตตรงนั้นเขาก็ต้องอยู่ตรงนั้นอ่ะเขาไม่มีแบบว่ามันทำไงต้นทุนที่จะไปหรือแบบยังไงอ่ะแม่งมันเข้มข้นถึงขนาดที่ว่ากูว่ามันรบกวนชีวิตค่อนข้างเยอะเพราะว่าไอ้หน้ากากแบบธรรมดาที่เราเน้นแบบว่ากันคนอื่นฮัตชิวอ่ะมันก็ไม่ช่วยไงเชี่ยมันก็ต้องเป็นแบบซีลอ่ะมันก็ค่อนข้างมีราคาสำหรับคนหลายๆคนหรือว่าความลำบากในการใส่นั่นก็รัดหน้าปวดหูอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่รู้เลยว่าได้แต่แบบส่งเสียงนะพี่บุ๋งเรื่องของเนี้ยมันแบบว่าป้องกันอยู่ที่บ้านทำห้องแรงดันบวกคือถ้าเกิดว่าเป็นเราก็คงจะทำทุกวิถีทางที่เราพอจะทำได้เพื่อป้องกันตัวเองเพราะว่าชื่อเรื่องมันเป็นปัญหาใหญ่ มันแก้ยากอะมันต้องการพูดคุยข้ามประเทศพี่บุ๋งพี่บุ๋งอยู่เชียงใหม่พี่บุ๋งย้ายออกไหมโอ้โหเป็นผมคงย้ายออกอ่ะไม่ไหวจริงเหรอขนาดนั้นเลยอดทนนอนอยู่ในห้องถ้าสมมุติว่าเรามีหนทางไปอ่ะผมคงจะไปอ่ะมันแล้วแต่นะถ้ามีหนทางไม่น่าไหวจริงๆถ้าไม่มีก็ต้องเป็นผู้ถูกเรื่องเป็นอีซานอัลกาอีฟเหรอโอ้โหคือตอนที่เขาพาดหัวข่าวบอกว่ามันอยู่ในระดับที่เรียกว่าแบบมันไม่ใช่แค่ว่าถ้าอยู่ตรงบริเวณนั้นในระยะยาวแล้วมันจะทำให้มีผลต่อสุขภาพอ่ะแต่มันคือเขาบอกแล้วว่าถ้ามึงสูดหายใจเข้าไปคือมึงเป็นอันตรายแล้วอ่ะใช่มันก็คือแบบ
ไม่มึงแค่เห็นรูปอันนี้คือพูดจากมุมผมพี่ผมเพิ่งไปเชียงใหม่มาเมื่อตรุษจีนแล้วตอนนั้นน่ะคือเป็นช่วงเริ่มต้นเนี่ยไม่เป็นแบบเป็นมรสุมไงไอ้เชี่ยกูยังบอกมึงเลยว่ากูได้กลิ่นควันมันเป็นกลิ่นเลยนะเว้ยแล้วไอ้สภาพที่เราเห็นรูปเมื่อตอนเช้านี่เนี่ยคือแค่มึงมองเห็นไปมึงตามึงเห็นแล้วมึงก็รู้แล้วว่าไม่เป็นพิษเชี่ยมึงไม่ต้องแบบไม่ต้องใช้เครื่องตรวจก็ได้อะตอนเนี้ยผมว่าหนักสัสๆเลยเป็นกำลังใจให้กับคนไทยภาคเหนือและทุกมนุษย์ทุกชีวิตนะฮะภาคเหนือให้ดูแลตัวเองให้ดีดูแลคนในครอบครัวให้ดีนะครับขอให้มันไม่กระทบคุณมากขนาดนั้นผมเพิ่งไปเชียงใหม่เชียงรายมาขี้มูกใหญ่อย่างกับ M&M หุ้ยขอบคุณมากครับสำหรับโดนี่ไงชัดเจนไงว่ามันอันนี้ไม่ใช่ข่าวลวงเฟกนิว AI นะนี่แบบเรียลนิวส์ผมคนเชียงใหม่ครับอยู่หอพักในเมืองไม่มีแอร์กับเครื่องปรับอากาศตอนนี้แทบจะต้องใส่ N95 นอนแล้วครับโอ้โหพี่ผมคิดดูสภาพมึงใส่ N95 นอนอะมันลำบากเว้ยหายใจด้วยแล้วก็เป็นเรื่องของคุณภาพการนอนการเทคออกซิเจนในนั่นอีกแล้วไหนจะรัดหูมึงจนแบบโอ้โหมันก็เชี่ยไม่ไปอยู่ก็ไม่รู้นะขอบคุณคุณเคสัน1454นะพี่บวงทานข้าวได้นะช่วงนี้เรารับโดอยู่100 บาทสวัสดีครับขอตัดภาพที่พี่บวงมีกระเจี๊ยววิเศษกับแฟนพี่บิ๊กลงเพจนี่มัน NTR ได้ไหมครับ What the fuck อะไรอ๋อไอ้คำถามอะฮะมัน NTR ได้ไหมครับมันก็คือการ NTR ไหมฮะถ้าเกิดว่ามันเกิดขึ้นตามนั้นอะ What the hell bro พี่บุ๋มจะตอบคำถามอะไรไม่ได้ใช่เอาจริงพี่บิ๊กทำไมไอ้คำถามนั้นอะมันดูเหมือนเป็นคำถามติดตลกนะแต่ว่าไม่รู้ว่าพี่บิ๊กเคยเห็นแบบพวกเรื่องเล่าไวรัลจากต่างประเทศปะเรื่องไหนที่อารมณ์ประมาณว่าแบบแฟนป่วยเป็นมะเร็งผู้หญิงป่วยเป็นมะเร็งแล้วผู้ชายถามว่าแบบว่ามีอะไรขอก่อนตายมีอะไรอยากจะสั่งเสียก่อนตายไหมอะไรเงี้ยแบบมะเร็งระยะสุดท้ายแล้วผู้หญิงบอกว่าขอไปเอากับแฟนเก่าได้ไหมพี่บิ๊กเคยเห็นเรื่องราวแบบนี้ปะเคยได้ยินจำได้ก็คือเคยคุยกับพี่โบ่งแล้วเรื่องเนี้ยแล้วมันมีความคล้ายๆมันไม่คือมันเป็นไดเลม่าชีวิตที่มันเกิดขึ้นจริงในโลกใบนี้ประมาณนี้มันไม่ได้เป็นแค่มุกตลกพี่โบ่งจะสื่อแล้วพี่โบ่งให้ไหมเป็นผมก็คงให้ผมก็คงปล่อยอ่ะผมก็คงไม่ยุ่งแล้วอ่ะแต่ว่ามันก็สำหรับผมมันไม่ใช่แค่ว่าให้หรือไม่ให้มันคือถ้าการที่เขาถามเราแบบนี้มันก็คือมันก็ทำให้เราเจ็บปวดไปตลอดอ่ะแต่เขาก็เจ็บปวดอยู่ไงเราก็เรียกว่าแชร์ความเจ็บปวดไงไหนบอกว่าร่วมทุกข์ร่วมสุขไงคำว่าร่วมทุกข์ร่วมสุขมันไม่ได้หมายความว่ามึงสามารถมึงเจ็บอยู่แล้วมึงก็ไปทำให้อีกฝั่งเจ็บแล้วก็บอกว่าเนี่ยร่วมทุกข์ร่วมสุขอ๋อมันคนละอันกันอันนั้นมันไม่ได้เป็นการแชร์ความทุกข์แต่มันเป็นการสร้างความทุกข์ใหม่ขึ้นมาเป็นความเจ็บอันใหม่เชี่ยพี่ผมถ้าสมมติว่าคุณทุกข์แล้วเราถ้าคุณทุกข์แล้วเราพยายามบรรเทาแล้วเรามาทุกข์ด้วยอันนี้มันคือการร่วมทุกข์ร่วมสุขแต่แบบสมมติกูเป็นตะคิวกูหันไปตบเมียได้ไหมไม่ได้นะไม่ได้ถูกปะแชร์ความเจ็บอันนั้นไม่ได้นะเชื่อเจนโหพี่โบนี่ตอบไปวิชาการตลอดเลยนี่ขนาดกินข้าวอยู่เนี่ยถ้าไม่กินข้าวผมบอกให้ว่าคุณอาจจะน้ำตาไหลผมขออนุญาตเอาอีกหนึ่งข่าวข้อมูลมาอัปเดตคนทางบ้านกันพี่บวงสามารถกินข้าวได้เพราะว่าอัปเดตข่าวแบบว่าประมาณ2 พารากราฟอันนี้เป็นเรื่องที่เราเคยคุยกันแล้วแล้วก็อยู่บนเทรนด์ของยุคสมัยช่วงต้นปี 2026 นะฮะแล้วก็มีหลายช่องข่าวเขานำเสนอไปแล้วแต่ผมไม่อยากจะพลาดที่จะนำเสนอแล้วก็บอกเตือนคนทางบ้านนะฮะกับข่าวปากกาลดน้ำหนักปากกาลดน้ำหนักโอเซมปิกและอีกหลายๆตัวมันมีอีกหลายตัวนะหลายชื่อล่าสุดนี่อย.มาออกรีแอคชั่นแล้วนะสังคมตื่นตัวเพราะว่ามีการใช้อย่างแพร่หลายทั้งที่ได้รับการดูแลโดยแพทย์และที่แอบใช้เองแบบเถื่อนนะพอเรื่องมันเยอะมากขึ้นตลาดมันได้รับการตอบรับความสนใจว่าเฮียมันเวิร์กมันใช้ได้คนมันใช้เยอะอะไรเงี้ยแน่นอนก็ถึงเวลาแล้วฮะแล้วผมคิดว่าอย.ก็ออกมาเทคแอคชั่นไม่รู้ว่าช้าหรือเร็วนะแต่ว่ามันก็มาสักพักนึงแล้วไอ้ปากกาเนี่ยแต่ผมอ่านข่าวนิดหน่อยพี่บงจะพูดอะไรไหมพี่บงหน้าเหมือนอยากพูดแล้วเพราะว่าไม่ยอมกินข้าวก่อนที่ผมจะอ่านข่าวเขาถามมีคนถามว่าข้าวที่ผมกินอยู่นี่ฮาลาลไหมอ้าวทำไมฮาลาลนะอันนี้ข้าวผัดหมูฮาลาลยังไงวะพี่บงเอาข้าวผัดหมูฮาลาลไม่ได้เหรอไม่ได้ใช้น้ำมันหมูนะแต่ว่ามันมีเนื้อหมูอยู่หมูปลอมหมูแล้วมันทำมาจากอะไรแป้งไง
หมูปลอมอ่ะอ้าวงั้นกินเหได้มือนแบบตอนอาหารเจอ่ะกินได้ฮาลาลก็กินได้ข้าวผัดหมูฮาลาลฮาลาลข้าวผัดหมูฮาลาลแต่ว่าถ้าเป็นหมูปลอมถ้าเป็นแบบนี้ถ้าเป็นแบบนี้กินได้ปะกินได้สำหรับคนที่นับถืออิสลาม กินได้ก็ไม่ได้ใช่เหรอ ก็ไม่ได้กินหมูแต่ต่อให้มันไม่ใช่หมูแต่ว่ามันพยายามที่จะเป็นหมูมันพยายามจะเป็นหมูแต่ว่ามันไม่มีทางเป็นหมูพี่วงไม่ว่ามึงจะพยายามขนาดไหนมันก็ยังคงเป็นแป้งเคยเล่นไปแล้วพี่บวงมุกนี้คุยกันไปแล้วไอ้เหี้ยใช่เหรอไอ้เรื่องอิสลามกินหมูเนี่ยเราคุยไปนั่งต้องถามคอนเฟิร์มไปนั่งคุยกับผ้าล้อมาแล้วตอนนั้นน่ะจำได้แต่ผมว่าคนที่เป็นอิสลามเขาก็จะบอกว่ากินไม่ได้นะผมว่ามันก็แล้วแต่อิสลามมันก็มีหลายแบบพี่บวงอิสลามกินได้ก็มีใช่ป่ะผมตอบถูกไหมเนี่ยคนอิสลามคุณจะแย้งไหมเพราะผมก็ไม่ใช่คนอิสลามอะแต่ว่าก็เขาห้ามกินหมูอะมันไม่ได้เป็นหมูอะมันเป็นแป้งอะกินไม่ได้วะเชี่ยคุณเข้าใจโลจิกไหมแฟกเชี่ยแฟกบรมันไม่ใช่หมูมันทรงเดียวกับอมเจียวสาวสองไม่ใช่เกย์ป่ะซับซ้อนอีกแล้วเฮียพี่บัวมันยากมากเลยในการจะลิงก์ความเชื่อมโยงนะหรอโอ้มันเหมือนเหรอวะพี่พวงไอ้เชี่ยกูบอกให้พี่บัวโดนผ้าล้อลงโทษละอัลลอฮ์อักบัรโดนฟ้าผ่าแน่ไอ้เฮียขออนุญาตแตงขอบคุณโดเนทนะฮะจากคุณไอโยคอฟ2001พี่ครับขอถามขำๆขยี้พี่บวงแบบเลียไข่หน่อยครับWhat the fuck ฮะอะไรวะขอถามขำๆขยี้พี่บวงแบบเลียไข่มันเป็นประโยคบอกเล่านี่หว่าหรือมันยังไงวะเนี่ยมันเป็นคำถามเหรอวะคุณโอวาลิคุงนะ100พรุ่งนี้พรุ่งนี้พี่ชายมีคำโกหกอะไรเด็ดๆรับ APF ใหม่ครับ April Fool Day พรุ่งนี้พี่บวงมีไหมมันก็ต้องพูดพรุ่งนี้ไปมันพูดวันนี้ก็ถือว่ายังไม่เข้าปะเขาบอกว่าพี่บวงมีแผนไหมเด็ดๆเขาถามเขาแอบถามแผนก่อนถ้าผมบอกว่าช่องแชทที่ใต้ตีนเป็น April Fool Day แบบนี้ช่องแชทใต้ตีนแต่ว่าจริงๆแค่แบบว่าพูดคำๆไม่เฉยพูดคำไม่เฉยเป็นเรื่องโกหกจริงๆแล้วสักเท่ากันทวีตเท่ากันเป็นคนเหมือนกันสามารถทำได้ผมสนับสนุนให้พี่บวงโพสต์ตัวใหญ่ช่องแชทใต้ตีนพรุ่งนี้ตื่นมา8 โมงเช้ามันต้องเขียนกำกับด้วยไหมว่าอันนี้ April Fool Day ไม่ต้องดิโอ้โหไม่ต้องบริบทพวกนี้คนเข้าใจผมว่าน่าจะแต่ว่าไอ้ที่เราไม่ได้หารายได้ไงจากการเปิดโพสต์นะก็ถือว่าทำฟรีพี่บวงถือว่าร่วมเทศกาลเมื่อไหร่จะได้อ่านปากกาวิเศษกูเนี่ยเรื่องปากกานี่ว่ายังไงอย.ยกระดับนะฮะปากกาลดน้ำหนักเป็นยาควบคุมพิเศษต้องมีใบสั่งแพทย์เท่านั้นเตือนฉีดเองเสี่ยงไตวายกล้ามเนื้อรีบมีการนำไปใช้เพื่อลดน้ำหนักในกลุ่มคนทั่วไปโดยปราศจากคำแนะนำจากแพทย์รวมถึงมีการปรับขนาดยาและวิธีการฉีดด้วยตัวเองนี่ถ้าคุณกำลังทำสิ่งนี้อยู่นะถ้าคุณกำลังฟังอยู่นะฮะคุณเน้นลดความอ้วนในตัวเองเอาของเถื่อนมาคำนวณโดสเองเน้นว่ากูอยากแบบไม่แดกข้าวเลยอ่ะจะแบบมึงจะอยู่ด้วยการสังเคราะห์แสงเนี่ยอันตรายมากมาใช้แบบนี้ผมบอกเลยอย่าทำร้ายตัวเองพฤติกรรมดังกล่าวอาจก่อให้เกิดอันตรายที่รุนแรงต่อสุขภาพยากลุ่ม GLP-1 receptor agonist แล้วก็มีอีกหลายๆตัวนะฮะยาวมากไปหาอ่านเองเป็นยาที่ได้รับการอนุมัติให้ใช้สำหรับการรักษาผู้ป่วยเบาหวานชนิดที่2และช่วยควบคุมน้ำหนักในผู้ที่มีภาวะอ้วนภายใต้การวินิจฉัยและสั่งจ่ายโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเท่านั้นไม่ใช่ยาลดน้ำหนักที่สามารถทำเพื่อจุดประสงค์ด้านความสวยงามทั่วไปสำหรับการใช้ยาดังกล่าวอย่างไม่ถูกต้องหรือการหยุดยาด้วยตัวเองนั้นแม้ตัวยาจะมีฤทธิ์ช่วยลดความอยากอาหารและทำให้น้ำหนักตัวลดลงได้ระยะเวลาหนึ่งแต่ในระยะยาวอาจส่งผลให้น้ำหนักตัวดีดกลับมาเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วหรือที่เรียกว่าภาวะโยโย่เอฟเฟกต์ยิ่งไปกว่านั้นผู้ใช้อาจต้องเผชิญกับอาการไม่พึงประสงค์ที่อันตรายเช่นภาวะน้ำตาลในเลือดต่ำตับอ่อนอักเสบไตวายภาวะซึมเศร้าหรือกล้ามเนื้อฝ่อรีบและอาจเสี่ยงอันตรายรุนแรงถึงเสียชีวิตได้โดยเฉพาะในกลุ่มผู้ที่มีโรคประจำตัวร่วมด้วยคือนอกจากคำพูดทางวิชาการทั้งหมดที่แพทย์เขาแนะนำมาข้างต้นนะฮะก็เรียกว่ามีความน่าเชื่อถือมากพอแล้วสิ่งหนึ่งที่คนลืมคิดไปแล้วผม
มีโอกาสคุยกับคนที่ประสบมาจริงๆก็คือเรื่องของภาวะซึมเศร้าอย่างที่เราเคยคุยกันไปหลายครั้งว่าในทางแพทย์เขามีชื่อเรียกลำไส้เล็กเราลำไส้ใหญ่เราเนี่ยว่าเป็นสมองที่2ของร่างกายพี่บวงเคยได้ยินไหมเป็น1อวัยวะที่จะต้องมีระบบนิเวศของมันแล้วก็สามารถใช้ในการผลิตฮอร์โมนสำคัญอย่างเซโรโทนินในการที่จะคงสภาวะไม่ให้มึงเป็นโรคซึมเศร้าได้ถ้ามึงขาดฮอร์โมนตัวนี้มากๆอารมณ์มึงก็แปรปรวนซึ่งการที่คนบางคนบางทีมึงเปลี่ยนวิธีการกินอาหารแบบฉีกฉับพลันแล้วมึงลดแล้วมึงหายไปเลยอย่างเงี้ยแน่นอนว่าระบบนิเวศภายในลำไส้ก็จะเปลี่ยนไปแล้วก็อาจจะกระทบกับภาวะซึมเศร้าในหลายๆคนได้ซึ่งผมมีโอกาสคุยแล้วมันมีคนเป็นเวลาพี่บวงคือมันเปลี่ยนไปเลยแล้วมันก็เปลี่ยนวิธีการใช้ไว้หาหมออะไรอย่างเงี้ยพี่บวงมีคอมเมนต์อะไรกับเรื่องของปากกาลดน้ำหนักที่ผมเอามาแจ้งเตือนคนทั้งบ้านไหมอะไร67ก่อนที่จะพูดเรื่องปากกาลดน้ำหนักนี่ผมขอตอบคอมเมนต์หนึ่งหน่อยนะครับครับผมคุณนางคำบอยเหรอนางคำบอยเขาบอกว่าเอ้ยหมิ่นศาสนาแบบนี้มันไม่ดีนะครับผมอุตส่าห์ติดตามแล้วก็พิมพ์มาว่าแม่เย็ดเห็นว่าผู้ติดตามเริ่มเยอะแล้วพูดคุยอะไรก็ได้เหรอครับโอ้โหเชี่ยคุณมีผู้ติดตามกี่คนคุณยังพูดคุยอะไรก็ได้เลยคุณไม่มีผู้ติดตามเยอะถ้าพวกผมคุณยังพูดคุยอะไรก็ได้แล้วพวกผมมีผู้ติดตามเยอะแล้วทำไมจะพูดคุยอะไรไม่ได้พูดถึงอัลเลาะห์พูดถึงศาสนาพูดถึงเยซูไม่ได้เหรอแล้วมึงคุยอะไรอ่ะพวกคุณไม่มีผู้ติดตามคุณยังพูดคุยมาแบบนี้กับพวกผมได้แล้วมึงเป็นใครกันไม่รู้จักผมไม่เข้าใจเฮ้ยอันนี้ตรรกะแบบไหนครับอันนี้เขาคงงงงิดเลยพี่บอกเขาคงแบบว่าอึดอัดมากที่ทำไมคุณมาพูดล้อศาสนาความเชื่อของคนอื่นแบบนี้เขาอึดอัดเขาโกรธอ่ะก็พูดง่ายๆถ้าเกิดให้สรุปง่ายๆนะมันก็ไม่มีอะไรเยอะแต่ก็ผมก็เข้าใจเขามีสิทธิ์โกรธอ่ะเขามีสิทธิ์ตัดสินคนอื่นแต่ว่าเราไม่มีสิทธิ์เขาก็มีสิทธิ์โกรธเราก็มีสิทธิ์โกรธเราก็เลยถามเข้าไปว่าแล้วมึงคุยอะไรอ่ะมันก็นี่เรียกว่าเสมอกันคนละ1 ทีต่างคนใช้สิทธิ์ไงต่างคนต่างใช้สิทธิ์แต่ว่ามันไม่ใช่โลกที่น่าอยู่พี่บวงโลกที่น่าอยู่คือโลกที่เราเนี่ยเรียกกันว่าสวัสดีครับพี่กินข้าวเย็นครับพี่วันนี้สบายดีไหมพี่อย่างเงี้ยมันก็น่าอยู่ไงอบอุ่นในโลกที่แบบว่าทุกคนแบบทักทายเป็นพี่น้องกันน่ะคนศาสนาอะไรก็ตามความเชื่ออะไรอ่ะมาเรื่องปากกาต่อปากกาพี่บวงว่าไงคือผมว่าไอ้การที่มันมีกลุ่มคนมันมีแบบว่าอย.หรือมันมีแบบว่าเขาเรียกว่าองค์กรมาควบคุมดูแลอะไรพวกนี้มันก็ดีนะมันต้องมีดิเหี้ยไม่มีก็ตายของกินของใช้ไม่แต่ประเด็นคือออกมาห้ามแล้วมันต้องมีองค์กรอื่นในการบังคับใช้ไงคืออย.ก็ไม่น่าจะมีสิทธิ์ไปจับไปอะไรปะหน้าที่ในการจับคนละเมิดใช่ไปจับของเถื่อนเขามีหน้าที่ไปจับของเถื่อนแล้วก็คนที่อาจจะมีหลักฐานในการเจตนาบริโภคของเถื่อนหนีภาษีอะไรประมาณนี้ก็เป็นคนละเรื่องละนั่นก็อีกเรื่องนึงใช่มันก็ควรจะเป็นแบบนั้นพี่บวงแล้วคือพอพูดถึงเรื่องของปากกาลดน้ำหนักเนี่ยมันก็ทำให้ผมนึกถึงพวกยาลดน้ำหนักอื่นๆที่ผมว่ามันหนักกว่าไอ้ปากกานี่เยอะก็ยังเห็นขายกันแบบเต็มที่ถึงขั้นแบบว่าดาราออกมาทำแบรนด์แล้วก็มาโฆษณาแล้วก็บอกว่าเนี่ยหุ่นดีเพราะว่ากินยาลดน้ำหนักตัวนั้นตัวนี้อะไรแบบเนี้ยมันก็ทำกันลืมก็รวยกันเป็นล่ำเป็นสันนะก็ใช่ไงก็ในเมื่อเรื่องของอาหารการกินนี่มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนโดยเฉพาะถ้ามันเป็นเรื่องของยาถ้าเกิดว่าประเทศที่ไม่สามารถบังคับใช้กฎหมายให้มันแบบว่าครอบคลุมมันก็จะเกิดเคสที่แบบว่าเรียกว่า exploit ช่องตรงนี้แล้วก็อยู่รอดได้มันก็เชื่อประเทศไทยคือผมย้ำว่าผมเห็นด้วยแหละกับการที่แบบเขามากำกับดูแลเรื่องพวกนี้ผมไม่ได้จะบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องแย่นะแต่ว่ามันก็บางทีมันก็เหมือนว่าอันนี้คือแค่ออกมาพูดแล้วก็ไม่ได้มีแอคชั่นอะไรหรือเปล่ามันเป็นสิ่งที่ผมสงสัยเพราะว่าอย่างที่ผมบอกไอ้เรื่องยาลดน้ำหนักเนี่ยแบบเห็นเยอะมากโอ้โหแบบเป็นเทรนด์ยิงแอด Facebook กันรัวจริงช่วงนี้ผมไม่รู้คนอื่นเห็นอะไรแต่ว่าก็อย่างที่เราเข้าใจว่าแอด Facebook มันจะฟีดอัลกอริทึมขึ้นมาตามสิ่งที่เราสนใจผมไม่รู้ว่ามัน
รู้ได้ไงพี่บุ๋มอยู่ดีอะตอนเนี้ยแม่งขึ้นมาแต่ฝังเข็มไอ้เหี้ยฝังเข็มแบบว่าเอาเข็มเข้าไปซอยในปุ่มเนื้อมึงอะตอนนี้กูเลื่อน Facebook แม่งมีแต่ฝังเข็มอย่างเดียวเลยเหี้ยของมึงไม่มีใช่ไหมมันแยกกันโลกเรามันไม่เหมือนกันไม่มีเชี่ยมันแม่งโคตรเป็นโลกที่แบบว่าEcho Chamber อะไอ้เชี่ย Facebook อะไม่แต่ที่กูสังเกตคือเดี๋ยวนี้อัลกอริทึมมันฉลาดกว่าเดิมเยอะมาก อย่างพฤติกรรมกูเนี้ยคือกูติดถ่ายช็อตใช่ปะแล้วที่กูสังเกตนะถ้าสมมุติว่ากูถ่ายช็อตแล้วโฆษณามันขึ้นมาแล้วกูเลื่อนผ่านมันจะไม่ขึ้นโฆษณาประเภทนั้นมาอีกแต่ว่าถ้ามันมีโฆษณาขึ้นมาแล้วกูหยุดดูแป๊บหนึ่งอ่ะแล้วกูสังเกตเดี๋ยวแม่งแนวนี้แม่งขึ้นมาอีกมันต้องมีระยะเวลาจำกัดช่วงนี้คือกูเริ่มมีความรู้สึกว่าเฮ้ยกูอยากดูเรื่องบ้านกับเรื่องรถใช่ไหมคือกูอาจจะยังไม่ได้อยากซื้อแต่กูเริ่มมีความสนใจกูถ่ายไปแล้วกูเจอแบบโฆษณาเกี่ยวกับแบบว่าขายบ้านขายคอนโดตรงนู้นตรงนี้กูแบบดูรายละเอียดนิดนึงอ่ะแม่งเลื่อนปุ๊บแม่งขึ้นมาอีกขึ้นมารัวๆเชี่ยกูรู้สึกว่าอัลกอริทึมมันรู้อ่ะมันมีข่าวด้วยนี่แต่ผมไม่แน่ใจข้อมูลเยอะว่า Facebook มีโดนฟ้องแล้วแบบแพ้คดีเกี่ยวกับว่าเป็นผู้ปกครองฟ้องว่าทำให้ลูกแบบเสพติดโซเชียลแล้วขาดความมั่นใจที่ในตัวเองแล้วชนะคดีแล้วก็แบบเป็นดราม่าเขาเถียงกันว่าเฮ้ยเชี่ยมันเป็นหน้าที่ของแม่ว่าที่มึงต้องดูแลลูกตัวเองกับเชี่ยแต่ว่าถ้าเราไม่ควบคุมผู้ผลิตหรือคนที่เป็นคนคุมแพลตฟอร์มด้วยเนี่ยปัญหามันเยอะนะเพราะว่า AI มันสามารถทำอะไรได้เยอะถึงขั้นที่ว่ามันมีคลิปหนึ่งผมจำได้ที่คุณ CK พูดเรื่องอะไรสักอย่างหนึ่งเรื่องแบบการที่ AI จะล้างมนุษย์ได้ไม่ต้องสร้างมนุษย์หุ่นยนต์แบบ Terminator ก็ได้แค่แบบว่านั่งดูฟีดตัดเล็บขบแล้วกินข้าวแซ่บเฮ้ยไอเด็กเฮียตัวเดิมไอเด็กเฮียตัวช่องเฮ้ยขี้เกียจไปนั่งเซตออฟเซตออนนะมึงอย่าเพิ่งโดนให้กูคุยกันก่อนพอแล้ว20 บาทพอแล้วขอบคุณมากตัดเล็บขบอะไรก็ว่าไปขอบคุณมากนะแต่ว่าพอละแล้วที่กูคุยทางไหนกูลืมเลยเนี่ยตอนนี้กูความจำสั้นนะเรื่องที่คุณ CK บอกว่าถ้าเกิดว่า AI มันนึกจุดประสงค์ของการเอาชนะมนุษย์ได้เนี่ยมันแค่พยายามฟีดยังไงก็ได้ให้มนุษย์เนี่ยไม่ต้องสืบพันธุ์กันคือพยายามแบบไม่มีลูกหาวิธีการเอาข่าวมาอัดให้คนแม่งเบลอให้คนแม่งช้าให้คนแม่งแบบไม่รู้ยังไงแต่มึงมาไปคำนวณมาแล้วมนุษย์มีลูกน้อยลงกันไปเรื่อยๆแค่นี้นะไอ้เหี้ยก็ชนะแบบใสๆแล้วกูคิดมันเรียกว่ามันต้องควบคู่กันไปมนุษย์ก็ต้องแก้ที่ตัวเองส่วนหนึ่งแต่ว่าในส่วนของแพลตฟอร์มเราก็ปล่อยวางแบบว่าเมินเฉยไม่ได้พี่บุ๋มไม่งั้นมึงโดนแม่งแดกแน่โหเชื่อเรื่อง AI นี่คุยได้ยาวอีกนะยาวเลยเหรอเหมือนแต่ว่าคุยเรื่องอะไรก่อนดีวะแม่งหลายเรื่องไปหมดเอาไหนทีนี้เราก่อนจะคุยเรื่อง AI เราคุยเรื่องอัลกอริทึมใช่ไหมคือเมื่อก่อนเนี่ยผมเคยคุยกับคนหนึ่งที่เอาตรงๆผมก็ไม่รู้ว่าสิ่งที่เขาพูดเนี่ยมันเป็นจริงแค่ไหนแต่เขาบอกว่าจริงๆเดี๋ยวนี้พวกโซเชียลมีเดียพวกบริษัทโซเชียลมีเดียน่ากลัวนะคือบริษัทโซเชียลมีเดียเนี่ยสิ่งที่เขาทำคือเขาวิจัยพฤติกรรมของมนุษย์แบบละเอียดยิบแล้วเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยแค่จากอัลกอริทึมแค่จากฟีดเนี่ยถ้ามันจะเปลี่ยนให้มึงเป็นเกย์มันทำได้นะเว้ยอันนี้คือสิ่งที่เขาพูดซึ่งผมไม่รู้ข้อเท็จจริงหรอกแต่ว่าหลังๆมาผมเริ่มรู้สึกว่าไอ้เชี่ยแม่งมีความเป็นไปได้คือแม่งมีสิ่งหนึ่งที่ผมสังเกตคืออะไรรู้บิ๊กอะไรใน Facebook เนี่ยมันจะมีฟีเจอร์คนที่คุณน่าจะรู้จัก people you may know people you may know ซึ่งผมสังเกตว่าตอนแรกเนี่ยpeople you may know ของผมแบบมึงน่าจะรู้จักนะมึงแอดไหมแม่งเป็นกลุ่มคนแบบค้าๆกันเว้ยแล้วหลังๆมาเนี่ยตอนที่ผมเลิกกับปิ่นมันมีอยู่ช่วงนึงผมเริ่มเหงาใช่ไหมเริ่มเสพผมก็เริ่มแอดผู้หญิงอย่างเดียวเลยกดรัวๆเลยพี่บวงชนะวัฒน์ไม่ได้รัวนะประมาณ 3-4 คนเองน้อยโอเคน้อยประมาณ 3-4 คนพอผมแอดคือเขารับไม่รู้แต่ผมกดแอดก็แอดไปก่อนไอ้ที่ people you may know แม่งขึ้นแต่แบบผู้หญิงนมใหญ่ๆหรือว่าใส่บิกินี่คือจากก่อนหน้านี้ people you may know มันคือคะเลยเว้ยแบบผู้หญิงผู้ชายทำงานปกติแบบเด็กบ้างแก่บ้างคนในวงการนู่นนี่นั่นแล้วหลังจากที่ผมกดแอดไปแค่ 2-3 คนแม่งมาแบบคือจะเป็นแนวแบบว่ามึงต้องเห็นมึงเกือบเห็นหัวนมแล้วทุกคนมันแปลว่าไอ้ 2-3 คนแรกที่มึงกดไปก็คือเป็นแนวนั้นใช่ไหมยอมรับใช่ที่คืออันนี้มันกามคือผมก็ไม่ได้จะบอกว่ามันแย่แต่ว่าอันนี้คือข้อสังเกตที่ผมเห็นไงว่าเฮ้ย
มันทำให้เราแบบมัน amplify มันคืออย่างที่พี่บิ๊กบอกเลยมัน amplify สิ่งที่เราสนใจมากไอ้เฮียหลอนนะเว้ยบางทีมันไม่ต้องการให้มันเยอะขนาดนี้มันเยอะเกินไปแบบว่ากูอิ่มแล้วไอ้เฮียกินมากมันก็ไม่ดีพี่บัวใช่ซึ่งอันเนี้ยมันยังดีตรงที่มันปรับตามความต้องการของเราแต่ว่ามันอาจจะเยอะเกินไปคือมันเหมือนสมมติมันเหมือนเรารู้ว่าเราชอบกินแซลมอนแม่งเอาแซลมอนมาเสิร์ฟจนแบบกูกินไม่ไหวแล้วแต่ว่ามึงลองนึกดูว่าถ้ามันไม่ได้ปรับตามความต้องการของเราอะแต่มันพยายามที่จะไกด์เราปรับเราตามความต้องการของมันอะกูว่าอันนั้นน่ะแม่งน่ากลัวแล้วคนที่สามารถทำได้ก็คือคนที่เป็นเจ้าของไอ้มาเธอร์บอร์ดแบบว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรมันต้องเรียกอะไรเป็นแบบศูนย์สมองมันอะคอมึงลองนึกดูว่าแบบมึงตื่นมาวันหนึ่งอะไอ้เหี้ย people you เมนูของมึงแม่งเริ่มมีแต่แบบผู้ชายแบบว่าหุ่นล่ำๆแบบเบ่งแล้วก็แบบเลื่อนไปแม่งก็แบบว่าทุกที่โชว์แบบใส่ G string อ่ะเป็นผู้ชายแบบหุ่นล่ำๆใส่ G string อ่ะไม่ว่าไปทางไหนก็เจอแต่ก็จะเริ่มแบบเฮ้ยเฉแล้วมันแปลกๆแล้วจริงเหรอพี่บัวไอ้เหี้ยมันการเปลี่ยนรสนิยมทางเพศนี่แค่เอารูปมาเปลี่ยนให้ดู3-4 รอบอันนี้มันเป็นตัวอย่างที่มันอาจจะเอ็กซ์ตรีมไงมึงอาจจะไม่เข้าใจแต่ว่าถ้าสมมุติมันค่อยๆมึงนึกออกไหมค่อยๆไกลค่อยๆตาล่อมไปมึงเปลี่ยนโดยมึงไม่รู้ตัวอย่างเช่นเมื่อก่อนเนี่ยมึงมีความคิดว่ามึงเป็นชายแท้มึงไม่ชอบเกย์มันก็จะค่อยๆแบบว่าเอาความคิดฝ่ายซ้ายนิดๆเริ่มมาตะล่อมมึงมาเติมไอ้พวกคลิปแบบว่าดูดงูสาว2ไม่ใช่เกย์อะไรเงี้ยมันเริ่มเปลี่ยนความคิดมึงก่อนนึกออกใช่ปะแล้วพอมึงแบบมึงปลดล็อกแล้วว่ากูว่ามันไม่ใช่นะเว้ยคือมึงอาจจะยังไม่เชื่อแต่มึงว่ามันก็ make sense มันก็จะเริ่มแบบว่าเฮ้ยมึงดูดงูผู้ชายทั้งแท่งอ่ะมึงก็ไม่ใช่เกย์ถ้าตราบใดที่มึงยังชอบผู้หญิงอยู่มึงก็จะแบบไอ้เหี้ยไม่เซนมึงรู้ตัวอีกทีคือมึงดูดควยแล้วไม่เซนพี่ผมมันเปลี่ยนได้ไงแล้วเราจะต่อสู้ยังไงอ่ะเราต้องใช้สติคำว่าสติในศาสนาพุทธที่เราได้รับการบ่มสอนกันมาเนี่ยมันเพียงพอไหมเนี่ยเรามีแค่อาวุธเราคือมีแค่สติอ่ะแต่ว่าสิ่งที่มึงเจอคือเป็นกระเจียวรอบมึงทุกทิศทาง24 ชั่วโมงทุกแพลตฟอร์มเป็นผู้ชายล่ำๆเป็นแบบว่าลอยกางเกงในวายลึกๆแล้วแบบเห็นหมอยแบบอุยเห็นแบบเส้นเลือดอะไรเงี้ยนะพี่บวงแบบโหซิกแพคขึ้นมีสักมังกรนี่หน้าอกนี่สู้ไงมันก็ผมว่าอันนี้มันก็จะขึ้นอยู่กับความเข้มแข็งของจิตใจของแต่ละคนแหละว่าคุณแบบว่าคุณโอนเอ็นไปตามกระแสลมมากแค่ไหนหรือว่าคุณเป็นคนที่แบบคุณค่อนข้างยึดมั่นในแบบว่ามุมมองหรือแนวคิดของตัวเองได้อะไรแบบเนี้ยมีแต่ผู้กล้าที่จะยืนทรนงสู้กับลมฝนได้ถ้าเกิดว่าคุณอ่อนเนี่ยคุณก็จะโดนลมพัดไปแล้วคุณก็จะเป็นหนึ่งในคนที่วิ่งตามเทรนด์นะแล้วก็ไม่มีจุดยืนของตัวเองประมาณนี้เชี่ยดูดกระเจี๊ยวกันทั้งประเทศนะก็ก็คิดดูว่าถ้าสมมุติมันเปลี่ยนผู้ชายให้เป็นเกย์ได้มันก็จบแล้วปะถ้า AI มันต้องการจะทำให้มนุษย์สูญพันธุ์มันไม่จำเป็นต้องทำอะไรกับผู้หญิงเลยมันแค่เปลี่ยนผู้ชายให้เป็นเกย์ก็จบแต่ว่าจริงๆถ้ามองกันตามหลักสถิติอ่ะแค่มันเปลี่ยนผู้ชายส่วนหนึ่งให้ไม่อยากสืบพันธุ์แล้วอ่ะเปอร์เซ็นต์ถึงเทรชโชปุ๊บคือจบมนุษย์สูญพันธุ์ทันทีแค่นั้นผู้หญิงไม่ต้องไปทำอะไรหรือมึงแค่เปลี่ยนผู้หญิงว่ากูอยากจะมีงานทำกูไม่อยากมีครอบครัวกูไม่อยากเลี้ยงลูกกูไม่อยากเป็นผู้หญิงกูอยากเป็นหญิงแกร่งมึงเปลี่ยนผู้หญิงของเผ่าพันธุ์นี้ให้ได้แบบถึงเทรชโชปุ๊บจบสูญพันธุ์ซึ่งมันกำลังทำทุกทางอันนี้คือแค่แบบตัวเลขสมมุติว่าเราเดาแบบว่าตอนนี้มันมาทุกทางเลยมันใช้ทุกวิธีมันเอาเทรชโชอันไหนมาก่อนก็คือกูว่าระเบิดเชี่ยพี่บวงเราจะสูญพันธุ์อันนี้คือไม่ได้จะบอกว่าเรากำลังอยู่ในยุคที่มันเริ่มเป็นแบบนี้นะแต่หมายถึงว่าถ้า AI มันอยากจะทำอ่ะคือจริงๆทำแค่นี้ไม่ต้องมีแบบการทำสงครามไม่ต้องมีการใช้ความรุนแรงมันก็ทำได้ไม่ต้องมีเทอร์มิเนเตอร์ลงมาเป็นอาร์โนวิ่งแก้ผ้าไล่ปี้ใครไปมั่วไม่ต้องมีนะภาพนั้นอ่ะที่เราเคยดูภาค2อ่ะหรือภาค1วะภาค1หรือภาค2วะที่เป็นอาร์โนแบบว่าวาร์ปลงมาแล้วแบบวิ่งแก้ผ้าภาค1ภาค2ภาค1มันก็เหมือนกันภาค1อาร์โนเป็นตัวร้ายภาค2อาร์โนเป็นตัวดีแต่แก้ผ้าทั้ง2ภาคแก้ผ้าทั้ง2ภาคเชี่ยเทอร์มิเนเตอร์นี่ก็เป็นหนึ่งในภาพยนตร์ซีรีส์ที่ดีนะคอนเซปต์ดี
น่าสนใจดีแค่2 ภาคแรกไงหลังๆมันก็หลุดโลกแล้วเริ่มเพี้ยนตัวละครเยอะเกินงงไปหมด อืม อีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะเอามาย้ำเตือนนอกเสียจากเรื่องของสุขภาพนะฮะก็เป็นเรื่องที่พี่ศีลฝากมาพี่บวงพี่บวงมีความคล่องแคล่วอ่ะให้พี่บวงอธิบายเรื่องนี้แล้วกันนะมันมองไม่ค่อยเห็นผมขอดูก่อนก็เป็นเรื่องของ Forex คือจริงๆ Forex เนี่ยผมก็มีพูดไปบ้างในไลฟ์อาจจะไม่ได้บ่อยแต่ว่าก็อยากจะพูดเพิ่มเติมทำไมมันมีอะไรต้องเพิ่มเติมอ่ะคืออธิบายคำว่า Forex ก่อนแล้วกันว่ามันคืออะไร Forex เนี่ยมันเป็นคำย่อมาจาก Foreign Exchange Foreign เนี่ยหมายถึงต่างชาติExchange คือการแลกเปลี่ยนเป็นคำย่อของใช้คำว่าการลงทุนรูปแบบหนึ่งก็คือการซื้อขายเงินตราต่างประเทศผมสมมุติง่ายๆคือสมมุติคุณมีเงินบาทใช่ปะแล้วคุณคิดว่ามูลค่าของดอลลาร์มันจะขึ้นดอลลาร์มันจะแพงขึ้นตอนนี้คุณก็เอาเงินบาทไปแลกเป็นเงินดอลลาร์ก่อนแล้วพอดอลลาร์มันแข็งดอลลาร์มันมูลค่าเยอะขึ้นคุณก็เอาเงินดอลลาร์แลกกลับมาเป็นเงินบาทอย่างเช่นสมมุติตอนแรกดอลลาร์นึงมัน50 บาทคุณถือเงิน50 บาทไปแลกเป็นเงินดอลลาร์ใช่ปะแล้วทีนี้พอผ่านไปพักหนึ่งดอลลาร์มันมูลค่าเยอะขึ้นจาก50เป็น100คุณก็เอา$1แลกกลับมาคุณก็กำไร50 บาทใช่อันนี้คือ Forex นั่นคือการลงทุนในอัตราแลกเปลี่ยนซึ่งคือถ้าคุณทำแบบที่ผมอธิบายเนี่ยมันก็ไม่ได้มีการโกงกันมันก็ไม่ได้มีอะไรเท่าไหร่แต่ที่ Forex มันเป็นปัญหาในปัจจุบันคือมันมีคนที่ต้องการจะหลอกคนอื่นใช้คำว่า Forex หรือใช้คำว่าซื้อขายเงินตราต่างประเทศมาบังหน้าในการหลอกนึกออกใช่ไหมมันก็เลยทำให้คำนี้ดูเป็นคำที่แย่ใช่ทั้งที่จริงๆไอ้คำว่า Forex หรือว่าการซื้อขายเงินต่างประเทศเนี่ยมันทำกันได้ทุกคนเป็นเรื่องปกติเหมือนคุณไปต่างประเทศแล้วคุณต้องเอาเงินไทยไปแลกคุณไปญี่ปุ่นคุณต้องแลกเป็นเงินเยนเพื่อจะไปใช้ที่ญี่ปุ่นจริงๆมันแค่นั้นแต่ว่าพอทำเพื่อแบบเก็งกำไรการลงทุนเพื่อเก็งกำไรแล้วมีคนมาหลอกรูปแบบการหลอกมันเยอะมากโดยเฉพาะคนที่ไม่ค่อยมีความรู้เรื่องการลงทุนและคณิตศาสตร์สิ่งหนึ่งที่เขาจะเอามาใช้หลอกคุณก็คือความโลภของคุณคือเขาชอบบอกว่าเฮ้ยคุณมาลงทุน Forex กับเรานะ3 เดือนคืนทุน5 เดือนได้ทุน2 เท่าอะไรเงี้ยมันเป็นคำพูดที่แบบคุณฟังแล้วแบบเฮ้ยเชี่ยถ้าคุณไม่เข้าใจพื้นฐานของการลงทุนใช่คุณจะแบบโหจริงเหรอวะกูเอาเงินให้มึง100,000 5 เดือนมึงเอาเงินคืนมาให้200,000เลยเหรอใช่แล้วมันก็ลงไปสมมุติว่ามึงมีเงินเก็บ5 ล้านมึงลงไปก่อน100,000มึงอยากลองเชิงเฮ้ยพอ5 เดือนผ่านไปแม่งเอาเงินมาให้มึง200,000จริงเอาได้ไอ้เชี่ยคูณ4มึงก็เริ่มคิดว่าแบบถ้ามึงเอาไปให้500,000งี้มึงได้1,000,000เลยดิกำไรเยอะมึงก็ให้แม่ง500,000ทีนี้ถ้าสมมุติว่าแม่งอยากตกปลาตัวใหญ่แม่งคืนมาให้มึง1,000,000อีกทีนี้มึงออินเลยมึงมีเท่าไหร่มึงให้มันหมดเลย5 ล้านลงไปเลยหายไปเลยแม่งรู้จังหวะอันนี้เป็นเทคนิคหนึ่งในการโกงแต่ว่าอย่างที่ผมบอกมันมีเทคนิคเยอะมากในการโกงไอ้เทคนิคหนึ่งที่ผมเล่าให้ฟังตะเกียบมันก็คือเขาเรียกว่าการทำแชร์ลูกโซ่แหละแต่ว่าเป็นแชร์ลูกโซ่ในรูปแบบของ Forex เพราะฉะนั้นเนี่ยคืออยากจะเตือนเรื่องนี้กับหลายๆคนนะครับเอาไว้แบบเป็นความรู้ว่าให้เราทำความเข้าใจว่ามันโกงเราได้ยังไงอะไรแบบนี้แล้วไม่ใช่แค่เราคือคุณต้องระวังแบบว่าพวกผู้หลักผู้ใหญ่ที่เขาอาจจะไม่รู้แล้วเขามีเงินเก็บเยอะอันนี้อันตรายเชี่ยก็อันนี้เป็นประกาศเตือนจากทางธนาคารแห่งประเทศไทยนะข่าวใหม่เตือนไว้ให้ระวังการชักชวนลงทุนเทรด Forex ปัจจุบันยังไม่มีใครได้รับใบอนุญาตให้บริการเทรด Forex บนแพลตฟอร์มหรือเว็บไซต์ในประเทศไทยธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับ Forex โดยไม่มีใบอนุญาตมีความผิดตามกฎหมายเช่นให้บริการรับส่งเงินเพื่อชำระธุรกรรม Forex ทั้งในและต่างประเทศโฆษณาหรือเชิญชวนเข้ามาเทรด Forex โดยไม่มีใบอนุญาตนะส่วนใหญ่แล้วที่ผมเคยได้ยินมาแบบกับตัวนะพี่บวงคือไอเรื่องของการแลกเปลี่ยนขายอัตราเงินเนี่ยปัจจุบันนี้เนี่ยมันมี AI แล้วมันมีการเซตระบบแล้วมันมีคนมันไปทำโปรแกรมมาโปรแกรมที่แบบว่ามึงจะหาส่วนต่าง
ที่มันเป็นส่วนต่างกำไรแบบว่าไม่ต้องเก็งกำไรเลยแล้วไอ้คอมพิวเตอร์เนี่ยก็จะทำการ execute แบบว่าออเดอร์มึงจุ๊กแล้วก็เอาเงินแบบว่าเงินถุงเงินถังถล่มมาที่มึงเรียกว่าเป็นการ exploit เทคโนโลยีแล้วก็เขาก็บอกว่าเนี่ยผมมีระบบนี้โหดมากเอาไหมลงทุนเนี่ยกำไรวิ่งแต่ว่ามาถึงวันนี้แล้วมันก็เรียกว่ามุกนี้มันก็เก่านะพี่บุ๋งเนี่ยเล่ามาหลายรอบแล้วมันก็ไม่ใช่มุกใหม่มากป่ะวะหรือว่ามันมีมุกใหม่กว่านี้ตอนนี้มันมีถึงขนาดว่าเป็นโบรกเกอร์ปลอมคือมันทำโปรแกรมมาเลยมันทำโปรแกรมเป็นโบรกเกอร์มาเลยมึงเอาเงินไปใส่มึงนึกว่ามึงเล่นอยู่ในกระดานจริงๆเลยแต่ไม่เป็นกระดานปลอมเงินตัวเลขปลอมหมดเชื่อแล้วมันก็คือแชร์ลูกโซ่ในรูปแบบหนึ่งก็คือไอคนหมุนเงินก็คือถ้ามันมีคนเอาเงินเข้ามามึงก็เอาเงินไปแจกเหมือนตกปลาตัวใหญ่เรื่อยๆหมุนมึงหมุนไปเรื่อยจนถึงจุดหนึ่งเป็นแชร์ลูกโซ่เหมือนกันเลยมึงแบบได้เงินก้อนใหญ่แล้วมึงก็ฮุบหายไปเลยเชี่ยก็ที่เขาออกข่าวแบบจับฟอเร็กนู่นนี่นั่นมันก็คือพวกนี้แหละครับก็โดนกันลืมล่ำแต่ก็ไม่รู้นะว่าข้อเท็จจริงที่โดนกันเนี่ยติดคุกกันเยอะแค่ไหนแล้วโดนยึดเงินจริงหรือเปล่าหรือมันมีคนที่แบบกูยอมกูหลอกคนอื่นด้วยฟอเร็กแล้วก็แบบเอาเงินไปเก็บไว้เป็นบิตคอยไม่บอกตำรวจโดนจับขังคุกอยู่5 ปี10 ปีออกมาก็ใช้เงินมีเงินเป็น100 ล้าน1,000 ล้านอะไรอย่างงี้ก็ไม่รู้ว่ามันมีไหมผมก็ไม่ได้รู้อ่านซะขนาดนั้นหรอกอ่านทะลุเลยเฮียอ่านจนถึงออกมาใช้เงินเลยแต่ว่ามันก็ออกข่าวกันจริงๆว่ามันโดนกันเยอะคือในมุมของคนโกงน่ะเราก็จะเห็นแค่ในข่าวไงแต่ในมุมของคนที่เป็นเหยื่อเราไม่เห็นแล้วพวกเนี้ยหนักคือคุณนึกออกป่ะครอบครัวแตกนะเวลาเขาจะโกงเขาก็ไม่ไปโกงคนทำงานหรอกเพราะคนทำงานคนที่มีภาระเนี่ยแม่งไม่ค่อยมีเงินเก็บเขาไปโกงไอ้พวกแบบพ่อแม่แก่ๆที่แบบเงินเก็บในบัญชีธนาคาร5 ล้าน10 ล้านหวังจะแบบใช้ตอนเกษียณอะไรเงี้ยแล้วมึงนึกดูว่าแบบคนพวกนั้นโดนไอ้เชี่ยมันก็แบบบางคนก็ต้องฆ่าตัวตายบางคนก็แบบลูกหลานไม่มีเงี้ยแม่งไม่มีทางไปเงินเก็บทั้งชีวิตโดนหมดแล้วก็ไม่มีใครรู้ไม่ออกข่าวเชี่ยก็ต้องย้ำเตือนกันเรื่องพวกนี้เนอะแล้วก็ปัญหามันก็ทุกคนมันก็รู้อยู่แล้วว่าหลายๆคนก็จะบอกว่าพี่ปัญหามันไม่ใช่ว่าผมไม่พูดหรอกแต่ว่าพูดไม่ฟังมันคุยกันไม่รู้เรื่องมันแบบว่าต่างคนต่างไม่ฟังกันก็คือแบบเขาเรียกว่าการสื่อสารภายในครอบครัวมันสะบั้นไปแล้วมันคือแบบพูดคุยกันไม่ได้ก็เรียกว่าพี่บ่งใช้คำว่าซวยเมื่อก่อนพี่บ่งใช้คำนี้บ่อยใช่ก็บางครั้งมันเป็นเรื่องของความไม่รู้ประกอบกับความโลภมันแบบคนมันโลภมึงพูดอะไรมันก็ไม่ฟังแล้วก็ย้ำเตือนนะขอบคุณพี่ศีลมากนะฝากมาเตือนพ่อพี่น้องทุกคนช่วงเวลานี้ก็หาทางหาเงินกันหมดนะเศรษฐกิจไม่ดีก็อย่าให้ความโลภมันมาทำลายเรานะมีบทเรียนเอามาแชร์กันเยอะแล้วนะครับข่าวต่อไปอันนี้จริงๆไม่แน่ใจเป็นข่าวด้วยมั้งพี่บุ๋มผมไม่รู้ว่าจะเรียกว่าอะไรวะแต่ว่าผมจะให้ทุกคนมาช่วยวิเคราะห์แล้วก็ลองพูดคุยกันแล้วกันนะเป็นข้อมูลความรู้ทางชีววิทยาจากเมืองนอกพี่บุ๋มเว็บไซต์เนี่ยชื่อว่า New Scientist นะฮะแล้วก็รูปปกเนี่ยเป็นผู้ชายเซลล์นะฮะแล้วหัวข้อเนี่ยคือเป็นเรื่องของเกี่ยวกับสุขภาพอันนี้กราบขออภัยผู้หลักผู้ใหญ่คุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายทางบ้านนะถ้าเกิดว่ารับประทานอาหารอยู่อันนี้เป็นข้อมูลวิชาการนะไม่ใช่เป็นเรื่อง18 บวกหรือว่าลามกโจกกระเปดอะไรโอเคพาดหัวข่าว surprising male G-spot found in the most detailed study of the penis yet พี่บ่งแปลภาษาอังกฤษให้กับน้องๆบางคนอาจจะไม่เก่งก็คือบอกว่าในการศึกษาเกี่ยวกับอวัยวะเพศชายล่าสุดอย่างละเอียดเนี่ยนักวิชาการเขาไปค้นพบจุด G-spot จุดใหม่อันนี้เหรอใช่ซึ่งผมไม่ยืนยันการันตีนะว่าอันนี้เป็นข้อมูลใหม่เป็นแฟกต์หรือว่าเป็นอะไรนะผมเลยจะมาถามทุกคนว่าเนี่ยชื่อเว็บไซต์มันก็ดูน่าเชื่อถือดีนะแต่ว่าพอเราได้รับข้อมูลใหม่แบบนี้บางทีมันก็ต้องมานั่งไต่ตองตรงนี้ว่าเฮ้ยมันใช่จริงเหรอว่าทำไมจีสปอร์ตมนุษย์โดยเฉพาะเป็นมนุษย์เพศชายนะพี่บอกแม่เพิ่งมาเจอกันวันนี้ว่ามันก็มันแบบมันไม่ช้าไปวะมันไม่ได้เป็นอะไรที่มึงต้องแคร็กไปได้ตั้งนานแล้ววะถ้าเกิดว่ามึงรู้ของผู้หญิงหมดขนาดนั้นทำไมมึงเพิ่งมารู้ว่าเฮ้ย
ผู้ชายแม่งมี G spot เม็ดใหม่วะอยู่ตรงไหนนะเม็ดเนี่ยอะไรเงี้ยมัน แล้วมันอยู่ตรงไหนในข่าวอ่ะคือผมเข้าไปอ่านในข่าวมันก็เรียกว่ามันก็ไม่ได้ยืนยันขนาดนั้นแต่เขาเรียกว่าเป็นการระบุตำแหน่งที่เรียกว่าเป็นตำแหน่งเสรีที่สุดในร่างกายผู้ชายดีกว่าซึ่งจริงๆแล้วไอ้คำว่า G spot มันเป็นคำเรียกเฉพาะของอวัยวะเพศหญิงเท่านั้นนะแต่ว่าปุถุชนอะเราใช้คำว่า G spot หมายความว่าจุดเสวตรงไหนที่จุดมึงเสวตรงนั้นอะมึงนับเป็น G spot หมดซึ่งจริงๆแล้วมันใช้คำแตกต่างกันไปของผู้ชายเนี่ยสิ่งที่มันมีความใกล้เคียงจุดเสวมากที่เป็นทางการแพทย์เขาบอกมาก็คือเขาเรียกว่าต่อมลูกหมากแต่ว่าต่อมลูกหมากเนี่ยมันอยู่ข้างในตัวเราเพราะฉะนั้นทางเดียวที่จะเข้าไปได้ก็คือผ่านทางรูทวารนิ้วชี้หรือนิ้วอะไรก็ได้เข้าไปสักประมาณผมก็ไม่รู้ผมก็ไม่เคยผมก็อ่านเข้ามาเขาเล่าให้ฟังกดลงไปประมาณนี้กดจิ้มเข้าไปปุ๊บสักประมาณ2 นิ้วข้อ2 ข้อครึ่งแล้วพี่วงกดลงมันก็อาจจะโดนต่อมลูกหมากได้ซึ่งอันนั้นเขาเคลมว่าเป็น G spot เก่าของผู้ชายอยู่ตรงนั้นบทความนี้บอกว่าไม่จริงๆแล้วมันมีจุดที่เสียวที่สุดแล้วมันมีความใกล้เคียงกับ G spot ของผู้หญิงด้วยก็คืออย่างที่พี่วงเข้าใจมันกระเจี๊ยวเรามันเติบโตมาจากคลิตอริสเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วไอ้คลิตอริสของผู้หญิงที่พี่บวงดูดมันก็คือกระดอของผู้หญิงนั่นเองเพราะฉะนั้น G spot ของผู้ชายเขาบอกว่าก็คือพื้นที่ที่เป็นเหมือนยอดคลิตอริสแต่ไม่ใช่ตรงหัวแต่เป็นพื้นที่ใต้หัวพี่บวงนึกภาพเมื่อก่อนเราเคยมีตัวเลโก้ตัวเล็กๆแล้วมันจะมีเป็นเลโก้ตัวสีเหลืองๆใช่ไหมแล้วมึงจะสามารถเปลี่ยนวิกผมได้มันจะเป็นเหมือนจุกรูเดียวเปลี่ยนวิกผมได้มึงนึกสภาพว่าหัวจูมึงเป็นวิกผมแล้วมึงถอดตรงหัวจูออกปุ๊บพื้นที่ตรงด้านใต้ตรงปลายแต่เป็นพื้นที่ด้านใต้ตรงนั้นมันมีชื่อเรียกทางวิชาการศัพท์มันค่อนข้างยากผมจำไม่ได้ผมจดมาแต่เขาบอกว่าอันนั้นมันมีคุณสมบัติใกล้เคียงกับไอ้คำว่า G spot ที่เราหมายถึงมากกว่าเพราะว่าบางคนแบบว่าบอกว่าโหพี่บอก G spot อยู่ข้างในรูตูดเราโหแม่งเข้าไปแทงกันใหญ่เฮียคือจริงๆแล้วมึงไม่ต้องไปซนขนาดนั้นก็ได้ไม่มีจุดเสียวจุดอื่นซึ่งจริงๆแล้วก็คือเป็นพื้นที่ใต้หัวเห็ดแล้วก็ในบทความเนี่ยยังมีเขียนเพิ่มเติมว่าในบางกรณีเนี่ยการทำคลิปอวัยวะเพศถ้าทำไม่ดีทำผิดพลาดเนี่ยอาจจะส่งผลกระทบต่อความไวความรู้สึกหรือความเสียวของอวัยวะเพศชายนั้นๆได้แต่ว่าส่วนใหญ่ไม่มีนะไม่ต้องกลัวนะแต่ว่ามันมีกรณีที่มันมีปัญหาแล้วมันไปกระทบส่วนนี้เขาบอกว่ามันก็จะต้องระมัดระวังนิดนึงเนี่ยผมก็เลยไม่รู้ว่าเราจะสามารถเรียกไปพร้อมกันได้เลยไหมว่าเนี่ยคือ G spot กูมันอยู่ตรงนี้เว้ยมันอยู่ใต้หัวกูผมงงว่าทำไมนักวิทยาศาสตร์มันเพิ่งค้นพบคนมันก็น่าจะรู้อยู่แล้วบอกว่าตรงนี้มันเป็นจุดที่มันเสียวไม่คือมันไม่ได้เป็นจุดที่มันซ่อนอยู่ตรงไหนมันก็แบบว่ามันก็โชว์ออกมาให้เห็นว่าเฮลโลอยู่ตรงนี้นะเหรอมันชัดเจนนะพี่บวงอย่างตัวอย่างที่พี่บวงเคยบอกว่าปกติเนี่ยก่อนที่พี่บวงจะอันนี้ผมขออนุญาตคนทางบ้านผู้ใหญ่นะถ้าเกิดว่ารับชมอยู่นะกำลังรับทานข้าวนะผมขออนุญาตคุยเรื่องอันนี้เป็นวิชาการจริงนะไม่ได้ทะลึ่งตึงตังคือพี่บวงเคยคุยประเด็นเรื่องของว่าก่อนเริ่มเนี่ย for play พี่บวงเนี่ยคือเลียกระโปงแต่พี่บวงรู้ไหมว่าผมเคยบอกว่าต้องเลียกระโปงเหรอพี่บวงเลียกระโปงมันเสียวตอนเริ่มพี่บวงบอกเท่านั้นทำได้คือมันเรียกว่ามันเลียตรงส่วนไหนตรงบริเวณที่มันเกี่ยวกับอวัยวะเพศมันก็เสียวหมดแหละนี่มันจะเป็นพี่บวงไม่ละเอียดไงเป็นโคนเป็นหัวมันก็เสียวหมดพี่บวงไม่แบ่งแยกความรู้สึกไงพี่บวงเหมารวมไปมันไม่เกิดแบ่งนะแบ่งพี่บวงคือการที่พี่บวงเอาลิ้นเลียหนังไข่เนี่ยหรือว่ามีคนผมไม่ได้เลียหนังไข่ไม่ใช่พี่บวงพูดถึงว่าพี่บวงโดนเลียหนังไข่การที่พี่บวงโดนเลียหนังไข่หรือการที่พี่บวงโดนดูดไข่เข้ามาในปากนะแล้วพี่บวงรู้สึกเสียวเนี่ยจริงๆแล้วหนังไข่มันไม่ได้เสียวขนาดนั้นพี่บวงสิ่งที่มึงเสียวคือมึงเสียวโดนกัดไข่มันเป็นสัญชาตญาณของ
สิ่งมีชีวิตเพศผู้ที่เราต้องปกป้อง การที่ คื มี อมัน คน ไม่ใช่ความรู้สึกดีเหรอ การที่มี มัน ค เป็น นความรู้สึกกลัว มันเป็นความรู้สึกกลัวที่มันผสมผสานกับความเสียวมันก็เลยเพิ่มให้ว่าโอ้โหตัวนี้มันจี๊ดมาก แต่ว่าพื้นที่ของพื้นผิวสัมผัสหนังไข่เนี่ยกับ IG Spot ใต้หัวกระเจียวมนุษย์เพศผู้เนี่ยมันไม่ได้มีประสาทสัมผัสที่เหมือนกันไงพี่บอกเข้าใจไหมไอ้ตรงนั้นนะมันเสียวแบบ natural เสียวแบบตามธรรมชาติ แต่ไอ้กระโปรงเนี่ยมันเสียวเป็นเสียวสัญชาตญาณเสียวแบบเฮ้ยใครมันเข้ามาในบ้านกูใครมันเข้ามาในห้องนอนกูทุกสิ่งทุกอย่างเราอยู่ในปากเขาถ้าเขากัดเนี่ยเราจบเลยเราเหมือนแบบเราเปลี่ยนร่างจากสิงโตผู้ดุร้ายเป็นผู้ที่อ่อนแอและอ่อนเปรี้ยอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นฟีลประมาณนั้นมากกว่าถ้าถามผมอ่ะใช่อันนี้ผมไม่รู้นะวิชาการเป็นไงผมเดา ไม่แต่อย่างนี้ผมก็พูดได้ว่าถ้าสมมติเขาอมหำเข้าไปข้างในแล้ว เราไม่เสียวโดนกัดเหรอ พี่ มันจะ บัว กระโปรงหรือมันจะหำมันก็เหมือนกัน ไม่เหมือนพี่บัวความรู้สึกที่มีคนดูดจูเราอะกับการที่กระโปรงเราทั้งยวงอะเข้าไปอยู่ระหว่างฟันเขาแล้วอะไม่เหมือนกันเลยพี่บัวของกูอะไม่เหมือนมันเป็นความกลัวเหมือนแบบว่ากูโดนมัด แล้วก็โยนขึ้นไปบนอวกาศแล้วก็ปล่อยกูโดนมัดเฮียแล้วก็ไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นนะเฮียจนกว่ากูจะปลอด ไม่ ภัยอะ ผมเข้าใจว่าในเชิงของความรู้สึกมันไม่เหมือน แต่ว่าถ้าพูดกันถึงว่า จะบอกว่ามันกลัวโดนกัดอ่ะมันก็กลัวโดนกัดได้ทั้งตัวอันทะกับทั้งตัว ใช่แต่ว่าความกลัว ตัวโคน โดยธรรมชาติไม่เหมือนกันจูมันมีความแข็งแรง ผมเอาไปตีไปฟาดเอาไปทำเฮี้ยอะไรมันก็ยังมีความแบบอยู่ทรงอะแต่ว่าต่อให้มึงจะเล่นกล้ามแค่ไหนพี่วงเข้ายิมอีก6 เดือนอะผมแค่ทำมืออย่างเงี้ยพี่วงลงไปนอนได้แหละ มันก็จริง ใช่ไหม แต่ว่า ล่ะ ถ้ามันพูดถึงแรงกัดอ่ะมันจะเป็นตรงบริเวณอันทะหรือมันจะเป็นตรงบริเวณโคนมันก็ไปทั้งคู่ ใช่แต่ว่ามันโดย DNA ความรู้สึกกูหรือว่าพี่บวงรู้สึกเหมือนกันเหรออันนี้แสดงว่าผมเป็นอคติแล้วอาจจะเป็นความคิดเห็นส่วนตัวผมตัดสินไม่ได้อะ ไม่รู้ดิแต่ว่า ผมคิดว่าไอความรู้สึกตอนที่ผมโดนลิ้นมาแบบว่ามาเลียตรงบริเวณอันทะมันไม่ใช่ความรู้สึกกลัว แล้วพี่บวงรู้สึ มั ก นไม่ใช่ความรู้สึกเสียวแบบว่ามันจะโดนกัด แต่ว่ามันเป็นความรู้สึกที่มันเสียวแบบ มันเกี่ยวกับเรื่องทางเพศอ่ะ หรือว่า อืม ความรู้สึกเสียพี่บวงหรือว่าคนระดับพี่บวง แต่ว่า เขาไม่มีความกลัวในจิตใจแล้ว มันเป็นสิ่งที่น่าสนใจก็คือ มันจะรู้สึกเสียวแค่ครั้งแรก เริ่มตายด้านเนอะ ๆ หมายถึงแบบว่าครั้งแรกของเซสชันนั้น ของเซสชันนั้น คือสมมติว่าอาการฟอร์เพย์ครั้งเนี้ย พอเริ่มแบบว่าไปเลียตรงบริเวณอันทะครั้งแรกๆเนี่ยมันจะเสียวมากเลยมันจะแบบจี๊ดขึ้นมาเลย แต่ว่าถ้าเลียไปสัก2-3 รอบอ่ะ เริ่มชิน มัน แล้ จะ ว แบบมันจะไม่เสียวเลย ซึ่งแตกต่างกับหัวกระเจียว ใช่ หัวกระเจียวนี่เสียว all day all night all day every day ปุ่มแป๊บแป๊บปอแป๊บแป๊บปอแป๊บแป๊บปาปอปอปอใช่ไหม ก็เป็นเรื่องที่แปลก เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่บวงก็เลยแนะนำว่าไม่ต้องอมสุดโคนก็ได้จริงๆแล้วการใช้ประโยชน์จากความรู้ที่เราได้จากนักวิทยาศาสตร์มาวันนี้เนี่ยก็คือบริเวณหัวอมลงนิดเดียวเนี่ยก็คือผู้ชายทุกคนก็น่าจะแฮปปี้ แต่ผมคิดว่าสุดท้ายเนี่ยคือผู้ชายผู้หญิงทุกคนมันแตกต่างกันหมด มันก็ไม่สามารถใช้ข้อมูลนี้แล้วก็จะไปใช้แอพพลายกับผู้ชายทุกคนได้ เหมือนกันมันก็ไม่สามารถแอพพลายกับผู้หญิงทุกคนได้ว่าผู้หญิงทุกคนจะมีความรู้สึกแบบเดียวกันในทุกที่เพราะมันก็คือการพูดคุยกันกับคู่ของคุณบางคนอาจจะไม่ชอบให้เลียเลยบางคนแบบว่าอย่ามายุ่งกับอันทะของเราไม่ชอบบางคนอาจจะแบบบางคนอาจจะไม่ใช่แบบผมเลยบางคนคือแบบชอบให้เลียเพลินๆเลยมันไปเรื่อยก็ชอบแบบนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับคู่ว่ามันคุยกันยังไงแล้วถ้าเกิดจะสรุปประเด็นตรงนี้เนี่ยเราจะสรุปได้ไหมว่าจริงๆแล้วจุดใหม่ G spot ของผู้ชายมันก็คือที่ตรงนี้แหละไม่ใช่ต่อมลูกหมากในรูทวารพี่บงเปรียบเทียบได้ว่าอันไหนมันสุดละเป็นควรจะเป็นแบบได้รับสมญานาม G spot ชายผมไม่เคยลองแบบว่าบริเวณจุดเสียวในรูทวารไงผมก็เลยไม่รู้ว่ามันจะเสียวสักแค่ไหนกันอ่ะเปรียบเทียบไม่ได้แต่ว่าสำหรับผมเนี่ยต่อให้ผมจะไม่เคยลองผมก็บอกได้ว่าไอ้ตรงบริเวณอวัยวะเพศเนี่ยมันก็เสียวพอแล้วนะเสียวพอแล้วเหรอผมก็เสียวพอแล้วสำหรับผมย้ำว่าสำหรับผมสำหรับผมก็เช่นกันแม้ว่า
มันจะมีคนย้ำเตือนว่าการที่คุณไปเล่นตัดหนัง หรือว่าทำการคลิปอวัยวะเพศเนี่ยอาจจะมีความเสี่ยงที่จะทำให้คุณลดความไวต่อความรู้สึกเซลล์ซ่านเนี่ยแต่ผมบอกเลยว่าตอนเนี้ยผมอยากให้แม่งลดลงไปอีกเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยความเซลล์ซ่านมันเยอะเกินแล้วมันควบคุมตัวเองไม่ได้คือไอ้เชี่ยมันลดลงมามันก็ดีแล้วอะมันเสียวเกินไปอะผมไม่รู้ว่ามันจะต้องการเสียวขนาดไหนอะมึงจะแบบเชี่ยแค่นี้ก็สุดๆแล้วบวงแบบสูญเสียไปสักแบบ7%น่ะก็ไม่ซีเรียสอะไรหรอกใช่ไหมล่ะสรุปว่าการขีบอวัยวะนี่ทำได้นะได้บวงก็แต่ว่าคลิปเนี่ยผมก็เรียกว่ามันไม่มีตัวเลือกอยู่แล้วไงคือแม่ผมเขาก็บอกหมอให้คลิปตั้งแต่ผมออกมาจากท้องแม่เลยไม่เคยโกรธแม่ที่แบบว่าไม่ถามทำไมไม่ถามผมก่อนไม่นะไม่เหรอเพราะว่าอวัยวะเพศเรามันก็เราไม่ได้รู้สึกว่ามันขาดหรือมันอะไรมันหายไปอ่ะพี่เป็นไม่อยากมีฮูดดี้เหรอโอ้เพราะว่าเราไม่เคยรู้ไงว่ามีแล้วมันรู้สึกยังไงพอเกิดมามันก็โดนตัดออกไปตั้งแต่วันแรกๆแล้วอ่ะมันก็เลยแบบแล้วก็อยู่อย่างนี้มาตั้งแต่เด็กๆจนปัจจุบันก็รู้สึกว่ามันก็ใช้งานได้ปกติถ้าไม่ได้มีปัญหาอะไรถ้าให้เลือกได้ครั้งหนึ่งแต่ต้องใช้อันนั้นไปตลอดเลยจะเลือกอันที่มีฮูดไหมก็คงไม่นะเอาแบบนี้นะแบบนี้ก็เท่แล้วผมว่ามันดีในเรื่องของการความง่ายในการรักษาความสะอาดไหมผมว่ามันดูสวยด้วยแหละไม่รู้เดี๋ยวผมชอบผมชอบนั่งมองจูตัวเองเนี่ยผมพูดตรงหลายคนอาจจะไม่เชื่อแต่บางทีผมก็แบบไม่ทำอะไรผมก็นั่งดูมันก็แบบรู้สึกดีตอนดูหนังโป๊พี่บิ๊กดูจูหรือดูจิ๋มมากกว่าดูจิ๋มดิอ้าวพี่บิ๊กไม่ชอบดูจูคนอื่นเหรอต้องเป็นของผมคนเดียวเท่านั้นเขาเรียกว่าแล้วถ้าเป็นจูของนักแสดงชายที่มันคล้ายคลึงกับจูพี่บิ๊กอะผมก็ไปดูดีเพราะว่าผมต้องการเปิดไปดูจิ๋มถ้าผมอยากดูจูตัวเองผมก็นั่งดูจูตัวเองมีคำถามไหมแต่มันอาจจะมีมุมที่พี่บิ๊กไม่เคยเห็นมาก่อนไงมันเป็นมุมของจูที่แบบคือนึกออกว่าหัวพี่บิ๊กมันอยู่ตรงเนี้ยมันจะไปดูจากมุมอื่นได้ไงแต่ว่าตากล้องมันสามารถมันดูได้ทุกมุมไม่บวกมันไปดูยากเชี่ยอะไรเราก็อยากจะดูมุมไหนก็พลิกไปผมรู้จักหมดทุกมุมผมบอกให้ว่าต่อให้ไฟมันไหม้จนเหลือ3%นะผมก็รู้เนี่ยของผมอยู่กันมานานสนิทกันซีกันผมอยากชวนพี่วงคุยเรื่องภาพยนตร์ที่เราไปดูมากันสักนิดหนึ่งในอาทิตย์นี้เนี่ยเพราะว่าเป็นโปรเจกต์ใหญ่เป็นภาพยนตร์ที่ไฮป์แตกเยอะคนรอนานฟอร์มยักษ์เป็นไงพี่บวงลุงจีชวนไปดูโปรเจกต์ Hail Mary by Ryan Gosling แต่ว่าเหมือนพี่บิ๊กจะกับลุงจีจะไม่ค่อยแฮปปี้เท่าไหร่ไหมผมมีปัญหาเล็กน้อยแต่ว่าสำหรับผมไม่เท่าไหร่แต่ของพี่ลุงจีนี่หนักของลุงจีนี่เรียกว่าหัวฟาดหัวเหวี่ยงเรียกว่าบ่นจนแบบเดินจะถึงรถอยู่เลยแบบด่าตลอดทางเลยลุงจีแบบหัวเสียมากไปเจอสำหรับใครไม่ทราบไปดูโปรเจกต์ Hail Mary มาพี่บวงลุงจีสยามพารากอนนะก็หนังฟอร์มยักษ์ทุกคนตั้งตารอใครที่เป็นแฟนอินเตอร์สเตลล่านี่ผมว่ามันไม่ได้มีหนังแบบสเกลนี้มันมาบ่อยๆมันมาทีคนมันก็ต้องไปดู IMAX อะไรอย่างงี้นะเราก็ไปจัด IMAX กันมาพี่บอกใช่ไหมเขาเรียกว่า IMAX ไหมใช่แบบว่าเหมือนจอแม่งใหญ่จัดๆเลยเสียงดังอะไรอย่างงี้แล้วข้างหลังผมเนี่ยแถว A เนี่ยผมแถว B ผมไม่ได้ซื้อตั๋วผมไม่รู้ใครซื้อตั๋วแต่ผมไม่มีปัญหาแล้วข้างหลังผมเนี่ยรู้สึกว่าจะมาทั้งอำเภอเลยเฮียประมาณ27คนเธอมาแบบว่าพูดอังกฤษล้วนคนอินเดียคึกคืนเฮฮาปาร์ตี้ไม่มีปัญหาผมแฮปปี้อยู่แล้วแต่ว่ามันมีเด็กพี่บวงประเด็นมันมีเด็กแล้วก็สลับไปแล้วไอ้ชิเด็กเฮียนี่ก็ถามพ่อคุยกับพ่อเตะเบาะยกถุงเฮียอะไรย้ายไปย้ายมาไม่บอกกูก็บอกลุงจีกระแทกและไอ้เฮียจังหวะที่แบบเป็นจังหวะคนเงียบจังหวะลุ้นจังหวะแบบโอ้โหจักรวาลจะสูญสิ้นไปหรือเปล่าไอ้เด็กเฮียนั่นก็ซอยเตะบอกกูใหญ่แล้วมันก็ต้องถามพี่บวงสถานการณ์เงี้ยมึงทำอะไรได้มากนอกจากมึงก็แค่หันไปมองแรงๆว่าแบบเอ้ยเบาหน่อยนะอะไรเงี้ยมันจะทำอะไรได้มากกว่าหันไปมองว่าแบบพี่ชายกูดูหนังอยู่พี่ชายมันไม่มีอย่างอื่นแล้วกูหันไปมองลูจีประมาณแบบ400 รอบรวมกันแล้วจนหนังจบแม่ยังเตะยังคุยกันอยู่จนถึงแต่ว่าผมตั้งสมาธิได้ผมสามารถแบบปล่อยวางพี่บวกให้มันเป็นเหมือนเสียงนกเสียงกาไปให้การเตะมันเป็นเหมือนกับแบบเหมือน 3D เหมือน 4D 5D ที่อะไรโยกไปหน่อยแต่ว่าลุงจีก็ค่อนข้างแบบว่าอยากจะเผา
ประเทศอินเดียอะไรประมาณเนี้ย เออ อันนี้คือรีวิวแต่ว่าอืม ในส่วนของภาพยนตร์เป็นไงให้บ่วง ก็ผมให้สัก7 เต็ม 10ประมาณ 7 เต็ม 10เนี่ยผมถามพี่บ่วงงี้อินเตอร์สเตลล่าพี่บ่วงให้เท่าไหร่11 เต็ม 10เลยเฮียมันได้แค่10 เต็ม 10 11 เต็ม 10ก็คือโกงแล้วเนี่ยก็คือ10 เต็ม 10ไงผมโอ้โหอินเตอร์สเตลล่าที่ผมชอบมากอินเตอร์สเตลล่านี่เป็นหนังเรื่องเดียวที่ผมไปดูในโรงหลายรอบไม่เคยมีหนังเรื่องไหนเลยที่ดูในโรงหลายรอบคือขนาดดูนที่ผมรู้สึกว่าแม่งคือสุดๆแล้วคือผมก็แบบกลับมาดูในเน็ตอะไรอย่างเงี้ยดูหลายรอบแต่ว่าในโรงหลายรอบเนี่ยมีแค่อินเตอร์สเตลล่าทำไมมันต้องขนาดนั้นวะอินเตอร์สเตลล่าผมรู้สึกว่าอินเตอร์สเตลล่ามันสุดทุกทางในเรื่องของการความเป็นวิทยาศาสตร์ที่แบบว่าใส่ความเป็นไซไฟเข้ามาในหนังเรื่องของการอธิบายถึงแบบหลุมดำ time dilation มิติอีกมิติหนึ่งที่แบบว่าเราสื่อสารผ่านการเวลาได้ยังไงผมว่ามันก็ทำดีแล้วก็เรื่องของ art direction เรื่องของแบบการแสดงให้เรารู้สึกถึงความยิ่งใหญ่ของจักรวาลอย่างเงี้ยมันก็ทำดีหรือว่าเรื่องของเนื้อเรื่องของดราม่าผมว่ามันก็ทำดีคือมันดีทุกทางถ้าสมมุติแบบเทียบกันอ่ะอินเตอร์สเตลล่าเนี่ยแม่งมีฉากที่แบบคือดูแล้วว้าวเยอะมากถ้าเอาแค่แบบว่าในเรื่องของศิลปะอย่างเดียวเลยนะมันว้าวเยอะแต่ว่าเมื่อเทียบกับโปรเจกต์เฮลแมรี่เนี่ยผมรู้สึกว่ามันเป็นหนังที่มันเน้นการพูดคุยกันระหว่างตัวละครมากเกินไปมันไม่ได้แสดงให้เห็นถึงความยิ่งใหญ่ของจักรวาลมันไม่ได้มีฉากสวยๆเยอะเท่าไหร่แล้วฉากที่มันลุ้นน่ะผมก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันลุ้นเท่าอินเตอร์สเตลล่าใช่คือฉากอินเตอร์สเตลล่าเนี่ยผมว่าเรื่องอินเตอร์สเตลล่าเราพูดถึงได้มันนานแล้วไอฉากที่แบบว่ายานแม่งระเบิดอะแล้วพระเอกแม่งต้องไปต่อยานนะตอนนั้นแล้วอะคือมันเป็นอะไรที่แบบมึงนั่งถ้ามึงอยู่ในโรงหนังอะมึงจะรู้สึกว่าแบบไอเชี่ยทุกคนแม่งเกรงอะนึกออกปะคือมันลุ้นสัตว์อะมันแบบไอเชี่ยแม่งจะรอดปะวะแต่ว่าแน่นอนว่าในโปรเจกต์เฮลแมรี่มันก็มีฉากลุ้นประมาณเนี้ยแต่คือมันเทียบไม่ติดเลยสำหรับผมนะผมไม่ได้รู้สึกถึงความลุ้นเลยอะมันแบบก็ลุ้นแหละแต่ว่าคือดูแล้วรู้สึกเลยว่ามันไม่น่าจะมีอะไรมากอ่ะคือพี่บวงรีวิวอย่างนี้เนี่ยบางคนอาจจะนึกว่าเฮ้ยด่ายับไม่ใช่นะอันนี้คือเทียบกับก๊อดอยู่พี่บวงเอาไปเทียบกับก๊อดไงคือถ้าจะให้เทียบกับต้องบอกเลยว่ามันเป็นหนังแนวเดียวกันพล็อตมันแบบเดียวกันเลยคือโลกแม่งกำลังจะแตกแล้วมันต้องมีคนกลุ่มหนึ่งที่จะแบบไปหาทางทำยังไงให้โลกแม่งไปต่อได้มนุษยชาติแม่งไปต่อได้มันพล็อตเดียวกันแต่ว่าพอมันพล็อตเดียวกันมันก็มีความเปรียบเทียบไงมันคือแบบหนังที่แบบขู่ที่สุดในดวงใจแล้วมาเปรียบเทียบกับหนังเรื่องเนี้ยถามว่าเรื่องนี้ดีไหมผมมันก็ทำดีก็เรียกว่าทำดีนะแต่ว่าไม่ถึงอินเตอร์สเตลล่าถ้าจะเทียบให้มันมีความใกล้เคียงเนี่ยต้องเทียบกับอีกเรื่องหนึ่งซึ่งเป็นคนเขียนคนเดียวกันเขียนไซไฟคนเดียวกันก็คือคนที่ทำเรื่องมาเชียนคนเขียนคนแต่งนิยายไซไฟเรื่องนี้คนเดียวกันเทียบกับมาเชียนนะผมชอบเรื่องนี้มากกว่าถ้าให้เทียบกับมาเชียนเฮ้ยอันนี้มองต่างละเพราะว่าผมชอบอินเตอร์สเตลล่ามากอันนี้ไม่เถียงผมชอบมาเชียนมากแล้วผมก็คาดหวังกับโปรเจกต์เฮลแมรี่มากแต่ผมรู้สึกว่าสำหรับผมเนี่ยมาเชียนชนะเล็กน้อยดีนะคือผมจะบอกว่าโปรเจกต์เฮลแมรี่ก็ดีนะแต่ว่าผมให้มาเชียนดีกว่าแล้วนะถ้าเป็นพี่บวงชอบโปรเจกต์เฮลแมรี่มากกว่าคือผมว่าโปรเจกต์เฮลแมรี่มันมีความแบบมันเป็นหนังแบบฟีลกู๊ดอ่ะมันเป็นหนังดูแล้วมันรู้สึกดีอ่ะคือมาเชียนเนี่ยมันคือมึงติดอยู่บนดาวอังคารคนเดียวแล้วมึงแบบพยายามจะกลับโลกใช่ปะแต่ว่าไอ้โปรเจกต์เฮลแมรี่เนี่ยอย่างที่คุณเห็นในหนังคือพระเอกมันไปเจอเอเลี่ยนแล้วคือผมรู้สึกว่าอันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่หนังทำได้ดีมากก็คือปฏิสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับเอเลี่ยนที่มันทำออกมารู้สึกแบบเชื่อมันดูแล้วมันรู้สึกดีสมูทแล้วผมคิดว่ามันเหมาะกับการที่ครอบครัวไปดูแบบพ่อแม่ลูกไปดูหนังครอบครัวดีนะอันเนี้ยอันนี้ดูซอฟต์ไม่รุนแรงไม่ต้องแบบลุ้นตัวโก่งอะไรมากขนาดนั้น
สปอยเหรอไอที่ผมพูดนี่คือสปอยเหรอพี่มันมีในเทรลเลอร์หมดนะพี่เสื้อขาวแต่ว่าเสื้อขาวนี่ทางขวานะไม่ใช่ทางซ้ายไม่ได้พูดนะคนสปอยคือทางขวานะต้องพูดให้ชัดนะไอ้นี่ผมงงว่าไอการพูดถึงสิ่งที่มันมีอยู่ในเทรลเลอร์อยู่แล้วหรือว่าแบบไม่คสปอยนจะเข้าไปดูมันก็รู้อยู่แล้วมันเรียกว่าสปอยเหรอถ้าเกิดว่าเป็นเทรลเลอร์น่าจะมีโอกาสได้ดูทุกคนนะอย่างน้อยต้องพอเข้าใจโครงสร้างบ้างเล็กน้อยถึงปานกลางพูดถึงอินเตอร์สเตลล่านะผมจะแชร์มากเลยคือมันไม่ได้มีอะไรมากหรอกแต่ผมอยากแชร์มากเลยไอซีนที่มันเรียกว่าเป็นซีนแล้วว่าซีนอ้าปากหวอของอินเตอร์สเตลล่าผมยังจำได้ตอนครั้งแรกที่ดูซึ่งไม่รู้ว่ามันกี่ปีที่แล้วของผมคือซีนที่หลังจากที่พระเอกกับนางเอกมั้งหรือตัวเอกหลักลงจากยานลงไปกู้ยานอีกดวงหนึ่งที่อยู่บนดาวอีกดวงหนึ่งแล้วพอขึ้นมาเพื่อนเขาที่รออยู่ข้างบนยานแต่ว่าไทม์มันไม่เหมือนกันเวลาการเดินของเวลาไม่เหมือนกันแล้วมึงลงไปแบบไม่กี่นาทีพอมึงขึ้นมาปุ๊บเพื่อนมึงแบบแก่ไปแล้วคือสำหรับกูมันเป็นวิธีการสื่อสารข้อมูลเชิงวิทยาศาสตร์ที่มันค่อนข้างลึกที่มันไม่เหมือนกับภาพจำในเรื่องของไซไฟหรือการ์ตูนซูเปอร์ฮีโร่สมัยก่อนที่เราเข้าใจว่าเวลามันเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันเป็นการเข้าใจว่าแรงโน้มถ่วงมันมีผลต่อการเดินของเวลาแล้วมันสามารถเอฟเฟกต์ได้แบบนี้อันนั้นเป็นจุดว้าวของกูที่สุดของภาพยนตร์ของพี่บวงมีไหมจุดว้าวสุดพี่บวงชอบตอนไหนโอ้คือถ้าจะให้พูดถึงอินเตอร์สเตลล่าคือมันหลายฉากมากเอาแบบว่าฉากนี้คือมันเป็นฉากที่พอตอนดูปุ๊บม้วนจูมีม้วนมีรู้สึกอะไรบ้างฉากแบบที่พระเอกบอกว่ามันไม่ใช่ภูเขาแต่แม่งคือคลื่นคือแบบผมว่าตอนที่ดูครั้งแรกคนดูแม่งก็แบบไอ้เชี่ยนึกออกปะเดี๋ยวตอนที่มันลงไปที่ดาวตอนนี้มันลงไปที่ดาวแรกที่แบบว่ามันเป็นดาวที่มันมีน้ำอยู่ตรงขาอันนั้นแหละก็ดาวเดียวกันกับกูแต่ของพี่บิ๊กก็คือมันออกมาจากดาวนั้นแล้วมันไปเจอเพื่อนมันแล้วใช่ปะใช่มันแก่แล้วใช่แต่ว่าตอนที่มันอยู่ในดาวคือตอนแรกมันบอกว่ามันเป็นภูเขานะแล้วมันรู้ตัวอีกทีว่ามันไม่ใช่ภูเขามันคือคลื่นโอ้ไอ้เหี้ยคลื่นที่มาคือแบบไอ้เชี่ยคืออยู่ในโรงก็แบบครั้งแรกคือมันต้องครั้งแรกเท่านั้นเพราะว่าหลังจากนั้นมึงรู้แล้วไงใช่ตอนครั้งแรกแบบไอ้เชี่ยอะไรอย่างเงี้ยหรือว่ามันหลายฉากมากไอ้ฉากที่กูบอกฉากด็อกกิ้งฉากที่ยานแม่งระเบิดไปแล้วใช่ปะแล้วพระเอกพยายามเข้าไปต่อยานคือฉากนี้มันก็บิดหรือฉากที่แม่งแบบไอ้เชี่ยคนที่มันทรยศที่แม่งพยายามจะหนีเอาตัวรอดแล้วแม่งบอกว่าโอกาสรอดของผมเป็น 50% คือมันก็เป็นโอกาสรอดที่เยอะที่สุดในรอบ10 ปีของผมแล้วแม่งแบบหัวโมงคือแบบว่ามันเยอะมากเว้ยที่แบบว่ามันสุดหรือแบบฉากแบบเข้ารูหนอนอย่างเงี้ยคือแบบมันเป็นการเขาเรียกว่าไงเป็นภาพที่แบบเฮ้ยเราไม่ได้จินตนาการว่ารูหนอนมันจะเป็นแบบเนี้ยเราไม่เคยนึกมาก่อนไอ้ภาพแบบนี้นะพอเรามารู้ว่าไอ้นี่คือเป็นข้อมูลข้อเท็จจริงที่มันเบสออนทฤษฎีที่มีความใกล้เคียงความจริงมากที่สุดแล้วเชื่อแม่งว้าวมากเลยภาพยนตร์เรื่องนี้แม่งก๊อดตรงนี้แหละใช่หรือแบบว่าตอนที่แบบมันเข้าไปในแบ็คโฮลแล้วมันก็แบบส่งข้อมูลไปให้ลูกมันผ่านไอ้เทอร์สแลกมันก็คือมันผูกตอนจบแม่งผูกเนื้อเรื่องแบบช่วงต้นได้ด้วยมันก็ทำแบบมันดีที่สุดเท่าที่จะดีได้แล้วแต่ว่าสำหรับผมนะผมก็ให้สักประมาณ8นะผมคิดว่าโปรเจกต์เฮลแมรี่แม้จะไม่ได้ชมเยอะนะแต่ต้องบอกว่าเป็นภาพยนตร์ที่ดีมากๆอันหนึ่งแล้วก็ฟีลกู๊ดไม่ได้ดูภาพยนตร์ดีๆอย่างนี้มานานเพียงแต่ว่าเราเอาไปเทียบกับรุ่นพี่เขาพวกแบบ legendary นะมันก็เลยดีครับแต่ดีแนะนำให้ไปดูสนุกมากเดี๋ยวผมจะไปฉี่นะพี่บงผมฉี่ได้พี่บงฉี่ก็พักไปเข้าน้ำแป๊บนึงฉี่ไหมคนทางบ้านฉี่นะบ๊ายบาย
เติมมาเต็มถังฮะดีเซลช่วงนี้ราคาขึ้นอีกแล้วนะพ่อแม่พี่น้องคนไทย เฮ้ยอากาศก็ไม่สดชื่นนะไอบ่อยชอบหนังของเดนิสเวเลนเมียอ่านยากเลยกันไหมผมนี่ชอบแซงหนังเสด็จพ่อโนแลนไปแล้วแซงหนังเสด็จพ่อโนแลนเดนิสเขาทำเรื่องอะไรนะขอหนังตัวอย่างชื่อดังๆ ก็ดูนั่นแหละคนทำเรื่องดูนโอ้โหเมื่อคืนเพิ่งดูดูน2พี่บุ๋งดูมันเป็นที่อะไรที่มันโหดมากนะเว้ยจริงๆมันเป็นภาพยนตร์ที่ว่ามึงดูครั้งแรกอะมึงก็รู้สึกโหดแล้วแต่ถ้ามึงดูซ้ำแม่งยิ่งโหดเข้าไปอีกมันไม่ใช่แค่ว่ามึงมานั่งเสียเวลาเก็บดูอะแต่ว่าพอมึงยิ่งเข้าใจคอนเซปต์หรือว่าความรู้สึก behind เนี่ยว่าทำไมดีซานอัลกาอีฟถึงทำแบบนี้เพราะอะไรปรัชญาเปรียบเทียบกับเรื่องของการปกครองและศาสนาเชี่ยมันต้องดูอ่ะมันต้องดูอ่ะดูน่ะแล้วภาค3มันจะมาแล้วพี่บวงใช่ป่ะสิ้นปีนี้พี่บิ๊กไปดูเนื้อเรื่องของนิยายปะผมดูเล็กๆน้อยๆผมรู้เป็นช่วงๆเพราะว่าผมไปเก็บไอ้นี่มาแล้วไอ้ดูนโปรเฟสซี่อ่ะที่เป็นซีรีส์อันนั้นผมก็เก็บแล้วมันก็จะเป็นตอนหนึ่งมันก็จะเป็นหลายๆห่วงเป็นแบบสงครามระหว่าง2เผ่าใช่ปะล่ะก็ไม่ได้รู้ทั้งหมดอ่ะพี่บวงจะเล่าเผื่อคนทางบ้านไม่ละใครไม่ได้เป็นแฟนดูพี่บวงเล่าได้นะวันนี้เราชิวๆก็คือคร่าวๆอันนี้แบบไม่สปอยมากคือดูนที่เราดูเป็นหนังเนี่ยเขาวางแผนว่าเขาจะทำ3 ภาคใช่ปะใช่ก็คือไอ้ภาค3ที่จะเข้าปลายปีนี้เป็นภาคสุดท้าย Holy War ซึ่งเป็นเนื้อเรื่องของพอลใช่ปะตัวเอกคือพอลอาร์เทรดิสใช่แต่ว่าจริงๆในนิยายพอลนี่มันเป็นแค่ส่วนแรกของเรื่องหลังจากยุคพอลไปแล้วจะเป็นเนื้อเรื่องหลักใช่อันนี้ไม่พี่บงมันเคยเป็นภาพยนตร์เก่าในปี1900กว่าแล้วแม้มันเคยมีแล้วเหมือนกับคล้ายๆ Star Wars เก่าอ่ะแล้วคอนเซ็ปต์มันจะประมาณนี้ไหมมันเป็นลูกคนหนึ่งของพอลอาร์เทรดิสแล้วมันกลายมันแบบว่ามองว่าโลกใบนี้ถ้าไม่ปกครองด้วยเผด็จการที่เลวที่สุดในประวัติศาสตร์สิ่งมีชีวิตเนี่ยเราก็จะฆ่าล้างกันไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นมันก็เลย transform ตัวเองกลายเป็นเผด็จการที่เลวที่สุดแล้วก็ปกครองมนุษย์แบบโหดใช่ปะใช่เชี่ยผมเข้าใจถูกนะนั่นคือคอนเซ็ปต์แต่ว่าคือเข้าที่ผมเข้าใจเนี่ยผมเคยไปหาแบบเป็นสัมภาษณ์ของไอ้ผู้กำกับคนนี้แหละเขาบอกว่าคือถ้าจะทำแบบยุคของลูกพอเนี่ยมันต้องทำแบบเป็นมหากาพย์แบบมึงบ้าไปแล้วอะมันทำไม่ไหวเขาก็เลยเอาแค่ยุคพอเนี่ยมาทำซึ่งพอมันเป็นแบบนั้นเนี่ยผมก็เลยไม่รู้ว่าเนื้อเรื่องมันจะจบยังไงไงเพราะเขาจะพยายามตัดจบทั้งที่คนอ่านนิยายมันก็รู้อยู่แล้วว่าจริงๆมันต้องมีเนื้อเรื่องไปต่อแบบเนี้ยมันก็ตัดจบเป็นยุคไงพี่บวงมันก็คือตัดจบเป็นยุคใช่ไหมล่ะแล้วเขาก็บอกว่าจริงๆเขาก็มีวางแผนว่าจะทำต่อแต่ก็ไม่มีความแน่นอนคือก็ต้องดูหลายๆอย่างเอาจริงๆเป็นอะไรที่น่าเสียดายถ้ารู้ว่าฝีมือทำขนาดนี้บนงานโปรเจกต์ขนาดเนี้ยผมเชื่อว่าแฟนๆที่ดูไซไฟเป็นแบบบิ๊กแฟนไซไฟทั่วโลกไม่มีใครไม่อยากให้ทำต่อเฮียอยากให้ทำต่ออยากให้แบบว่ามึงเอาอันเก่ามารีเมคแล้วเป็นแบบเวอร์ชั่นใหม่เป็นอันเนี้ยอันเก่ามันไม่มีเวลามันมีป่ะพี่บวงมันไม่ได้ร้องอย่างนี้ในอันเก่าอ่ะใช่แต่คือมันใช้คำว่ายังไงผมว่ามันก็คงจะหลายๆเรื่องอย่างเช่นเนื้อเรื่องของพอเนี่ยมันเป็นเนื้อเรื่องส่วนแรกที่มันไม่ได้ยาวมากแล้วมึงนึกออกป่ะว่าผู้กำกับไม่ต้องใช้เวลาในชีวิตมันแบบกำกับขนาดเนี้ยคือถ้าจะแบบเอารุ่นลูกให้จบมันก็คงตายก่อนอะไรแบบนั้นไหมส่งต่อได้โธ่ของงี้เชี่ยโปรเจกต์ดูนมันเป็นโปรเจกต์ที่โหดมากๆผมว่าก็เรียกว่าไล่หล่อเดอะลิงแฮร์รี่พอตเตอร์มาเลยพี่บวงใช่ปะล่ะสมัยนี้มันก็ต้องดูนผมว่ามันภาค2ที่ผมดูแล้วผมรู้สึกว่าแบบผมไม่รู้จะติตรงไหนเลยเชื่อมันเป็นไซไฟที่10มันหายากนะนอกจากหลอดเราเล่นแล้วผมก็รู้สึกว่าอันนี้ได้อันนี้ก็แนะนำนะใครที่ยังไม่ได้ไปดูนะอยากจะให้ล่วงลึกไปถึงแบบปรัชญาข้างในนะไอ้ดูเนี่ยมันโหดร้ายมากแต่ว่าที่ผมจะมาแนะนำเพิ่มเติมแล้วก็เป็นหนังที่เรียกว่า underrated คนไม่ค่อยสนใจเพราะว่าผมโทษคนออกแบบโปสเตอร์แล้วกันคือภาพยนตร์ไม่ค่อยดังมากแต่ว่าของดีคือ Roofman มนุษย์หลังคา
นี่มนุษย์หลังคาคือมันเป็นเหตุผลเดียวกันพี่บวงเพราะว่าผมเห็นโปสเตอร์เรื่องเนี้ยแล้วผมพระเอกคนหลักแชนนิงเททัมทุกคนรู้จักแล้วผมเห็นว่ามันเป็นรูปแมนแล้วหน้าปกอีกอันหนึ่งที่เป็นโปสเตอร์หลักเขาเป็นรูปแชนนิงเททัมแล้วก็แบบมีตุ๊กตาหมีอย่างเงี้ยแขวนอยู่บนเนี้ยมันก็เลยดูเป็นเหมือนแบบคอมเมดี้หนังตลกเว้ยคนส่วนใหญ่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้เป็นฟิลดูคอมเมดี้นะคุณจะไม่กดดูอย่างนี้เลยเพราะว่ามันดูเหมือนแบบมันดูโปกฮามากแต่มันไม่ใช่หนังตลกไอ้เหี้ยกูไม่เข้าใจว่าคนทำโปสเตอร์ทำแบบนี้ทำไมมันสื่อสารผิดมึงเข้าใจไหมผมไม่ได้บอกว่าโปสเตอร์มันไม่สวยแต่ผมก็เลยจะบอกว่าสิ่งที่มันสื่อมาให้ผมมองไปอีกมุมหนึ่งแล้วผมอาทิตย์ที่ผ่านมา2 อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยผมเวลาเยอะมากผมก็นั่งไล่ดูมีอะไรว่างผมก็นั่งดูพี่วงอยู่บ้านไหมทั้งวันนั่งดูไปจนมาถึงว่าโอเคดูรูปแมนหน่อยว่าเพราะว่าเรตติ้งมันค่อนข้างดีคะแนนมันสูงพอเข้าไปดูเชี่ยหนังดีแล้วผมอยากจะมาขายผมว่าเป็นอีกหนึ่งภาพยนตร์ที่ทำดีมากๆสำหรับภาพยนตร์ที่ไม่ได้แบบเน้นโปรดักชันอะไรนะเน้นเนื้อเรื่องนะเพราะว่าเรื่องรูปแมนทำมาจากเรื่องจริงเกือบ 100%ของไอเนี้ยนะที่เขาบอกว่าอะไรนะอันนี้คืออ้างอิงจากเหตุการณ์จริงเกือบ 100% ด้วยเหรอใช่คือโปสเตอร์บอกว่าชายคนนี้ไปปล้นแมคโดนัลด์45 สาขาหนีออกจากคุกแล้วก็อาศัยอยู่ในร้านทอยอาร์สเป็นระยะเวลา6 เดือนซึ่งกูบอกเลยว่าอันนี้ไม่ใช่ส่วนที่บ้าที่สุดด้วยซ้ำใช่เนี่ยคือในหนังไม่เป็นอย่างนี้เลยเหรอในหนังไม่เป็นอย่างนี้แล้วเรื่องจริงก็เป็นแบบนี้แล้วทุกวันนี้เนี่ยคนจริงๆที่เป็นตัวแทนที่คนเขาเรียกว่าเป็น The Roofman เนี่ยทุกวันนี้ยังมีชีวิตอยู่แล้วกำลังรอคอยวันที่กำลังจะออกมาจากคุกวันที่จะเป็นวันจบคดีของเขาคือปี2036ก็คืออีก10 ปีจากวันนี้พี่บวงคือตอนนี้ติดคุกอยู่ตอนนี้ติดคุกอยู่แล้วตัวจริงมันอายุเท่าไหร่วะน่าจะอยู่ในวัยประมาณ50-60ถ้าผมเดานะถ้าออกมาก็จะประมาณวัยสักประมาณ60ได้คือตอนที่มันเป็นพระเอกอยู่ในเรื่องเนี่ยมันวัยประมาณเราตอนที่มันเป็นได้รับฉายาเป็น The Roofman ไอ้ที่พี่บงพูดเมื่อกี้เนี่ยคือมึงจะเข้าใจอีกในหลายๆมุมมากถ้าเกิดว่าเราดูแค่ข่าวเนี่ยก็จะเห็นว่าผู้ชายคนนี้เนี่ยเป็นโจรใช้คำว่าโจรได้เลยเป็นอาชญากรเป็นคนที่ชอบปล้นแล้วปล้นแมคโดนัลล์เยอะมากแต่ว่าไอ้ดีเทลที่มันเหี้ยคืออะไรพี่บวงถ้ามึงรู้จักผู้ชายคนนี้ด้วยตัวจริงๆแล้วเนี่ยเขาเป็นคนที่น่ารักมากเขาเป็นคนไนซ์มากเขาแบบว่าเชี่ยแบบน่ารักเหมือนคุยกับพี่กิฟต์ทาครูซหรือลุงจีสปอตเต็ดคือเขาเป็นคนไนซ์แบบปกติแบบเรามารยาทดีให้เกียรติผู้อื่นเปิดประตูให้คนอื่นเนี่ยคือเป็นนอมเขาแล้วทุกครั้งที่เขาไปปล้นแมคโดนัลล์เนี่ยมันจะมีคืออันนี้ผมไม่ได้สปอยภาพยนตร์แต่ว่าคุณไปหากดอ่านในข่าวได้คือคนที่โดนจับโดนมัดหรือโดนขังเนี่ยพูดชมหมดเลยว่าเขาระวังฉันดีมากเลยนะพ่อหนุ่มคนนี้มารยาทดีอะไรเงี้ยคือมันไปปล้นเอาแต่เงินแต่พอมึงดูภาพยนตร์ลึกขึ้นไปเนี่ยมึงก็จะทราบว่ามันไม่ใช่มันไปเอาเงินไว้พี่บวงแต่ว่ามันเป็นรูปแบบของคนประเภทนี้ที่มันหาเข้าใจได้ยากคนที่เรียกว่าเป็นคนเอนจอยการเป็นโจรเขามีความสุขกับการคือเขาไม่ต้องเป็นก็ได้แต่เขาอยากเป็นเขาชอบคือไลฟ์สไตล์มันไม่เชิงเป็นไลฟ์สไตล์ที่ตัวเองvolunteer หรือว่าอาสาไปเป็นโจร 100% หรอกแต่มึงจะเห็นเป็นลูปชีวิตที่ว่าคนหนึ่งเนี่ยมันมีความสามารถมันมีความรู้แล้วมันมีความฉลาดนะที่มันจะแฮกที่มันจะแคร็กนู่นนี่นั่นแล้วเอาตัวรอดได้เสมอแล้วแบบไม่มีใครจับมันได้แต่ว่าพอมึงโดนลงโทษแล้วพอมึงได้บทเรียนมึงก็ยังกลับมาทำแบบเดิมอีกเหมือนกับว่ามึงไม่สามารถสลัดความอยากเอาชนะได้ว่าไม่มีใครจับกูได้คืออันนี้มันเป็นบทสัมภาษณ์ของภรรยาเก่าเขาในสารคดีที่ผมไปตามดูเพิ่มเติมจากภาพยนตร์แล้วภรรยาพูดประมาณว่าไม่มีใครเข้าใจไอ้เฮียลูฟแมนคนนี้อย่างเต็มตัวหรอกแต่ในฐานะของภรรยาที่เคยอยู่กันมานานฉันคิดว่าเขาก็แค่อยากจะเอาชนะสังคมว่าแบบมึงจับกูได้ปะล่ะกูทำแบบไม่ได้อะไรประมาณเนี้ยแต่จริงๆแล้วมันเป็นคนดีมันเป็นคนแฟร์มันเป็นคนที่ไม่โกงเพื่อนให้เงินคนอื่นอะไรเงี้ยไม่เข้าไปพี่บัวดูแลสังคมเป็นคนอบอ้อมอารีใจบุญไปโบสถ์บริจาคที่อะไรเงี้ยนึกภาพไหมก็คือมีเงินด้วยมันไม่ได้เรื่องนี้ผมไม่อยากสปอยดีเทลแต่ว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องราวที่มหัศจรรย์ที่มันทำออกมาได้ดีจาก True Story แต่ว่า
การดำเนินเนื้อเรื่องและการเล่าให้เห็นถึงชีวิตที่ดูเหมือนจะเป็นชีวิตธรรมดามากๆชีวิตหนึ่งนะแต่มันก็ดูมีความวิเศษมันดูมีความเรียลอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นภาพยนตร์ฟีลกู๊ดที่ตั้งแต่คุณดูตั้งแต่ต้นจนจบคุณไม่ได้รู้สึกเบื่อเลยแล้วมันก็ให้ความว้าวก็คือว่าเนี่ยเหมือนมึงดูไอ้พวกเจฟฟรีย์ดาร์เมอร์แล้วพวกเนี้ยมันเป็นเรื่องจริงไงมันก็เลยแบบว้าวอะไรเงี้ยเป็นไงให้พี่วงรูฟแมนน่าสนใจไหมก็น่าสนใจนะฟังพล็อตเรื่องแล้วน่าสนใจพล็อตเรื่องมันน่าสนใจแล้วเนี่ยพอมึงมาเปรียบเทียบกับโปสเตอร์มันก็คือแบบอะไรวะเป็นแบบขี่หมีแล้วก็ถือปืนก็งงๆว่ามึงจะทำอะไรประมาณนี้นึกว่าเป็นแบบหนังสปายนะอันนี้ที่ผมมาแนะนำแล้วก็อีกอันนึงที่จะมาพูดเล็กน้อยไม่ได้เป็นเชิงแนะนำหรอกแต่ว่าเคยพูดแนะนำไปแล้วในส่วนของ Beast Game ซีซั่น1ที่ผมติไปค่อนข้างเยอะผมอะไม่รู้ว่ามันมีแฟนๆดูอยู่หรือเปล่าแต่ว่า Beast Game ซีซั่น2มันจบไปแล้วนะมีภาคอัน2มาแล้วนะเงินรางวัลใหม่$5 ล้านเล่นคล้ายๆเดิมแต่มีการเปลี่ยนแล้วก็อัปเกรดมากขึ้นสำหรับคนที่เป็นแฟน Beast Game แล้วกันนะหรือคนที่ยังไม่ได้ดูแล้วตัดสินใจเลือกว่าจะดูดีไหมเนี่ยผมว่าซีซั่น2ทำได้ดีนะผมรู้สึกดีกว่าเดิมรู้สึกว่า Beast Game Mr. Beast มีความพยายามแล้วก็รับฟังฟีดแบ็กคือมันก็ไม่ได้เพอร์เฟกต์หรอกแต่ว่าอะไรที่คนมันติไปเยอะๆก็ดูเหมือนจะแก้ไขอย่างที่แบบว่าเกมที่มันไม่ได้ขึ้นกับเรามากมันขึ้นอยู่กับการแรนดอมของคนอื่นอะไรเงี้ยเราไม่ได้มีสิทธิ์ในการตัดสินใจในชีวิตเรามากขนาดนั้นอะอะไรเงี้ยโดนเอาออกไปเยอะแล้วก็หลายๆอย่างก็ดูมีความสมเหตุสมผลบิวดราม่าดีอะไรอย่างเงี้ยก็ดูได้ไม่ได้เพอร์เฟกต์ฟีลเหมือนดูวันพีซอะซีซั่น2ก็ทำดีกว่าซีซั่น1ไม่ผิดหวังนะแต่ว่าที่ผมจะมาชวนพี่บวงคุยเรื่อง Mr. Beast จะเป็นเรื่องของดราม่า Mr. Beast โอ้มีดราม่าด้วยเหรอคือดราม่าจากในไอ้ Beast Game ปะไม่ใช่คือใน Beast Game มีดราม่าแต่ดราม่านั้นมันไม่ได้มีอะไรที่คุยมากถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ทราบก็คือเนื่องจากว่ามันเป็นเกมโชว์ที่เรียกว่าเงินรางวัลใหญ่ที่สุดในโลกตอนนี้นะคือข้างในนั้นมันไม่ได้มีแค่$5 ล้านนะพี่บอกมันมีแบบว่ามันมีเหรียญทองด้วยถ้าเกิดว่ามึงไปดีดได้มันจะเพิ่มเงินรางวัลเป็น2 เท่าคือเป็น$10 ล้านเลยสามารถอัปเกรดแบบว่าท็อปอวอร์ดได้อะไรแบบนี้แล้วมันมีคนอัปเกรดได้แล้วมันได้$10 ล้านไปแล้วอะไรเงี้ยก็คือ$300 ล้านชนะก็คือชีวิตมึงแบบว่าพี่บงสามารถจ้างคนมานั่งดูกระเจียวพี่บง24 ชั่วโมงได้ไม่มีปัญหาทำได้ตลอดชีวิตพี่บงสามารถทำได้เงินก้อนนั้นมึงคิดดูว่ามันเปลี่ยนชีวิตคนขนาดไหนแต่ว่าไอ้ดราม่าที่มันเกิดขึ้นคือว่าพอมันเป็นเกมที่มันเป็นชิงแชมป์ใหญ่แล้วเนี่ยไอ้ตลาดพนันพี่บวงที่เรารู้จักตลาดพนันออนไลน์ที่ใครมันจะพนันทุกเรื่องตั้งแต่เลือกตั้งประธานาธิบดีสงครามที่อะไรแม่งก็เข้าไปพนันกันน่ะBeast Game ซีซั่น2ตลาดพนันแม่งบูมแม่งปั่นเยอะมันมีคนเข้าร่วมเยอะแล้วไอ้ยอดพนันมันสูงแล้วที่มันเป็นดราม่าคือมันมีไอ้เหี้ยตากล้องคนนึงที่อยู่ในทีมแม่งเข้าไปโดดไปในวงพนันตอนที่เขากำลังลอนช์ตัวสดออกมาแบบว่าไม่มีใครรู้แต่ทีมงานรู้แล้วกลายเป็นว่าไอ้เหี้ยทีมงานที่รู้คำตอบว่าจะเกิดขึ้นอะไรในซีซั่นหน้าในเอพิโซดหน้าแม่งไปดูดมาหลายเวทีพี่บอกคือแม่งชนะรัวๆไปแทงคำถามไหนได้หมดก็โดนจับได้โดนไล่ออกก็เป็นดราม่าเล็กน้อยแต่มันก็เรียกว่าเข้าใจได้นะแต่อันนี้ที่ผมจะมาถามพี่บวงคือความคิดเห็นพี่บวงเกี่ยวกับยูทูบเบอร์อันดับ1คนนี้พี่บวงพอเคยเห็นดราม่าเขามาบ้างมีการโจมตีของคนจำนวนมากในอินเทอร์เน็ต YouTube เมืองนอกแล้วก่อนที่ผมจะขึ้นมาไลฟ์เนี่ยเมื่อเช้าเนี่ยผมเห็นคลิปใหม่คลิปหนึ่งคลิปนี้มันชื่อคลิปว่าถ้าคนอยากจะไปเสิร์ชกดดูนะมันชื่อคลิปว่า Mr. Beast is what Karl Marx warned us Mr. Beast คือคนที่มาร์กซ์เป็นแบบว่านักปราชญ์ในสมัยก่อนได้เตือนเราเอาไว้เขาเตือนเรื่องของคือถ้าใครไม่ทราบคาร์ลมาร์กซ์เป็นเหมือนบิดาไอเดียของอะไรนะคอมมิวนิสต์ลัทธิคอมมิวนิสต์การแบ่งปันกันเพราะเขามองว่าการอยู่เป็นชนชั้นเนี่ยสร้างปัญหาให้กับมวลมนุษยชาติเราไม่ควรมีชนชั้นแล้วไอคลิปเนี้ยมันก็อธิบายว่าคาร์ลมาร์กซ์เคยพูดถึงอนาคตของระบบทุนนิยมว่ามันจะงอกเงยไปถึงไหนแล้วมันมีประโยคอยู่ท่อนหนึ่งที่มันอธิบายออกมาปุ๊บแล้วแม่งคือมิสเตอร์บีสต์พี่บวงคือคลิปมันจะบอกประมาณว่าสิ่งที่คาร์ลมาร์กซ์อธิบายว่านี่แหละพอทุนนิยมมันงอกล่างออกมาแล้วนะมันจะออกมาเป็นแบบไหนมันคือนี่เดี๋ยวผมลองเอาเฉพาะโค้ดสั้นๆก็ได้แล้วมาถามพี่บวงความคิดเห็นโค้ดหนึ่งที่คาร์ลมาร์กซ์พูดไว้ก็คือ
เขาพูดถึง capitalism ที่ future where every human interaction is reduced to a cold transaction ประโยคนี้คล้ายๆกับประโยคที่พี่บวงเคยพูดถึงชีวิตคนในเมืองแปลเป็นไทยคือเขาบอกว่าอนาคตของโลกทุนนิยมเนี่ยมันจะเป็นโลกที่ทุกๆการกระทำหรือปฏิสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์ซึ่งกันและกันเนี่ยมันจะถูกลดทอนมูลค่าไปจนเหลือกลายเป็นแค่ transaction ที่เยือกเย็นอันนี้แปลแบบมาจากภาษาอังกฤษนะก็คือแบบเป็นขาดจิตวิญญาณหรือเป็นการแลกเปลี่ยนจ่ายตังค์อันนี้คือบรรทัดแรกบรรทัดที่2 kindness is a commodity bought and sold for a profit ความใจดีความโอบอ้อมอารีเมตตากลายมาเป็นสินค้าที่ถูกซื้อและขายเพื่อกำไรอันนี้ข้อ2ข้อ3 human desperation is gamified ความไร้ซึ่งทางออกของมนุษย์ถูกเอามาใช้เอามาเล่นเป็นเกมแล้วก็ข้อที่4 charity is no longer an act of mercy but a high yield digital asset ก็คือการทำบุญบริจาคเนี่ยไม่ใช่การกระทำแห่งการแบบว่าเมตตาละแต่เป็น asset ทางออนไลน์ขนาดใหญ่ที่คุณสามารถใช้ในการสร้างผลกำไรได้มหาศาลไอ้เช่นนี่คำพูดคาร์ลมาร์กเหรอไม่เชิงเป็นคำพูดคาร์ลมาร์กแต่เป็นคำพูดสรุปของในคลิปนั้นถ้าไปดูไม่ใช่คำพูดคาร์ลมาร์กชัดก็ว่าคาร์ลมาร์กมันไม่น่าจะอยู่ในยุคที่มันมีอินเทอร์เน็ตหรือออนไลน์นะใช่พี่บวงคิดว่ากระแสของคนที่เขาไม่ชอบมิสเตอร์บีสที่ออกมาแจกตังค์แล้วก็ทำธุรกิจปั่นขึ้นไปเยอะๆแบบเนี้ยมันสมเหตุสมผลไหมหรือว่ามันไม่ได้เป็นเรื่องที่มันควรจะมาเกลียดกันไอสิ่งที่คนมุมหนึ่งมองว่ามึงแจกแต่มึงโชว์แต่มึงอวดเจตนาไม่ดีเป็นคนไม่ดีพี่บวงมองเรื่องนี้ยังไงเวลามองหลายๆดราม่าของมิสเตอร์บีสที่ผ่านมาก็พี่กันจอมพลังอ่ะเฮ้ยเกี่ยวอะไรโมเดลเดียวกันนี่พูดถึงมิสเตอร์บีสมันก็โมเดลเดียวกันน่ะโมเดลเดียวกันเหรอพี่บวงมันมีในหลายๆที่อ่ะแล้วก็แบบกสิกรอ่ะบัญชีเดิมอ่ะแต่ว่ามิสเตอร์บีสไม่ได้แปะบัญชีกสิกรนะก็มิสเตอร์บีสมันก็ไม่ได้แปะบัญชีกสิกรแต่ว่ามันก็ต้องหาผลประโยชน์อยู่ดีไงไม่ว่าทางใดก็ทางหนึ่งมิสเตอร์บีสมันจะเอาเงินจากไหนมาแจกอ่ะก็คิดง่ายๆแค่นั้นน่ะก็เขาก็ทำคอนเทนต์ให้คนดูไงแล้วก็ก็ใช่แต่ว่าเพียงแต่ว่าไอเงินจากการทำคอนเทนต์น่ะมันไม่พอแจกหรอกมันก็คือมันต้องมีสปอนเซอร์ใช่แล้วมันเหมือนสปอนเซอร์เนี่ยมันก็ต้องการคนที่มีอินฟลูเอนซ์เนี่ยมันก็คือเป็น give and take อ่ะมันเป็น transaction อย่างที่บอกพี่บวงคิดว่าที่คลิปนี้ที่ผมเห็นเนี่ยมันพูดมีน้ำหนักเหตุผลมากน้อยแค่ไหนที่ว่ามิสเตอร์บีสคือผลสำลิดความสำเร็จของผลผลิตเรียกว่าเป็นผลผลิตไม่เรียกว่าเป็นปีศาจกันเรียกว่าเป็นผลผลิตของระบบทุนนิยมว่าให้เกิดสิ่งแบบนี้ขึ้นมาผมว่าเขาพูดถูกเลยคือสำหรับผมเนี่ยเวลาผมพูดถึงพี่กันเลยผมพูดถึงมิสเตอร์บีสเนี่ยผมก็ไม่ได้มองว่ามันเป็นเรื่องควรหรือไม่ควรที่จะมีอยู่ผมมองแค่ว่ามันคือผลผลิตของระบบที่เรามีเฉยๆมันก็จะเป็นแบบนี้ใช่มันหลีกเลี่ยงไม่ได้คือมันเหมือนกับถ้าคุณจะเอา1+1มันก็ต้องได้2อ่ะนึกออกปะเข้าใจแต่ถามว่าผมจะเกลียดเลข2ผมจะไม่ชอบเลข2หรือผมจะชอบเลข2ไม่ใช่แค่มองว่ามันคือผลผลิตแต่ว่าพี่บุ๋มไม่มองว่าผลผลิตตรงนี้เนี่ยมันเป็นค่านิยมที่เราในฐานะมนุษย์เราก็บางคนเขาก็ไม่อยากส่งเสริมไงว่าเฮ้ยมึงเอาความสิ้นหวังความจนของคนเนี่ยมาเปลี่ยนเป็นคอนเทนต์อย่างเงี้ยมันไม่ให้เกียรติผู้อื่นนะมันมีเรื่องของผลกระทบส่วนอื่นๆด้วยอะไรผมไม่ได้มองงั้นไม่มองไงผมมองแค่ว่าถ้าโดยรวมแล้วเนี่ยมนุษย์เห็นพ้องต้องกันว่าไอ้เลข2เนี่ยมันไม่ดีสิ่งที่ควรจะทำไม่ใช่การโทษว่าทำไมถึงมีเลข2อยู่สิ่งที่ควรจะทำคือมึงก็เปลี่ยนดิมึงก็อย่าเอา1มาบวก1ดิถูกปะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราในสังคมเห็นพ้องต้องกันว่าคนอย่างมิสเตอร์บีสหรือคนอย่างพี่กันจอมพลังเนี่ยมันไม่ควรจะมีอยู่ในสังคม
มันไม่ใช่ว่าเราต้องไปไล่ฆ่าเขาเราต้องไปบอกให้เขาหยุดการกระทำนั้นหรือเราต้องไปไล่เขาออกจากประเทศหรือเราบอกว่าเขาผิดแต่เราต้องเปลี่ยนระบบของเราเพื่อไม่ให้มันเกิดคนแบบนี้นึกออกไหมแล้วเราจะเปลี่ยนระบบยังไงให้มันไม่มีคนแบบนี้ได้วะพี่บุ๋มในเมื่อมันเป็นโลกเสรีอ่ะก็มันเป็นทุนนิยมเสรีอ่ะมันเป็นระบบที่เราใช้อยู่ก็หมายความว่าเราไม่ได้มีความอยากจะเปลี่ยนในฐานะของมนุษยชาติไงมันยังไม่มันก็แค่เลวร้ายพอที่มนุษย์จะแบบเห็นพ้องต้องกันใช่ถ้าสมมุติว่าพี่บอกว่าอะไรจะเปลี่ยนยังไงก็แสดงว่าเราไม่ได้มีความต้องการอยากจะเปลี่ยนถ้าเรามีความต้องการอยากจะเปลี่ยนเนี่ยมันเปลี่ยนได้อยู่แล้วไอ้เชี่ยถูกว่ะจริงเห็นด้วยพี่บงI agree พูดได้ดีมากเลยตอนแรกเหมือนจะเปรียบเทียบกับพี่การไม่ได้นะแต่ว่ามันไม่เหมือนกัน100%หรอกแต่ว่ามันคือเนี่ยมันก็จะเกิดภาพคือแนวเดียวกันหมดอ่ะไอ้พวกแบบปาโบเอสโคบาไปขายยามาแล้วเอาเงินมาแจกคนให้คนรักแบบนี้มันสไตล์เดียวกันหมดมันคอนเซปต์เดียวกันนะถึงมันจะไม่ได้เหมือนกันเปียบแบบก๊อปแปะมันก็ต้องมีแบบรายละเอียดข้างในที่มันต่างกันมากแต่มันคือแบบเดียวกันมันคือการเอาเงินมาซื้ออินฟลูเอนซ์แล้วเอาอินฟลูเอนซ์ใช้สร้างเงินแล้วมันก็จะเป็นไซเคิลทำให้เงินที่สร้างขึ้นมันเยอะขึ้นเรื่อยๆนอกจากเรื่องนี้มันมีประเด็นอื่นอีกไหมเกี่ยวกับตัวมิสเตอร์บีสเนี่ยที่คิดว่ามันน่าจะมันดูเป็นปัญหาหรือพี่บุ๋มคิดว่าประเด็นอื่นไม่มีแค่เรื่องนี้แหละที่เขาคุยกันเยอะสุดละโอ้ยปัญหาประเด็นอื่นของมิสเตอร์บีสมันยิบย่อยมันก็เยอะแต่ว่าถ้าเป็นใจความหลักหรือเป็นปัญหาใหญ่ที่คนส่วนใหญ่มองนะผมก็คงจะเป็นเรื่องนี้เพราะว่าคนที่ไม่ชอบแคปิตอลิซึมก็จะไม่ชอบคนอย่างมิสเตอร์บีสเชี่ยแต่ก็ประสบความสำเร็จแบบจัดๆอ่ะแบบ cannot stop อ่ะใช่ก็ทำอะไรไม่ได้เพราะว่าต้องยอมรับว่าคนในโลกส่วนใหญ่อาจจะไม่ได้ชอบแคปิตอลิซึมแต่ว่าได้ผลประโยชน์มันไม่จำเป็นต้องชอบเว้ยคนเราอะแต่ว่ามันได้ผลประโยชน์ก็คือมันก็ต้องอยู่ในระบบนี้ต่อไปเชี่ยชัดเจนมึงไปดูดิไอ้พวกฝ่ายซ้ายอเมริกาที่บอกว่าแบบกูเกลียดแคปิตอลิซึมรวยๆทั้งนั้นก็ได้ประโยชน์จากแคปิตอลิซึมไม่มีใครอยากออกนอกอเมริกาไม่มีใครยอมสละสมบัติตัวเองเพื่อจะไปอยู่แบบคอมมิวนิสต์ที่เขาเชื่อใช่แบบไอ้พวกที่บอกว่าแบบเฮ้ยเราต้องอยู่กันแบบเท่าเทียมนะไอ้เหี้ยแม่งอยู่ในปราสาทมันอยู่ในปราสาทคนที่พูดอะรถมันมีมูลค่ามากกว่าชีวิตมึงอะไอ้คนที่พูดส่วนใหญ่เชี่ยมันตั้งแบบนี้ทั้งนั้นโหจะจัดนะนี่เอาความจริงมาคุยนะใช่เชี่ยก็ต้องยอมรับสภาพไปอะเราก็อยู่ในโลกเล็กๆของเราพี่บวงช่างแม่งถ้าเกิดว่าเชี่ยพี่บวงแม่เอาสักซีซั่นนะไปแข่งกับกูเปล่าบิ๊กบวงอะควงกระดอไปแบบ The Beast เราจะได้ไปแข่งเหรอทำไมวะมันก็ต้องมีกูไม่รู้ไงว่ามันสุ่มมามากแค่ไหนแต่กูว่าคนที่จะไปแข่งได้มันก็ต้องมีเส้นมีสายในระดับหนึ่งป่าวะเชี่ยโชว์ของก็ไม่ได้วะไม่รู้แฮะเชยเรื่องมิสเตอร์บีสจบไปนะอีกอันหนึ่งที่จะมาชวนคุยก็เป็นข่าวที่ดูแปลกหูแปลกตาผมมากในอาทิตย์นี้เรื่องของ Lion King พี่บวงข่าวเกี่ยวกับดราม่า Lion King พี่บวงเห็นไหมข่าวเนี้ยอันนี้ยังอยู่ในเรื่องของภาพยนตร์อยู่พี่บวงรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเห็นพอให้ผมพี่บวงเล่าก่อนก็ได้ว่าในมุมพี่บวงเนี่ยอันนี้คือเรื่องอะไรก็คือที่ผมเห็นเนี่ยมันมีพอดแคสต์ใช่ไหมของเมืองนอกเป็นพอดแคสต์แบบผมกับพี่บิ๊กนั่งคุยกันนั่นแหละแล้วเขาก็คุยกันเรื่องเพลงของ Lion King พี่บวงรู้จักไหมคือเหมือนคุยกัน3 คนก็ถ้าสมมุติว่าร้องเนี่ยผมว่าทุกคนแม่งก็ออกหมดพี่บวงร้องให้คนไอ้ที่มันร้องแบบน่าซื้อเพนยาอะไรอย่างงี้ใช่ปะพี่บวงแต่เราไม่รู้ว่าจริงๆมันร้องว่าอะไรพี่บวงไม่ใส่อินเนอร์เข้ามาด้วยพี่บิ๊กร้องเนี่ยผมไม่ค่อยมีอินเนอร์ไงนากันยาวากิชิบาจิคุมอันนี้มันเป็นเพลงของการ์ตูนเรื่อง Lion King คือทุกคนแม่งก็เคยได้ยินหมดอยู่แล้วใช่ไหมใช่แต่ว่าทีนี้เนี่ยในพอดแคสต์มันนั่งคุยกัน3 คนอะไรแบบนี้แล้วก็มันก็มีคนหนึ่งเปิดหัวข้อขึ้นมาบอกมึงรู้ไหมว่า
จริง ๆ แล้วเนี่ย เพลง Lion King แม่งร้องว่าไงถามเพื่อน คำถามน่าสนใจมากเลยนะคือใช่ เราทุกคนอะถ้าเป็นวัยเนี้ยไอ้ทั้งคนที่ทำพอดแคสต์และเราด้วยคือเราเติบโตมันกับไอ้นาสิคนเนี้ยแต่เราไม่รู้มันแปลว่าอะไรไงแล้วมันมีคนมันจะมาบอกไอ้เชี่ยมันก็เลยกลายเป็นคลิปที่มันไวรัลนี่คือประเด็นใช่คือตอนแรกกับมันถามก่อนว่ามึงรู้ไหมว่าร้องว่าอะไรมันบอกรู้แล้วมันก็ร้องให้ฟังไอคนที่ถามบอกมึงร้องผิดอ้าวนี่คือเพราะมันไม่ใช่ภาษาอังกฤษใช่มันเป็นภาษาเผ่าหนึ่งของแอฟริกาใช่มันมีหลายภาษาเท่านั้นแล้วมันเอาคนเผ่านั้นน่ะที่พูดภาษานี้ได้มาร้องให้ฟังก็คือเจ้าของภาษามาร้องบอกว่าจริงๆไม่ใช่แล้วมันก็ร้องให้ฟังปุ๊บแล้วเราบอกเอ้าร้องแบบนี้เหรออ๋อแล้วมันก็ถามต่อแล้วมึงรู้ไหมว่าไอ้ที่ร้องเนี่ยมันแปลว่าอะไรมันก็บอกไม่รู้แม่งก็เลยบอกว่าไอ้ที่ร้องเนี่ยก็คือแปลว่าเฮ้ยดูนั่นดินั่นสิงโตนี่ว่าโหชิบหายละ ก็คือไอ้หน้าอะไรนั่นแหละโอ้สิงโตโอ้ยซาเดอแบบเนี้ยนี่คือที่มันร้องมันก็เลยหัวเราะกัน มันก็ตลกมันก็เป็นคลิปที่ดีที่วิธีการอธิบายมันเป็นคลิปไวรัลแล้วอันนี้จบยังพี่บอกเล่าจบยังเนี่ยคืออันนี้มันคือยังไม่มีดราม่าอะไรคลิปนี้มันดูคนดูมันก็ตลกไงคนดูบอกโอ้เป็นแบบนี้เหรอวะเพิ่งรู้เลยเนี่ยมันก็ไวรัลเลยคนดูเยอะเลยแต่ปรากฏว่าดราม่ามันเกิดขึ้นตรงที่ไอคนแต่งเพลงเนี้ยเขาไม่พอใจคนแต่งเพลงนี้แบบออริจินอลคือเขาก็อายุเยอะแล้วเพราะ Lion King มันก็เก่าแล้วใช่ไหมฮะไม่พอใจก็เลยทักไปคุยหลังไมค์ก็แบบเฮ้ยคุณทำแบบนี้ได้ยังไงคุณเอาเพลงที่ผมแต่งที่แบบผมภูมิใจไปล้อเลียนแล้วเขาบอกว่าไอ้เพลงเนี้ยสำหรับเขาเนี่ยมันเป็นเหมือนเพลงที่ผมอธิบายไม่ถูกว่ะเหมือนเขามองว่ามันศักดิ์สิทธิ์ผมไปเอาคำแปลที่แท้จริงมาตอนที่เขาทะเลาะกันเนี่ยคืออันนี้ผมต่อจากพี่บวกนะสำหรับคนที่ไม่ทราบนะไอความขัดแย้งเนี่ยเกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดเป็นเรื่องฟ้องร้องพี่บวงรู้ไหมว่ามูลค่าการฟ้องร้องเท่าไหร่หลายร้อยล้านถ้าผมจำไม่ผิด$27 ล้านสหรัฐก็เป็นเกือบ1,000 ล้านบาทเกือบ1,000 ล้านบาทไอ้เชี่ยคนที่พูดเป็นคนแบบเป็นเหมือนคอมเมเดียนอายุน้อยๆมาจากซิมบับเวไอ้เหี้ยที่โดนฟ้องแล้วคนที่ฟ้องเนี่ยคนเขียนเนี่ยเขาบอกว่าคุณมีเจตนาในการจงใจบิดเบือนความหมายและลดทอนคุณค่าความศักดิ์สิทธิ์ของเพลง Circle Life เพลงนี้แล้วเขาบอกว่าจริงๆแล้วความหมายที่แท้จริงของประโยคที่ร้องว่าสิกันเนี่ยมาบากิชิวบาจิพุมโอ้นาแปลว่าขอถวายความเคารพแด่กษัตริย์เราทั้งหมดโค้งคำนับต่อหน้าพระองค์และด้วยพระองค์เราจะก้าวไปสู่ชัยชนะเขาบอกว่านี่คือความหมายที่แท้จริงมึงมาบอกว่าโอ้ยดูสิงโตนั่นสิยิ้มไม่ได้เฮียมันแบบว่าความหมายมันถูกบิดเบือนพี่บอกเลยว่าดูหมิ่นโดนนะแล้วอันไหนคือคำแปลที่แท้จริงคำแปลที่ผมพูดเมื่อกี้เนี่ยคือคำแปลจากไอ้เหี้ยคนเขียนบอกว่าแปลแบบนี้แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นมันเป็นคอนฟลิกต์คือไอ้เหี้ยคนซิมบับเวที่แปลมันบอกว่ามันแปลจากภาษามันแต่ว่าคนแต่งบอกว่ากูไม่ได้แต่งภาษามึงกูแต่งภาษากูแล้วของภาษากูมันแปลแบบนี้และไอ้เหี้ยคอมเมเดียนมันบอกว่าแต่ของภาษากูแปลแบบนี้มันก็เลยทะเลาะกันว่ามันแปลไม่เหมือนกันพี่บวงคนละภาษาเอ้าเรื่องนี้มันฟ้องร้องกันได้ด้วยเหรอมันได้เหรอวะถ้าสมมุติว่าคนไต้หวันอยากกินปลาแล้วพอบอกว่าปลาในภาษาไต้หวันคนไทยบอกเฮ้ยมึงพูดอย่างนี้ได้ยังไงพูดว่าอะไรก็ปลาภาษาไต้หวันใช้คำว่าอะไรหีสมมติคนไต้หวันบอกอยากกินปลาแต่ภาษาไต้หวันน่ะคำว่าหีมันแปลว่าปลาถูกป่ะบอกเจี๊ยหีเจี๊ยหีแต่จริงๆไม่ใช่ก็คือกูอยากกินปลาคนไทยไม่รู้มันจะไปฟ้องมันได้เหรอวะก็ถึงบอกนะผมว่ามันก็ต้องดูเจตนาดูหลายๆอย่างฟ้องมึงฟ้องได้แต่มึงชนะหรือเปล่าก็อีกเรื่องนึงที่เขาพิมพ์กันว่าแบบเชี่ยมึงหรือว่ามันมีน้ำหนักว่าหรือว่าเราอคติพี่บวงเราต้องไม่อคตินะวางใจเป็นกลางนะพี่บวงคุยใครก็ไม่มันเหมือนมันมีจิ้งจกคือก็
มันยังไงอะแต่ว่าถ้าสมมุติว่ามันเป็นเรื่องของภาษา มันไม่น่าจะแปลทั้งประโยคได้ปะวะอย่างคำว่าปลากับคำว่าหีเนี่ยมันก็แค่คำหนึ่งใช่ปะแต่ว่าถ้าสมมุติกูจะพูดเป็นประโยคภาษาจีนอ่ะมันไม่น่าจะมีประโยคภาษาจีนที่แม่งซ้ำกับภาษาไทยแล้วความหมายมันเปลี่ยนปะก็ใช่ก็ใช่นี่เราก็เลยไม่รู้ว่าแฟกต์ของใครมันชัดเจนกว่าใครอ้างใครแบบว่าโมเมแบบว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ประเด็นของผมคือว่าพี่บวงต่อให้มันจะคนละภาษาต่อให้มันจะแบบว่าคนละภาษาจริงหรือภาษาเดียวกันอะแต่มึงแปลเป็นว่าโอ้สิงโตไงพระเจ้าเนี่ยมันจะต้องฟ้อง900 ล้านจากไอ้เหี้ยนี่เหรอวะมันไม่เห็นมีเหี้ยอะไรน่าเกลียดเลยก็แค่เหมือนแบบว่าความหมายมันหายไปแต่มันก็ตกใจสิงโตอยู่ดีอะมันต้องฟ้องไหมหรือว่ามันพี่ผมคิดว่าเป็นสิทธิ์เหมาะสมหรือยังไงเรื่องเนี้ยคือผมคิดว่าฟ้องมันก็คงจะแบบว่าเผลอๆศาลไม่รับปะวะรับคือข้อเท็จจริงมันคือยังไงว่าแบบบอกว่าจะฟ้องเท่านี้แต่ไม่รู้ว่าฟ้องยังแบบนี้ปะหรือว่าฟ้องไปแล้ว อันนี้มันเป็นเรื่องที่น่าสนใจนะผมเข้าใจว่าที่มันเป็นข่าวเพราะว่ามันฟ้องไปแล้วพี่บวงก็คือศาลรับเรื่องไปแล้วนี่ผมเดานะผมถามคนทางบ้านเนี่ยคนทางบ้านรู้ปะข่าวเนี้ยข่าวซิโคนยาเนี่ยเป็นไงน่าสนใจนะมีข้อมูลไหมระหว่างนี้ผมจะศาลไม่มีทุกคนก็ยังงงว่าสรุปว่าศาลมารับเรื่องยังวะแต่เรียกว่าแปลกแล้วกันนะเรียกว่าเป็นเรื่องที่แปลกมากอะแล้วเป็นเรื่องที่แปลกที่เขาให้ความเห็นผมว่าน่าจะฟ้องแล้วเพราะว่ามันมาถึงประเด็นนี้แล้วประเด็นก็คือว่าเหมือนกับให้ข้อมูลเลยว่าถ้ามันเป็น stand up comedian เนี่ยคนแต่งเพลงบอกว่าเข้าใจผมเข้าใจว่ามันเป็นบริบทของการเอามาล้อเล่นแต่การที่คุณพูดบนรายการพอดแคสต์แล้วไม่ได้บอกว่ามันเป็นเรื่องล้อเล่นเนี่ยแล้วคุณบอกว่ามันเป็นเรื่องจริงเนี่ยแล้วมันดูจริงจังแล้วมันไวรัลแล้วคนดูเยอะขนาดที่ว่าไอคลิปเนี้ยกูก็ดูนะพี่บวงก่อนที่มันจะเกิดดราม่าเนี่ยเมื่อประมาณเดือน2 เดือนที่แล้วกูเห็นคลิปนี้แล้วกูก็ตลกแล้วกูรู้สึกว่าไอ้เชี่ยแม่งเจ๋งมากกูอยากแชร์ว่ะคือมันเป็นกิมมิคไอเดียใหม่ที่เราอยากจะแชร์กับคนเจเนเรชันเราบ้างมันเป็นเรื่องใหญ่ที่มันไวรัลไปไกลมากแล้วก็เนี่ยมันก็เลยเป็นเรื่องเป็นราวก็คือจริงๆอ่ะอันเนี้ยมันไม่ใช่ครั้งแรกที่มีคนออกมาบอกว่าเพลงนี้แปลว่าเฮ้ยดูดิอันนั้นน่ะสิงโตไม่ใช่คนแรกเหรอไอ้คำแปลเนี่ยมันมีอยู่ในอินเทอร์เน็ตมาเป็น10 ปีแล้วนะพี่บิ๊กจริงไหมเนี่ยผมเคยได้ยินเรื่องนี้ตั้งแต่ตอนผมเป็นวัยรุ่นแล้วแต่มันไม่ใช่ไวรัลมันแค่แบบว่ามีเหมือนแบบเป็นโพสต์ในนายแก๊กอะไรแบบเนี้ยมันเป็นแนวนั้นน่ะมันเป็นเหมือนแบบเป็นความรู้ที่หาได้ในเน็ตมานานมากแล้วอะแต่ว่าถ้าเกิดว่าให้เราเดาจริงๆพี่บวงมันก็น่าจะแปลประมาณนี้นะพี่บวงไอ้เหี้ยคำว่านาซีคนยามันไม่น่าจะแปลอะไรเป็นยืดยาวแบบขอถวายความเคารพแด่กษัตริย์อะไรเงี้ยมันดูแปลกๆอ่ะกูไอ้นาซีคนยาได้บอกว่าโอ้ยสิงโตเฮ้ยมันก็ดูใช่ใกล้เคียงดีอะฟิลอะใช่ไหมน่าจะมีปัญหาเรื่องของคนแต่งนะผมรู้สึกว่าเชี่ยไม่ต้องทำขนาดนี้ก็ได้มั้งแปลกชิบหายเลยคราวนี้จะดีกลายเป็นคนมันก็รู้สึกลบกับเพลง Circle of Life โหเพลงนี้ผมชอบด้วยพี่วงเมื่อก่อนเป็นเพลงในดวงใจใช่เชี่ยคือผมกำลังคิดแต่ว่าอันนี้มันก็คงจะอ้างอิงจากกระบวนการของศาลไทยที่ผมพอจะมีความรู้บ้างนะเขาฟ้องกันในต่างประเทศใช่ไหมแต่ว่าถ้าสมมุติจะฟ้องแล้วสามารถเรียกค่าเสียหายได้อะถ้าอ้างอิงจากในศาลไทยคือมึงต้องพิสูจน์ให้ศาลรู้ว่าไอคลิปไวรัลนั้นน่ะมันทำให้มูลค่าของเพลงนี้มันลดลงไปซึ่งลองมานั่งคิดกันน่ะผมว่าการที่แม่งเห็นคลิปไวรัลคลิปนั้นน่ะมันน่าจะอยากกลับไปดู Lion King มากกว่าการที่แบบเฮ้ยเชี่ยเพลงเป็นปัญญาอ่อนว่ากูไม่ดูแล้วใช่มันน่าจะมาหาทางพรูฟว่าไอ้ที่สุดท้ายแล้วมึงไม่เสียเรื่องอะไรมันไม่ได้ไปทำให้เป็นเรื่องแย่นี่มันแค่แบบไม่ได้แปลเหมือนมึงเท่านั้นเองไม่ได้แปลโหดๆแปลแบบเป็นราชาศัพท์อะไรเงี้ยมันไม่ได้ทำให้แบรนด์ Lion King มันเสียหายหรือว่าเสียมูลค่าผมก็เลยงงว่ามันยังไงก็เป็นเรื่องที่แปลกดูดีเหมือนกันแล้วผมก็ไม่รู้ว่าไอ้เหี้ยคนซิมบับเวคนนั้นมันจะใช้ชีวิตต่อไปยังไงนะสันเลยมุกอุตสาห์แบบเวิร์กแล้วพี่อ่วงดังทั่วโลกอ่ะโดนไป$27 ล้าน โอ้ my god bro แล้วไอ้เรื่องนี้พี่บวงอันนี้ผมจบแล้วนะเรื่อง Lion King นะผมจะมาถามอีกเรื่องนึงช่วงนี้ในกลุ่มบิ๊กบวงอ่ะมันคุยกันเรื่องการ์ดผมเห็นไฮป์การ์ดไอ้วงการโปเกมอนที่แบบว่าเขาบอกว่าเลิกซื้อทองมาซื้อการ์ดโปเกมอนดีกว่า
พุ่งไปแบบ โปเกมอนเหรอ พรีออเด ผ อ ม ร์ ผมนึกว่าหมายถึงการ์ดวันพีซอะไรอย่างงี้สิ มันมีหลายตัวเลยตอนเนี้ยไอพวกการ์ดมังงะอนิเมะที่มันมาเป็นเทรนด์ของการสะสมของแล้วแบบว่าเขาบอกว่าพรีออเดอร์แม่งพุ่งไปเป็น10 ล้านอ่ะไอเรื่องนี้นี่พี่บุ๋มพอจะทราบอะไรบ้างไหมผมมารู้น้อยมากเลยแต่ผมเห็นคนมันคุยกันเยอะว่าไอเชี่ยอะไรเทรนด์นี้มันมาจากไหนแล้วก็ทำไมราคามันต้องไปขนาดนั้นวะมันอันตรายไหม มัน อะไร ก็ เงี้ย เหมือนของที่มันเป็นเทรนด์ทุกอันที่ผ่านมาก็ลุกช้าจ่ายรอบวง ก็แค่นั้นอ่ะลาบูบูอ่ะพี่บิ๊ก น้อง ลุ ตุ๊ ก ก ช้า ตา จ่ายรอบวง ตุ๊กตาบลาย เออ ประหลัดขิก เขาก็ปั่นกันแบบว่าใครลุกช้าก็จ่ายรอบวงแค่นั้น อันนี้มันใช้กฎข้อเดียวเหมือนกันเหรอ โอ้มันเหมือนกันหมดอ่ะมันพอมันมีกระแสปุ๊บมันก็ต้องมีคนแบบอยากมาปั่น แล้วก็ทำกำไร เพราะฉะนั้นไอ้ที่เราเห็น10 ล้านนี่ก็ ลูกช้าจ่ายรอบวง ใช่ ไม่มีอะไรพูดมากกว่านี้ จบแค่นี้ง่าย ก็ถ้าเอาแบบเบสิกว่าสำหรับใครที่อยากจะเข้าไปทำกำไรอ่ะมันก็แค่นั้นนะครับ มันก็ต้องรู้แค่นั้น ๆ อืม แต่ว่าถ้าจะให้พูดละเอียด ผมว่ามันก็คงจะต้องเป็นคนที่แบบ มันมีอยู่แล้วคนที่หากระแส แล้วก็ทำกับทุกอย่างแบบลาบูบูมาก็ไปทำตั้งแต่เจ้าแรก ๆ แล้วก็ได้กำไร แล้วก็การ์ดมาก็ไปทำแล้วก็ได้กำไรตุ๊กตาบายมาก็ไปทำแล้วก็ได้กำไร มันมีอยู่แล้ว แต่คนพวกนั้นเขาก็จะมีโน้ตฮาวมีวิธีการ เขาแบบมาต้นน้ำอ่ะเขารีบเข้า มี มา ระบบใช่ เซตแรกก่อนอะไรอย่างงี้ มันก็เป็นธุรกิจขายพวกแบบของมีมูลค่าทางใจของนิชอะไรอย่างเงี้ยนะพี่บวง คือ ใช่ มันจะเรียกว่ามันสูญเสียหมดไหมคือผมก็เห็นไอรายการพรสตาร์ที่ไม่ใช่หนังโป้นะอีกครั้งหนึ่งเป็นบริษัทช่อง YouTube โรงรับจำนำที่อเมริกา แล้วมันก็มีตลาดซื้อขายการ์ดโปเกมอนที่มันจะใส่ในกรอบ แล้วมีบริษัทคิวเรตคือเขาจะใส่กรอบแล้วตีราคาเลยว่า เฮ้ย หลายๆชิ้นเนี่ยมันถูกนับเป็นของมีมูลค่า เพราะมันเป็นไอเทมแรร์หรือมันเป็นของไม่กี่ชิ้นเป็นสเปเชียลอีดิชั่นอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีราคานะพี่บงแล้วก็ดูเหมือนแบบอยู่ยั้งยืนยงนะแต่ว่ามันต้องเป็นแบบแรร์มากๆเป็นของนี้ คือความต่างระหว่างของปั่นกับของที่มีราคามันคือฟันดัมเมนทัลหรือมันคือพื้นฐานของชิ้นนั้นๆนึกออกใช่ไหมซึ่งถ้าเอาแบบเบสิกเลยก็คือเรื่องของ scarcity ก็คือความหายากแต่ว่าไอ้ที่เป็นกระแสส่วนใหญ่มันไม่ได้หายากก็คือมันผลิตออกมาแบบเยอะมากๆแต่ว่ามันมาปั่นว่าอันนี้มันหายากอันนี้มันแรให้คนมันกลัวว่าแบบเฮ้ยถ้าไม่ซื้อตอนนี้เดี๋ยวจะได้ของราคาแพง มันคือความต่าง มันมีของที่มันมีมูลค่าอยู่จริงๆแล้วก็มีเหตุและผลว่าทำไมมันถึงมีมูลค่าแต่มันไม่ใช่กระแสนี้แน่ๆพี่บุ๋งจะขายทองไปซื้อการ์ดโปเกมอนไหมวันพีชคงไม่ซื้ออ่ะเพราะว่าผมไม่ได้มีโน้ตฮาวไม่ได้มีความรู้อะไรเรื่องนี้เราก็เข้าไปเล่นไม่ได้นะขี้เกียจก็ระมัดระวังนะเรื่องนี้นะคุยกันเยอะมากเลยในกลุ่มผมก็ไม่ค่อยรู้มากแต่ว่าเงินก้อนใหญ่นะอย่าตัดสินใจอะไรสุ่มสี่สุ่มห้านะเน้นเอาแบบว่าเซฟปลอดภัยแล้วไอ้เรื่องดราม่าที่คุยกันเรื่องของคนไทยคนญี่ปุ่นด่ากันเรื่องแกะมาม่าเติมน้ำร้อนก่อนจ่ายตังค์เนี่ยพี่บวงอันนี้มีประเด็นจะพูดไหมหรือว่าโคตรอันนี้ผมเห็นแต่ผมไม่ได้ไปดูรายละเอียด What the hell bro เลยรายละเอียดมันคือคนไทยไปญี่ปุ่นแล้วไปร้านสะดวกซื้อที่ญี่ปุ่นใช่ไหมใช่แล้วก็แกะมาม่าไปเติมน้ำร้อนแล้วค่อยไปจ่ายตังค์ใช่แล้วคนญี่ปุ่นก็เลยถ่ายคลิปมาด่าว่าทำอย่างนี้คนไทยน่าจะเป็นคนไทยเพื่อนกันนี่แหละถ่ายกันเองเอาไปลงปกติแต่ว่าคนญี่ปุ่นมาเห็นแล้วก็ด่าประมาณว่าอัดอั้นเก็บกดว่าคนไทยเนี่ยแม่งไม่มีการศึกษาแม่งก็เลยทำอะไรกันแบบนี้ซะส่วนใหญ่โอ้โหด่ากูกับสาคนเลยคนพวกนั้นก็เดือดพี่บวงก็ด่ากันเข้าไปวอด่าไอ้เหี้ยคนญี่ปุ่นแม่งก็เดือดแล้วตอนนี้การเมืองแม่งก็ลุกแล้วก็ด่ากันกลายเป็นว่าโอ้โหพันธมิตรแม่งก็แตกพี่บวงว่ายังไงเรื่องเนี้ยพี่บวงมีความเห็นไหมเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ผมไม่รู้รายละเอียดเลยว่าในคลิปมันเป็นยังไงเพราะว่าเนี่ยช่องแชทบอกว่าผิดแน่นอนเพราะว่าพนักงานเขาก็ตักเตือนแต่ว่าถ้ามานั่งคิดในมุมนึงอาจจะบอกว่าชาวเน็ตญี่ปุ่นรีแอคเกินไปหรือเปล่า
ผมมองเหมือนพี่บวงเลยไม่น่าจะเป็นประเด็นอื่นก็คือผมไม่คิดว่าทุกคนเป็นอย่างนั้นหรอกมันก็น่าจะเป็นคนที่อาจจะอารมณ์เสียหัวเสียหรืออาจจะอัดอั้นโกรธกับเรื่องนี้อยู่แล้วหรือเป็นคนส่วนน้อยที่อาจจะมีความแอนตี้คนต่างชาติไหมอย่างเงี้ยมันต้องมีอยู่แล้วผมว่ามันมีทุกที่แล้วผมก็ไม่ได้คิดว่าคนญี่ปุ่นน่ะเขาจะมีนิสัยที่จะถมถุยด่าหรือว่าดูถูกเหยียดหยามคนไทยขนาดนั้นผมว่ามันไม่ได้ represent อะไรเลยผมก็เลยไม่เข้าใจว่าทำไมมันต้องทำให้มันเป็นเรื่องใหญ่ระหว่างประเทศนะถ้าเกิดว่ามันคุยกันเยอะขนาดนั้นนะผมคิดว่าคนประสาทแดกมันก็มีอยู่ทุกที่อ่ะมันไม่ได้มีอยู่แค่ในไทยอ่ะที่ญี่ปุ่นมันก็ต้องมีอยู่แล้วมันก็ต้องมีทุกที่ก็ไม่ต้องมีความเจ็บปวดอะไรก็คือเราทำผิดจริงไหมก็ถ้าเราทำผิดจริงแล้วก็ควรจะรับฟังแล้วก็ปรับปรุงแก้ไขเพราะว่าเรื่องหนึ่งที่เป็นตัววัดคือวัฒนธรรมมารยาทวัฒนธรรมของแต่ละพื้นที่นั้นๆแต่ละประเทศมันก็มีระบบระเบียบของเขาซึ่งผมเข้าใจว่าไอ้รูปแบบของร้านสะดวกซื้อเนี่ยคนที่เขารู้อยู่แล้วเขาก็รู้แต่บางคนมันก็ไม่รู้เราก็บอกตักเตือนกันดีๆไม่จำเป็นต้องคือมันไม่ได้เป็นคนทำอะไรที่มันนิสัยไม่ดีมันแค่ไม่รู้ไอ้เหี้ยคนไม่รู้ไม่ควรจะด่าเสียหมาขนาดนั้นมึงก็แบบโหพี่ชายจ่ายตังค์ก่อนแล้วค่อยมาทำอย่างนี้ได้ไงมาเติมมากดเอาของมันยังไม่จ่ายตังค์แล้วเขาคนอธิบายว่าถ้าเป็นของเวฟเนี่ยเวฟก่อนแล้วค่อยจ่ายตังค์แต่ถ้าเกิดว่ากดน้ำร้อนเนี่ยต้องจ่ายตังค์ก่อนนะต้องแกะอะไรเงี้ยมันก็มีคือคนมันก็ไม่รู้มันก็ไม่ใช่เรื่องที่จะต้องนั่นผมก็คิดว่าใช่มันเป็นเรื่องที่ถ้าผมจินตนาการนะก็คือพนักงานเขาก็เตือนหน้างานก็จบมันก็แค่นั้นอย่างแบบเวลาผมไปเซเว่นเนี่ยถ้าผมบอกว่าพี่เวฟนี้ให้หน่อยพี่เขาก็บอกว่าอ๋อจ่ายตังค์ก่อนนะคะมันเรื่องมันแค่นั้นน่ะนึกออกใช่ไหมผมก็เลยคิดว่ามันคงเป็นแบบว่าคนที่เขาประสาทแดกที่เขารีแอคเกินไปก็ระมัดระวังแค่นั้นเองเราทำผิดพลาดก็ขอโทษไม่ต้องหาผู้ผิดอะไรเยอะมากก็ใจเย็นๆเนาะเชื่อคุยอะไรกันเป็นเรื่องเป็นราว2-3 วันอ่ะเรื่องนี้เรื่องแกะมาคนไม่คุยกันเป็นหมื่นพี่บ่วงกูงงมากเลยว่ามันมีอะไรที่จะต้องติดตามไหมเดี๋ยวกูตกข่าวไหมกลัวแบบ fear of missing out ไม่น่ามีนะเรื่องนี้มันน่าจะแค่แบบมันแบบเป็นเรื่องเล็กที่คนมันเอาไปทำเป็นเรื่องใหญ่กันเองแล้วเรื่องของดรูสกี้คอสเพลย์เป็นเอริก้านี่มันอะไรพี่บ่วงเป็นยังไงก็ก็ต้องเท้าความก่อนคือหลายๆคนน่าจะรู้จักคุณชาลีเคิร์กแต่ว่าสำหรับใครที่ไม่รู้จักเนี่ยก็เรียกว่าเป็นคนที่มีชื่อเสียงทางด้านการเมืองของทางฝั่งอเมริกาคนหนึ่งนะครับแต่ว่าเขาเสียชีวิตแล้วเราเคยคุยกันไปแล้วชาลีเคิร์กปีที่แล้วเนี่ยคือเขาโดนรอบสังหารทีนี้พอเขาเสียชีวิตไปเนี่ยก็คือเขามีภรรยาแล้วก็ลูกภรรยาเขาเนี่ยชื่อว่าเอริก้าเคิร์กคือถ้าใครที่ติดตามเนี่ยตอนที่ชาลีเสียชีวิตเอริก้าเคิร์กซึ่งเป็นภรรยาเนี่ยคือทำตัวแย่มากเหรอแบบว่าไปผมไม่ได้ตามเหมือนกับใช้การตายของชาลีเป็นตัวหาเงินเฮ้ยโอ้โหพี่บุ๋มพูดงี้แรงมากเลยนะก็ถ้าใครที่ติดตามก็จะเห็นว่ามันเป็นแบบนั้นมันเป็นยังไงวะเล่าไปดิคือแบบว่าคุณลองนึกภาพนะผู้ชายเป็นคนที่ต่อสู้ทางการเมืองแล้วถ้านึกภาพในไทยให้แบบฟิกเกอร์ที่เป็นผู้ชายต่อสู้ทางการเมืองพี่บิ๊กคิดถึงใครเป็นหม่อมปื้มก็ได้สมมติหม่อมปื้มพูดถึงประเทศไทยเนี่ยพูดถึงประเทศไทยสมมติตัวละครขึ้นมาพี่หม่อมปื้มใช่หม่อมปื้มโดนรอบสังหารโอ้โหเมียหม่อมปื้มออกมาจัดงานแล้วก็บอกว่าดิฉันเนี่ยให้อภัยคนที่รอบสังหารแล้วก็พยายามสร้างชื่อเสียงให้ตัวเองอะไรแบบเนี้ยนึกออกปะเข้าใจนึกภาพออกคือภาพมันจะออกมาแบบนั้นน่ะมึงดูแล้วมึงจะแบบเฮ้ยไอ้เชี่ยทำไมมึงทำอะไรแบบนี้วะไอ้เชี่ยภาพมันเป็นประมาณนั้นสำหรับเอริก้าเคิร์กไฮมันใหญ่มากแล้วผมเข้าใจว่าที่มันเป็นอย่างนั้นนะพี่บวงไอ้เมเยอร์ของเมืองมันมีการแต่งตั้งให้มันมีวันชาลีเคิร์กเพื่อเป็นการแบบล้ำลึกถึงนี่เป็นวันแบบเหมือนวีรบุรุษไอ้เหี้ยมันก็เลยเป็นเรื่องนั้นนะเรื่องเป็นราวใช่ไหมพี่วงต่อก็อันนี้มันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตั้งแต่ปีที่แล้วก็คือตอนที่เขาเพิ่งเสียแล้วมันก็กลายเป็นว่าเอริก้าเคิร์กมันเป็นเหมือนอินฟลูเอนเซอร์คนหนึ่งขึ้นมาเลยคือดังจัดไปที่ไหนก็คนแห่เต็มแต่ทีนี้ที่มันมาเป็นดราม่าที่พี่บิ๊กพูดถึงตะเกียก็คือมันมีเป็นเหมือน
ตลกคนหนึ่งของฝั่งอเมริกา ชื่อว่าดรูสกี้เหรอถ้าไปเสิร์ชภาพดูหลายๆคนน่าจะเคยคุ้นหน้า เป็นตลกคนหนึ่งที่ค่อนข้างดังดรูสกี้เนี่ยมันรู้สึกว่าไอการกระทำของเอลิก้าเคิร์กเนี่ยแม่งไม่ดีเลยว่ะแม่งเป็นคนที่แบบมึงทำอย่างนี้ได้ยังไงผัวมึงตายไปแล้วออกมาทำแบบนี้น่าเกลียดมากแม่งก็เลยไปจ้างนักแต่งหน้ามาแล้วก็บอกว่าเฮ้ยมึงแต่งให้กูเป็นเหมือนเอลิก้าเคิร์กหน่อยดิเหมือนคอสเพลย์เป็นเอลิก้าเคิร์กเชี่ยแล้วคอสเพลย์อย่างเหมือนทำไมแต่ว่าดูสกี้มันเป็นคนดำดูสกี้เป็นผู้ชายอ้วนๆผิวดำเอลิก้าเคิร์กเป็นผู้หญิงผิวขาวผมบอลตัวเล็กๆแล้วมึงนึกภาพผู้ชายอ้วนๆตัวใหญ่ๆผิวดำคอสเพลย์เป็นผู้หญิงผิวขาวผมบลอนด์แล้วมันจะเหมือนได้ยังไงวะพี่บ่วงเอาเครื่องสำอางมาโบะจนหน้ามึงแบบว่าเป็นหน้าขาวๆอ่ะแล้วก็ใส่วิกผมเป็นผมบลอนด์แล้วพยายามปิดให้หน้ามันดูเรียวๆอ่ะมันก็คงไม่เหมือนให้มันดูเหมือนแบบหน้าแล้วแต่งหน้าให้เหมือนเรียกว่าแล้วก็แบบไปเรียนแบบท่าทางตอนที่เอริก้าเคิร์กขึ้นเวทีแล้วก็แบบตอนที่แบบสามีเพิ่งตายใหม่ๆมาขึ้นเวทีดีดาพูดนี่พูดนั่นอะไรเงี้ยรูสกี้ก็เรียนแบบเอริก้าเคิร์กแม่งขึ้นแล้วคุณคิดดูว่าใครที่ไม่ได้ตามข่าวนะคุณคิดดูว่าเอริก้าเคิร์กแม่งใช้การตายของชาลีสร้างชื่อเสียงให้ตัวเองขนาดไหนแม่งสนิทกับรองประธานาธิบดีรองประธานาธิบดีของสหรัฐปัจจุบันคือเจดีแวนซ์ใช่เจดีแวนซ์ตอนที่มีดราม่าเนี่ยเจดีแวนซ์ออกมาทวีตด่าไอ้ดูสกี้ว่าแบบมึงทำอย่างนี้ได้ยังไงเนี่ยไอ้ดูสกี้คือคนซ้ายเอริก้าคือคนขวาแล้วตรงกลางก็คือตอนที่ดูสกี้มันคอสเพลย์เป็นเอริก้าเคิร์กโคตรเฮี้ยพี่วง ก็มีความเฮี้ยอยู่อะในระดับนึงอะก็เข้าใจว่าทำไมเขาโกรธอะแล้วยังไงต่อมันก็เลยเป็นดราม่าแล้วเอริก้าเคิร์กโกรธมากจนแบบว่าเหมือนจะฟ้องดูสกี้แล้วก็ส่งโนติสไปหาดูสกี้ชาวเน็ตแม่งก็เลยดราม่าเลยชาวเน็ตแม่งบอกไอ้เชี่ยตอนผัวมึงโดนรอบสังหารมึงให้อภัยคนฆ่าผัวมึงแต่ตอนมึงโดนล้อมึงยอมไม่ได้แค่มึงโดนล้อโดยเฉพาะว่าต่างชาติเนี่ยเรื่องโดนล้อนี่เขาไม่เอามาเป็นประเด็นนึกออกปะคือถ้าคุณจะเห็นว่ามีมการล้อผู้นำต่างชาติมันจะเยอะมากล้อไอ้ทรัมป์เป็นแบบเป็นแครอทเป็นเชี่ยอะไรมันล้อกันเต็มไปหมดมันก็เลยเสียงมันเลยแตกไปสองฝั่งไงฝั่งนึงก็แบบเฮ้ยมึงไปล้อผู้หญิงได้ไงมึงบูลลี่ผู้หญิงอีกฝั่งนึงก็แบบไอ้เชี่ยมึงเทคโจไม่ได้เหรอวะแล้วมึงแม่พระไม่ใช่เหรอไอ้เหี้ยคนฆ่าผัวมึงยังให้อภัยเลยคนมาล้อมาแต่งตัวตามแค่นี้มึงโกรธเป็นฟืนเป็นไฟมึงใช้บรรทัดฐานอะไรวะเนี่ยแม่งก็เลยตีกันแม่งตีกันมั่วเลยแล้วอันนี้เป็นดราม่าใหญ่ของต่างชาติแล้วในมุมของคนที่มองจากภายนอกไกลๆเนี่ยเรารู้สึกว่าฝั่งไหนมันมีน้ำหนักกว่าระหว่างแฟนของชาลีเคิร์กอาจจะมีความประพฤติหรือความคิดที่อาจจะแบบดูแปลกๆจริงๆหรือมันก็ไม่เหมาะที่มึงจะไปล้อเขาแบบนั้นในสถานการณ์ชีวิตเขาแบบนี้ที่เขาเพิ่งสูญเสียสามีในครอบครัวไปอะไรอย่างงี้พี่บ่งมองไปทางไหนมากกว่าเพราะว่าอันนี้มันมองทางเดียวไม่ได้แล้วมันขัดแย้งละคือผมว่าถ้าคุณไปตามจริงๆอ่ะการกระทำของเอริก้ามันไม่เหมาะเลยเว้ยคือผมไม่ได้อธิบายให้คุณเห็นภาพเท่าไหร่แต่ว่าคุณลองนึกภาพว่าแม่งไปออกแบบเป็นเหมือนพี่วิเคยเห็นไอเวทีคอนเสิร์ตที่แม่งแบบว่าก่อนที่มันจะโชว์ตัวศิลปินอ่ะแม่งให้ศิลปินไปยืนอยู่ตรงแท่นที่มันจะสปริงตัวขึ้นไปแล้วมันจะกระโดดถ้าให้นึกเห็นภาพคือพี่วิเคยดูโชว์ของกังนัมสไตล์ป่ะเคยดูไซไอตัวกังนัมสไตล์ที่แม่งแบบสปริงขึ้นมาแล้วแม่งกระโดดขึ้นมาแบบขึ้นมาเงี้ยเอริก้าเคิร์กแม่งทำแบบนั้นตอนที่ชาลีเพิ่งตายอ่ะมึงคิดดูดิว่ามันเหมาะสมไหมอ่ะตอนที่เขากำลังแบบหูร้องไห้แบบไอ้เชี่ยเราสูญเสียคนต่อสู้ทางการเมืองไปอ่ะเมียแม่งทำแบบนั้นอ่ะมึงจะแบบเฮ้ยไอ้เฮียมึงทำอย่างนี้ได้ไงวะมีคนบอกว่าอันนั้น AI ใช่ป่ะเนี่ย The Real Jazzy Joy เนี่ย The Real Jazzy Joy เขาบอกมันไม่เชิงว่ามีแค่อันนั้นอย่างเดียวมันมีอันอื่นด้วยมันมีหลายบริบทที่แบบว่าพูดแล้วแบบแม่งพูดแปลกๆอ่ะอะไรอย่างเงี้ยถ้าอันนั้น AI เนี่ยมันก็อาจจะเป็นความผิดผมว่าอันนี้ผมโดน AI หลอกแล้วแต่ว่ามันมีเยอะมากมันไม่ใช่มีแค่เรื่อง AI อย่างเดียวเขาเรียกว่ามองเห็นไปเรื่อยๆมันก็มีพฤติการของการที่ว่าเขาดูแบบว่าอาจจะนะนี่ผมไม่รู้แต่ว่าหาประโยชน์จากการเสียชีวิตของคือถ้าคุณไปตามอ่ะแม่ง
ม่งมีเป็นคนขุดขึ้นมาว่าแบบไอ้เชี่ยมันเคยนอกใจคนอื่นด้วยหรือเปล่าอะไรเงี้ยมันเยอะแบบมันนับไม่ถ้วนอ่ะไอ้ดราม่าเรื่องเนี้ยที่แบบว่ามันเป็นมหากาพย์มาก่อนอ่ะแต่ว่าการที่เขามีดราม่าเรื่องอื่นมันก็ไม่ได้เป็นประเด็นที่ว่าเขาสมควรจะถูกล้อหรือไม่อย่างไรมันคนละเรื่องกันถูกไหมมันแยกกันไหมเรื่องนี้หรือว่าพี่บ่วงมองแต่ว่าคำถามมันก็กลับมาเรื่องเดิมไงว่าเอ้ยมึงแค่โดนล้อนี่มึงโกรธเป็นฟืนเป็นไฟเลยเหรอแต่ว่าไอคนที่ฆ่าผัวมึงให้อภัยมึงใช้บรรทัดฐานไหนคำถามนี้มันยังอยู่ไงนึกออกไหมมันบรรทัดฐานไหนคือเข้าใจได้ว่าถ้าโดนล้อแล้วโกรธแต่ว่าถ้าโดนล้อแล้วโกรธเนี่ยไอการที่คนมาฆ่าคนรักมึงอ่ะมันต้องระดับไหนอ่ะมันหรือว่ามันคนละเรื่องพี่บิ๊กว่ามันสมมุติว่าเรายกตัวอย่างนะถ้าเกิดว่าเรามองว่าเราเป็นเอลิก้าแล้วเราสูญเสียสามีไปแล้วโอ้โหตอนนี้แน่นอนว่ามันมีผลประโยชน์กลับเข้ามาผลตอบแทนมหาศาลผมว่าเอลิก้าก็ได้ชีวิตใหม่แม้จะไม่มีเคิร์กก็ตามแต่ว่าชีวิตไม่แย่กว่าชีวิตดีกว่าเราอ่ะพูดง่ายๆก็พูดตรงๆแต่การที่เขาเรียกว่าพูดออกสู่ไมค์ว่าเขาก็พยายามจะให้อภัยเพื่อไม่ให้แบบว่าความเกลียดชังมันสไปรัลแล้วซ้ายขวามันตีกันแต่ว่ามันไม่ได้หมายความว่าเวลาเขาโดนล้อเขาจะแบบว่าไม่พอใจแล้วโต้ตอบไม่ได้ไหมนะถ้าเกิดว่ากูเสียแฟนกูไปแต่กูโดนเล่นงานกูโดนโจมตีกูก็เล่นไม่ใช่ว่ากูต้องให้อภัยคนที่มาฆ่าภรรยากูนี่แต่ว่ากูก็สามารถฟ้องคนที่มันมาล้อกูได้กูแบบรำคาญหงุดหงิดไอ้เชี่ยได้ไหมสมมุติว่าเรามองเป็นภาพนี้มันจะเริ่มเป็นยังไงมันเลยจะทำให้คนตั้งคำถามไงว่าแล้วไอ้ก่อนหน้านี้ที่ให้อภัยเนี่ยคือจริงๆไม่ได้ให้อภัยแต่ว่าให้อภัยเพราะว่ามันเป็น political speech action มันเป็น action ทางการเมืองเหรอคือหวังผลอย่างอื่นเหรอมันก็ใจจริงๆไม่ได้ให้อภัยเรื่องนี้ก็เลยมาตอบยากมันเป็นคำถามต่อไงที่คนมันไปถกเถียงก็มันก็เลยเป็นดราม่าเพราะว่าแทนที่มันจะจบสวยๆนะการสูญเสียของชาลีเคิร์กไปแต่ว่าแฟนทำให้ทุกอย่างมันดูป่นปี้พี่บวงมองว่าภาพมันประมาณนี้ถ้าเกิดจะให้แชร์กันภาพเละใช่แล้วพี่บวงว่าเมื่อกี้ทำหน้าคอสเพลย์เหมือนไหมคือมันก็ถ้าคอสเพลย์มันดูไม่เหมือนไงแต่ว่าคอนเทกต์คือพอมันแต่งแล้วมันไปแอคชั่นอะไรสักอย่างพี่บิ๊กต้องไปดูคลิปที่ดูสกี้มันทำแล้วมันก็คือมันรู้เลยว่าอันนี้ทำแบบล้อเลียนใครมันมีบุ๊กที่เป็นคำพูดที่มันแรงๆไหมหรือว่าทั้งหมดทั้งมวลที่มันดูแรงเพราะว่ามันแค่แต่งตัวแล้วมันดูน่าเกลียดเฉยแต่ว่าใช่มันเป็นอารมณ์แบบแต่งตัวแล้วดูน่าเกลียดมันรู้สึกมันโดนล้อซอฟมากไม่น่าจะมีปัญหาเลยถ้าอย่างนั้นไม่น่าจะมีปัญหาเลยค่อนข้างซอฟข่าวต่อไปดีกว่าครับผมข่าวนี้พี่บ่วงชอบแน่นอนฮะข่าวจากเมนสแตนIOC หรือทีมงานโอลิมปิกโลกนะฮะประกาศโอลิมปิก2028ให้นักกีฬาหญิงแท้ลงแข่งในนามหญิงเท่านั้นป้องกันดราม่าแบบอีมานคลิฟสิ้นสุดปัญหาอีมานคาลิฟดราม่าผู้ชายต่อยมวยได้หรือไม่ความขัดแย้งว่าแบบนี้ควรไปหรือไม่ควรไปล่าสุดเขาออกมาแถลงแล้วก็พยายามจะป้องกันเรื่องนี้แล้วดูว่าเขาแถลงกันว่ายังไงผมก็ยังไม่ได้อ่านแล้วพี่บวงมีความคิดเห็นยังไงกับการป้องกันดราม่าตรงนี้ที่คนตีกันเยอะเหลือเกินนะฮะคณะกรรมการโอลิมปิกสากลประกาศว่าเฉพาะนักกีฬาที่เป็นหญิงแท้ซึ่งผ่านการพิสูจน์ผลทางชีววิทยาแล้วเท่านั้นที่ได้สิทธิ์เข้าร่วมแข่งขันโอลิมปิก2028ที่ลอสแองเจลิสสหรัฐอเมริกาเคิร์สตี้โคเวนทรีประธานหญิงของ IOC และบอร์ดบริหารลงมติเรื่องนี้เป็นเอกฉันท์ผ่านทางการประชุมล่าสุดในวันที่26มีนาคม2026โดยนโยบายนี้เป็นส่วนหนึ่งของความพยายามในการป้องกันการแข่งขันกีฬาประเภทหญิงเพื่อไม่ให้เกิดการเอารัดเอาเปรียบทางเพศในการแข่งขันกีฬาของพวกเขาโคเวนทรีเผยเรื่องนี้ว่าในการแข่งขันโอลิมปิกความแตกต่างเพียงเล็กน้อยก็สามารถชี้ขาดระหว่างชัยชนะกับความพ่ายแพ้ได้ดังนั้นจึงชัดเจนว่ามันไม่ยุติธรรมหากคนที่เป็นเพศชายโดยกำเนิดมาลงแข่งขันในประเภทหญิงรวมถึงความไม่ปลอดภัยในบางชนิดกีฬา
นโยบายของ IOC ล่าสุดระบุว่านักกีฬาหญิงที่จะเข้าแข่งขันโอลิมปิก 2028 จะต้องเข้ารับการตรวจเพศ1ครั้งผ่านการตรวจ SRY ที่เป็นตัวกำหนดเพศสภาพผ่านตัวอย่างน้ำลายจากกระพุ้งแก้มหรือตัวอย่างเลือดซึ่งหากผลการตรวจทางชีววิทยายืนยันว่าเป็นผู้หญิง 100% ก็จะได้รับไฟเขียวให้เข้าร่วมศึก LA 2028 หมายความว่านักกีฬาคนใดที่ไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่าเป็นผู้หญิง 100% หรือเป็นกลุ่มคนที่มีภาวะผิดปกติในการพัฒนาทางเพศ DSD จะไม่ได้สิทธิ์แข่งขันในกีฬาหญิงโอลิมปิก 2028 ทุกประเภทเอาต่อไหมนิดหน่อยนะเผื่อมีข้อมูลอะไรสำคัญนะทั้งนี้นโยบายเกี่ยวกับการตรวจนักกีฬาหญิงของ IOC จะไม่มีผลย้อนหลังกับการแข่งขันในอดีตและเริ่มใช้2028 เป็นต้นไปแน่นอนว่านโยบายนี้เกิดขึ้นหลังจากกรณีดราม่าเรื่องของอิมานคาลิฟนักมวยชาวแอลจีเรียที่เป็นเคสโด่งดังนะฮะก็คือคนไม่ชัวร์ว่าเป็นหญิงกี่เปอร์เซ็นต์ใครจะเป็นคนตีตัวเลขนะพี่บวงนี่มาละก็บางก็มีหลายคนมองไม่เหมือนกันนะเรื่องนี้บางคนมองว่าโหแล้วเขาแข่งกีฬาประเภทหญิงไม่ได้แล้วคนนี้มันแบบก็คือกลางๆอ่ะมันจะไปอยู่ตรงไหนสิทธิ์เขาอยู่ตรงไหนคนก็มองว่าจบรูปจบราวสักทีพี่บวงจะได้พี่บวงว่าจบรูปจบราวไหมตรวจ DNA กระพุ้งแก้มตรวจเพศสภาพไม่ได้ไม่ต้องเข้าไปแข่งก็จบนะมันก็ชัดเจนดีชัดเจนนะแบบว่าไม่ต้องถกเถียงต่อไปไม่ต้องมองเผื่ออีกฝั่งหนึ่งแล้วเหรอเราต้องมองเผื่อไหมเนี่ยเราต้องมอง2ฝั่งไหมเนี่ยเราเป็นคนกลางไหมเนี่ยไม่นะผมว่ามันต้องเผื่อตรงไหนอ่ะเราก็แค่กำหนดว่าโอเคเราจะมีการแข่งแบบนี้นะแล้วกรอบมันเป็นแบบนี้นะใครที่มันอยู่ในกรอบอยากจะแข่งก็แข่งได้ใครไม่อยู่ในกรอบก็ไม่ต้องเข้ามาแข่งมันง่ายๆแค่นั้นป่ะมันไม่ได้มีการเผื่อกฎมันก็คือกฎเพียงแต่ว่าบางคนเขาบอกว่างี้ต้องเซตแบบว่าราวใหม่ลีกใหม่ขึ้นมาให้กับคนที่เขามีความผิดปกติทางเพศเนี่ยต้องมาต่อยกันเหรอได้ไหมเนี่ยก็ถ้าสมมุติว่ามันมีจำนวนมากพอก็เซตขึ้นมาได้ดิก็คือต้องดูว่ามีจำนวนมากพอไหมแต่ถ้ากำกวมมานี่เข้าหญิงไม่ได้แน่นอนใช่ก็คืออย่างที่บอกมันไม่ได้เกี่ยวกับว่ามันต้องไปเผื่อใครเราก็แค่มองว่าโอเคตรงนี้ของผู้หญิงตรงนี้ของผู้ชายมันก็มีถ้ามันมีส่วนอื่นที่มันอยากจะแข่งกันเดี๋ยวมันก็มีจัดขึ้นมาอย่างกีฬาคนพิการก็มีจัดขึ้นมามันอย่างเงี้ยคือถ้าสมมุติจะตั้งคำถามว่าเราต้องไปเผื่อใครมันก็ต้องเผื่อทุกคนแล้วต้องเผื่อคนที่พิการหรือเปล่าเราต้องเผื่อผู้ชายหรือเปล่าเราต้องเผื่อคนที่กำกวมหรือเปล่าคือมันเผื่อไปเรื่อยมันไม่จบมันก็แค่ว่าเนี่ยกฎเรามีแบบเนี้ยก็ทำตามกฎมันก็จบจริงๆมันไม่ต้องคุยกันเยอะก็พยายามจะแฟร์ให้กับทุกเคสแต่บางเคสแปลกๆบางกรณีมันก็ต้องเรียกว่าเอาปัญหาน้อยไว้ก่อนปัญหาเยอะผมว่านะมันดูทรงแล้วไม่งั้นมันโอ้โหเรื่องใหญ่แทนที่จะมานั่งสนใจกีฬาเฮียจำได้กีฬาโอลิมปิกอันนั้นฝรั่งเศสป่ะโอ้โหแม่งด่ากันยับเละเทะไปหมดเวิร์กเรามาประเด็นใหญ่อัปเดตกันสักเล็กน้อยกับเหตุการณ์โลกผมไม่รู้พี่บวงเห็นอะไรบ้างแต่ว่ามันไม่ได้มีเยอะหรอกอัปเดตสั้นๆความคิดเห็นพี่บวงเห็นความเคลื่อนไหวของโลกใบน้อยๆ The Earth ของเราไหมว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างสถานการณ์ทรัมป์อิหร่านล่าสุดเหมือนทรัมป์บอกว่าจะถอยแล้วประกาศชัยชนะแล้วก็ถอยจากอิหร่านแล้วก็บอกว่าไอช่องแคบจะยังไงก็ช่างมันก็เป็นเรื่องของชาวยุโรปกับตะวันออกกลางส่วนผมประกาศชัยชนะแล้วประมาณนั้นไหมข่าวออกประมาณนี้แต่ว่าหลายๆที่ก็ให้ข้อมูลยังไม่ตรงกันชัดเจนว่าสรุปแล้วเขาเลือกถอยหรือเปล่าเพราะว่าคำขู่ที่บอกว่าจะยิงโรงไฟฟ้ากับโรงกลั่นน้ำจืดมึงตอนนั้นก่อนที่จะโฮลแบ็ก5 วันไอ้ดีลนี้ยังไม่หายไปทรัมป์ก็บอกว่าก็ยังอยู่ตอนที่เขาให้สัมภาษณ์ล่าสุดเนี่ยวัน2 วันเนี่ยคือก็ประมาณว่าก็ยังอยู่ก็เลยไม่รู้ว่าตอนนี้ทรัมป์ต้องการขนาดไหนแล้วแต่ว่าหลายๆคนก็เลยคาดเดากันว่าเฮ้ยหรือว่าจะไปเป็นเกมสั้นเหมือนที่เราบอกว่าก็คือชนะแบบกูว่าชนะของกูแล้วก็ได้เต็มที่แค่เด็ดหัวผู้นำอิหร่านใช่ไหมภารกิจในการเปลี่ยนระบอบกับคุบน้ำมันไม่สำเร็จกลับบ้านแล้วยังไงแล้วอิหร่านก็ปิดช่องแคบฮอร์มุซต่อแล้วก็บอกว่าอเมริกามึงต้องรับผิดชอบนะอเมริกาบอกกูไม่รับผิดชอบกูจบแล้วกูจบภารกิจกูแล้วงั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คืออะไรอิหร่านก็ปิดช่องแคบฮอร์มุซต่อแล้ว
น้ำมันก็ขึ้นต่อแล้ว อืม กระทบเศรษฐกิจทั่วโลกต่อ อันนั้นคือจะเป็นภาพที่เกิดขึ้นหมายความว่ามันมีโอกาสที่ความขัดแย้งเชิงสงครามของอเมริกาอาจจะจบลงเร็ว แต่ไอ้ผลพวงจากการเปิดสงครามของทรัมป์อาจจะยังอยู่ต่ออย่างนี้เป็นไปได้ไหมพี่บวงหลายคนเขามองงี้นะ คืออันเนี้ยผมต้องพูดย้ำก่อนเลย เพราะว่ามันก็มีคนในช่องหลายคนที่อาจจะฟังภาษาไทยไม่ค่อยแตก แล้วก็สมองอาจจะยังพัฒนาการไม่ค่อยดี ผมเห็นในคอมเมนต์บ้างป่าปลายอ่ะ ว่าแบบเขาชอบบอกว่าแบบผมพูดอะไรมั่นใจเหมือนรู้ทุกเรื่อง ทั้งที่เวลาผมพูดอะไรผมก็จะย้ำตลอดว่าเฮ้ยไอเนี้ยผมพูดจากความรู้ความเข้าใจของผมที่มีจำกัด หรือเราสมมุตินะเราสมมุติ อันนี้ผมต้องย้ำหลายๆรอบคือผมจะพูดช้าๆด้วย อันนี้ผมสมมุตินะครับ ไม่ใช่ว่าผมรู้จริงผมเป็นเซียนอะไรไม่ใช่คือมันมีความเป็นไปได้ไหมว่าในมุมของทรัมป์หรือในมุมของสหรัฐเนี่ยเขามองว่าการที่อิหร่านจะปิดช่องแคบแล้วมันจะส่งผลกระทบกับราคาน้ำมันเนี่ยมันกระทบกับประเทศอื่นมากกว่าสหรัฐเพราะว่าสหรัฐเนี่ยมีน้ำมันตุนไว้เยอะแล้วก็อาจจะมีจุดที่สามารถผลิตน้ำมันได้ไม่ต้องง้อช่องแคบพอเป็นแบบนั้นเนี่ยสหรัฐมองว่าถ้าถอยกลับตัวสหรัฐไม่ได้เสียอะไรแล้วกลายเป็นว่าประเทศอื่นเสียแล้วตอนนี้อิหร่านมันก็จะขอความเห็นใจจากใครไม่ได้แล้วเพราะว่าสหรัฐก็ถอยกลับแล้วกลายเป็นว่าอิหร่านก็จะโดนบีบจากประเทศอื่นว่าแบบเฮ้ยแล้วมึงจะปิดช่องแคบต่อทำไมพวกกูเนี่ยได้รับผลกระทบแต่ไอสหรัฐเนี่ยมันไม่ได้รับผลกระทบย้ำอีกครั้งอันนี้ผมไม่ทราบว่ามันจะเป็นแบบนั้นไหมแต่ผมลองผมลองสร้างสถานการณ์ว่ามันจะเป็นแบบนั้นไหมแล้วท่านไหนที่เป็นกูรูมีความรู้ความสามารถเยอะก็มาบอกผมได้ว่าเอ้ยมันไม่ใช่นะพี่ก็บอกเราดีๆก็แชร์ที่ถูกต้องมาให้เราก็ฉลาดขึ้นนิดนึงแล้วก็ความรู้สึกขอบคุณนะใช่อันนี้ผมไม่รู้พี่บิ๊กมองยังไงถ้าผมคิดว่ามันมีความเป็นไปได้แบบนี้ผมมองว่ามีความเป็นไปได้สูงที่มันจะเกิดเกมแบบพี่บวงผมมองเหมือนกันผมมองว่าโอกาสยากมากที่มันจะยิงกันต่อไปเรื่อยๆด้วยหลากหลายเหตุการณ์มากแต่ว่ามันไม่ได้จบแบบ completely แล้วมันจะจบยังไงคือตอนนี้เรายังไม่เห็นภาพนี้แล้วเราเห็นภาพหยุดยิงแล้วเราเห็นภาพว่ามันอาจจะไม่ลุยโครงสร้างกันเราเห็นภาพว่าเฮียถอนละเรื่องเราเปลี่ยนระบอบช่างแม่งแต่ว่าแล้วไอ้เรื่องน้ำมันนี่มันจะยังไงแล้วพี่บวงพูดก็ถูกว่าอเมริกามันก็ไม่ได้เจ็บอะไรเยอะแค่ต้องมีความเอาความหน้าด้านเข้าแรกก็มันจะเป็นภาพนั้นได้ซึ่งคือผมไม่รู้พี่บวงรู้ไหมว่าสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นในอเมริกาตอนนี้เนี่ยมันอาจจะมีส่งผลอยู่พอสมควรนะผมไม่รู้ว่ามันส่งผลไหมก็คือเรื่องของการเดินประท้วงที่ชื่อว่า No Kings คือมันเหมือนสปินออฟกระจายตัวมาจากความขัดแย้งของเหตุการณ์ไอซ์พี่บวงทราบใช่ไหมคือตั้งแต่เหตุการณ์ไอซ์หน่วยงานที่ไปสลายผู้อพยพอย่างแบบว่าบ้าระห่ำที่มินนิโซตาอันที่เราเคยคุยกันไปหลายครั้งแล้วก็ใช้กำลังมากเกินไปเป็นมุมมองของฝ่ายขวาฝ่ายทรัมป์ที่ทำตรงนี้แล้วก็มีคนเสียชีวิตแล้วคนก็ไม่พอใจจำนวนมากมีคนเดินประท้วงแล้วพอมันเกิดเรื่องรวมกับอิหร่านเนี่ยมันก็สปินออฟแล้วไอการเดินขบวนโนคิงครั้งนี้เนี่ยเป็นครั้งที่3แล้วแต่เป็นครั้งที่ใหญ่ที่สุดเดินร่วมกัน50กว่ารัฐพี่บวงเกือบทั้งอเมริกามีคนเดิน9 ถึง 10 ล้านคนโนคิงคนเยอะมากเดี๋ยวนะคืออเมริกามันก็มี50รัฐปะ51แม้หรือ51หรือ52ผมไม่แน่ใจว่ามันเท่าไหร่ก็คือเรียกว่ามันก็แทบจะทั่วทุกที่แล้วใช่ปะเทียบเรียกว่ามันไปกันทุกเมืองก็เป็นการเดินประท้วงที่ยิ่งใหญ่ซึ่งมีกลุ่มทุนบริหารจัดการการเดินครั้งนี้อย่างชัดเจนเนี่ยอันนี้เขาบอก51รวม阿拉斯ก้าไม่นับ阿拉斯ก้าหรือ50หรืออะไรเงี้ย52ก็ประมาณเนี้ยเรียกว่าทุกที่แล้วกันผมจะเรียกว่ามันน่าจะ50เพราะมันมีคำว่า Area 51ไงที่เขาว่ามันมีอยู่จริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะอันนี้คือหลักผมจำแต่ผมก็ไม่ชัวร์ว่ามันใช่ไหมไม่ใช่แคนาดานะ51รวมแคนาดานี่ไม่ใช่นะแต่ว่าที่เป็นข้อมูลก็คือไอการเดินขบวนอันยิ่งใหญ่ No King ที่มีคนร่วมเกือบ10 ล้านคนเนี่ยไม่ได้ทำโดยแบบว่าประชาชนลากย่าอย่างเดียวนะมีกลุ่มทุนมีกลุ่มการเมืองที่คอยแบ็คคอยหนุนหลังให้มันเกิดขบวนการนี้ซึ่งทางฝั่งทรัมป์หรือทางทำเนียบขาวเนี่ยก็ออกมาตอบ
ตอบกลับเลยว่าไอ้พวกนี้เป็นกลุ่มพวกแบบต้องการบำบัดอาการคลั่งการต่อต้านทรัมป์น่ะเป็นพวกแบบสมองฝ่อแล้ววันนี้ก็ตอบกลับแบบรุนแรงชัดเจนว่าไร้สาระแต่ว่าความขัดแย้งในประเทศอ่ะมันก็รุนแรงแล้วอเมริกาเนี่ยมันใกล้จะเข้าถึงช่วงการเลือกตั้งกลางเทอมพี่บวงทราบใช่ไหมว่าไอตัวประธานาธิบดีคนเดิมแต่ว่าไอทีมที่แบบว่าเป็นเก้าอี้ในสภาเนี่ยมันจะมีการเลือกใหม่แล้วทรัมป์ตอนนี้คะแนนตกต่ำมากเพราะอย่างที่บอกเขาเรียกว่ามิดเทอมนะมิดเทอมอ่ะเพราะว่าหลายๆคนที่เป็นเสียงกลางเป็นสวิงโหวตตอนที่เลือกคามาลาแฮร์ริสกับทรัมป์เนี่ยหลายคนมาเลือกทรัมป์หนึ่งในเหตุผลเอายกตัวอย่างโจโรแกนพอดแคสต์ที่ดังที่สุดที่มีผลกระทบในการหาเสียงในครั้งนี้เหตุผลที่เขาเลือกทรัมป์เพราะว่าเขามองว่าทรัมป์เป็นตัวละครเดียวในการเมืองอเมริกาที่ยังไม่ถูก Deep State ครอบงำยังไม่ทำตาม Deep State ยังไม่แบบว่าถูกตัดสินโดนใช้เป็นหมากเหมือนคนอื่นเขาแล้วพอมันมาเป็นเหตุการณ์นี้ที่คนหลายคนก็ตั้งคำถามว่าทรัมป์มันดูไม่น่าจะเป็นทรงคนเปิดสงครามอิหร่านแต่สภาวะประเทศมันบีบให้เราต้องทำคำถามคือคุณยังเป็นคนที่ไม่ถูกควบคุมโดย Deep State หรือคนที่มี power อำนาจอยู่ข้างหลังอยู่หรือไม่ข้อดีของคุณคือข้อเสียของคุณหลายคนเห็นความเลอะเทอะเปื้อนเปื้อนหรือบางทีก็ดูไม่มีมารยาทอันนี้หลายคนเห็นบางคนถือบางคนไม่ถือแต่ไอ้เรื่องนี้มันไม่ถือไม่ได้มันเป็นเรื่องใหญ่เพราะว่ามันเป็นเรื่องของการใช้อำนาจของประชาชนที่มองว่าเราให้คุณมาเป็นเพราะว่าคุณไม่ได้ถูกควบคุมไงแล้วบางคนก็เชื่อว่าทรัมป์ถูกบีบให้มาเล่นเกมสงครามที่ปลายทางไม่เห็นทางจบต้องมาเป็นผู้ชนะแบบแห้งๆแบบยืนชมตัวเองแบบกูชนะไอ้เหี้ยแต่ว่าไม่ต้องพูดถึงว่ามึงทำอะไรไปบ้างมึงเริ่มอะไรไปบ้างอะไรเงี้ยมันก็มีคนจำนวนมากที่มองทรงประมาณนี้พี่บุ๋มมองว่าไงคืออันนี้ผมไม่ค่อยรู้ไอ้เรื่องว่าการเลือกตั้งแบบมิดเทอมเนี่ยมันทำให้ถึงขนาดว่าเปลี่ยนตัวประธานาธิบดีได้เลยหรือเปล่าหรือว่าไม่เปลี่ยนตัวประธานาธิบดีแต่เก้าอี้ในสภาที่จะยกมือโหวตถ้ามันไปอยู่ฝั่งซ้ายมากกว่าก็หมายความว่าการผ่านกฎหมายหรือว่าทำงานที่อะไรมึงทำไม่ได้ที่ผมทีนี้เขาเรียกว่าติดขัดทุกเบอร์กฎหมายผ่านไม่ได้ฝั่งตรงข้ามมีเสียงในสภามากกว่าอันนั้นก็คือเรียกว่าปิดประตูตายเลยถ้าเกิดว่ามึงแพ้มิดเทอมอิเล็กชันนะมึงได้ยืนเห่าไม่เชี่ยฝั่งตรงข้ามเขาเป็นคนคุมสภามันก็จะยากมันเป็นการถ่วงดุลอำนาจอย่างหนักก็อันนี้คือสภาวะซึ่งตอนแรกเราก็ดูงงว่าทรัมป์เหมือนจะไปเล่นทรงยึดเกาะคลาร์กเกาะที่ตุนน้ำมันแล้วก็แปรรูปน้ำมันที่ใหญ่ที่สุดของอิหร่านยึดเกาะคลาร์กไว้เป็นเหมือนกำกระโปกไว้แล้วเป็นเดิมพันว่าเฮ้ยมึงต้องเปลี่ยนระบบให้กูนะไม่งั้นกูบีบถุงไข่มึงไม่เหลือเงินเลยนะนี่น้ำมันมึงอยู่นี่ทั้งหมดอะไรเงี้ยแต่ก็พอไปมาไม่กล้าบุกกลัวเป็นภาพซ้ำคล้ายๆเวียดนามเอาคนอเมริกันไปตายพอไม่กล้าบุกมันก็ต้องกลับมาออปชั่นขู่ยิงลงไฟฟ้าเหมือนเดิมเห็นไหมมันก็แบบมันเหมือนกับทำมันก็ไม่ได้มีไพ่เยอะแล้วมันก็ไม่ค่อยชัวร์พี่บวงการตัดสินใจอย่างเนี้ยconspiracy ก็เข้าแทรกเพราะว่าทุกอย่างไม่มีความชัดเจนมึงเอาเองปะเนี่ยหรือมึงยังไงเนี่ยมึงทนควบคุมปะเนี่ยไหวปะเนี่ยทรัมป์แล้วยังมีเรื่องลูกชายแม่งแบรอนมาช็อตเงินเฮียอะไรอีกก็อันนี้ก็ชีวิตเลย100%ในสัตว์เลยมึงว่ามันน่าเกลียดไหมพี่บวงว่าลูกชายมันมาออกข่าวแบบยืนยิ้มเลยเงี้ยมันก็น่าเกลียดปะวะหรือว่ายังไงพี่บวงหรือว่าโลกมันเสรีแล้วก็เขามีสิทธิ์ทำมึงทำไมกูว่ามันไม่รู้เรื่องนี้แม่งเหมือนเป็นแบบเหมือนเป็นเรื่องที่ดูจะรุนแรงแต่กูรู้สึกว่าคนแม่งแบบมองเป็นเรื่องตลกแบบตลกร้ายไปแล้วพี่บอกมองรุนแรงนะใช่ไหมอะไรไม่ได้แต่มันรุนแรงด้วยใช่ไงมันก็คือใช้อินไซด์เทรดเดอร์ของอเมริกามันเอาจริงเอาจังกันมากกว่าแต่ว่าพอมันเป็นลูกชายของประธานาธิบดีมันก็เลยแบบแล้วพวกกูจะทำอะไรได้ใช่ปะก็ยังไม่รู้ว่าทรัมป์จะไปทางไหนโชว์ทรายของการถอยหรือไม่หรือว่าก็ต้องยิงอัดเข้าไปแล้วก็หาแบบว่าโซลูชันอื่นๆตอนนี้มันยังไม่ออกมันยังไม่โผล่หัวแต่ที่แน่ๆคือข้าวของบ้านเราขึ้นราคาบริษัทขนส่งแปะป้ายขึ้นราคาวัตถุดิบหลากหลายจำพวกแปะป้ายขึ้นราคาแล้วราคานี่มันเป็นอะไรอย่างหนึ่งนะถ้าใครเรียนเศรษฐศาสตร์คือเวลามันขึ้นมันลงยากที่บวง
มันขึ้นแล้วมันขึ้นเลยให้บอกมันไปเลยมันไม่ได้ถูกควบคุมนี่ เออ ขึ้นแล้วขึ้นเลยอาหารข้าวยูกยาเฮียอะไรขึ้นแล้วขึ้นเลยก็คือ เอ เนี่ย อ สภาวะใครที่ไม่ได้เรียนเศรษฐศาสตร์หรือไม่ได้เรียนการเงินผมก็เข้าใจง่ายว่า เงินเดือนอะไม่ยังเท่าเดิมกันหมดอะแต่ทุกอย่างแพงขึ้นหมดก็คืออำนาจในการซื้อลดลง คนก็จะเกิด mindset ในการบัดเจ็ตในการรัดเข็มขัดในการประหยัดการใช้จ่าย แล้วไอ้ทุกสิ่งทุกอย่างที่รัฐบาลพยายามจะกระตุ้นอะไอ้ที่ใช้คำว่ากระตุ้นเศรษฐกิจอะก็คือพอมึงกระตุ้นทีพอมึงเจอแบบนี้ทีก็คือเหี่ยวทีนึงเลยมันกระตุ้นไม่ได้ ใช่ คนมันก็จะแบบสัตว์กูหาอะไรทำแล้วกูเปลี่ยนรูปแบบชีวิตแล้วกูไม่ยุ่งกับผู้หญิงคนนี้แล้วกูทิ้งอีนี่แล้วกูไม่จ่ายอีนี่แล้วมันก็จะตัดช้อยชีวิตเพื่ออยู่ในชีวิตบัดเจ็ตแล้วก็เศรษฐกิจมันก็จะโฟล์ยากขึ้นไปอีกอันนี้คือสิ่งที่เราเหมือนกับว่าเตรียมพร้อมรับมือแต่เหมือนจะหลีกเลี่ยงไม่ได้พี่บวงข้าวของแพงใช่ไหม ใช่ มีอะไรจะเติมไหมพี่บวงกับสถานการณ์ข้าวของเตรียมแพงแต่ยังไม่แพงมากน้ำมันก็กลับมามีแล้วแต่ราคาก็เรียกว่าวิ่งตุ๊ดไปแบบ40 กว่าประมาณนี้ มันก็หนีตายกันเป็นปกติแหละ ก็ตามสเต็ปของทุนนิยม มือใครยาวก็ชักว่าวไป โหเชี่ยสุภาษิตไหนวะเนี่ย ก็คือแบบตอนนี้ใครที่แบบว่ากอบโกยได้มันก็กอบโกยอ่ะ ก็ผมไม่มีอะไรมากไปกว่าประหยัดแล้วกันนะช่วงนี้พยายามลดค่าใช้จ่ายลดการใช้น้ำมันได้ถ้าลดได้นะถ้าคุณลดได้แบบว่าเป็นสุรุ่ยสุร่ายอะไรเงี้ยลดไปสำหรับครัวเรือนนะฮะ แต่ผมว่าแบบนี้มันจะยิ่งทำให้คนมันก็อยากจะโกงกันมันก็อยากจะหลอกตังค์กันมากขึ้นไปอีก ใช่พอมันมีปัญหายิ่งคนก็ยิ่งโลภ เป็น snowball effect ช่วงที่เศรษฐกิจเราล้มจากโควิดนะพี่บวงมันไม่ใช่ว่ามันไม่คนมันแบบหมดแรงนะคนมันไปเอาเหมือนเลือดก้อนสุดท้ายมาลุยกันเพราะมองว่าไอ้เชี่ยถ้าไม่ทำอะไรสักอย่างหนึ่งตอนแรกกูอยู่นิ่งๆของกูก็ดีอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดว่าเศรษฐกิจมันแบบนี้เนี่ยมันก็ต้องขยับขยายคลายเพราะเจ๊งหนักกว่าเดิมอีกไอ้เชี่ยเอาเงินมาจมเงินไปชิบหายกูบอกให้ว่าเงินแม่งไม่รู้เท่าไหร่หายไปกับการทดลองและการหนีตายเศรษฐกิจตอนนั้นนะมันโหโคตรไร้ค่ากูบอกเลยผมเป็นคนหนึ่งนะผมพูดเลยที่เราพยายามจะดิ้นรนทำอะไรบางอย่างแล้วมันเหมือนกับสภาพเนี้ยมึงอย่าดิ้นเลยมึงแค่ไม่ใช้ก็พอแล้วอะไรประมาณเนี้ยนึกภาพออกไหมทรัมป์อิหร่านมาดูอะไรเล็กๆน้อยๆนะไม่รู้จะเป็นข่าวตลกไหมแต่ว่ามันเป็น Facebook ของสถานทูตอิหร่านประจำประเทศไทยพี่บวงเขาโพสต์คลิปนี้อ่านชื่อแคปชั่นกันนะเรามีของขวัญสำหรับประธานาธิบดีคีย์บอร์ดแล้วก็ใส่ชื่อของขีปนาวุธของอิหร่านเข้าไปอันนี้จากสถานทูต official page นะไอ้ official page แบบยืนยันเลยเหรออันนี้ official page เป็นไงทีนี้มันควรจะมีเพลงประกอบไปด้วยแบบเพลงประกอบไงแบ็คกราวด์ทุกดวงพระเอกพุ่งไปแล้วเข้าไปทำมิกาเซ่พี่อะไรวะเนี่ยทำไมพี่บวงยังไม่จบพี่ต้องดูถึงทีเอ็นเลยอันนี้คืออิสราเอลเหรอหรืออเมริกาไม่รู้เป็นไงไม่โดนนะฮะบอกเลยเซต2พี่บวงไม่โดนอีกหลุดเข้าไปได้หลุดเข้าแล้ว
เป็นไงพี่บวงอะไรวะพี่บวงว่าอันนี้คืออิหร่านโพสต์ขู่อเมริกาเหรอผมกดเข้ามาที่เว็บไซต์ให้ผมไม่แน่ใจว่ามันจะเรื่องจริงแล้วเดี๋ยวหาว่าผมแบบว่าเฟกข้อมูลใส่ความหรือเปล่าผมกดเข้ามาที่ลิงก์เนี่ย IR Iran Embassy in Thailand 29K follower กดไปที่โพสต์เนี่ยประโยคแรกบอกว่า Embassy of Islamic Republic of Iran in Thailand สถานเอกอัครราชทูตรัฐอิสลามอิหร่านในประเทศไทยเนี่ยอันนี้ของจริงไหมพี่บงปิดทำการตอนนี้มีเบอร์โทรไหมมีเบอร์โทรดิเนี่ยเบอร์เนี้ยลองเอาเบอร์โทรไปเสิร์ชใน Google ได้ไหมว่ามันเป็นเบอร์โทรของอะไรซึ่งเขาโพสต์รัวเลยนะช่วงนี้เขาแบบว่ามาเยอะมากเลยแต่ที่แปลกตาคือไอ้เหี้ยจรวดหลุดเข้าไปเมื่อกี้เนี่ยซึ่งก็ยังไม่เอาลงนะเขายังขึ้นเอาไว้อยู่มันก็เลยงงว่าไอ้เช่นมันได้เหรอวะในมุมของการเป็นทูตอะพี่บงคือแบบมึงโพสต์รูปแบบมิสไซล์มึงทะลวงเข้าไปที่เมืองหลวงเขาอย่างนี้ได้หรือว่าปกติก็คงจะได้ถ้าสมมุติว่าประเทศมึงกับประเทศเขามีสงครามกันอยู่ชิวๆนะไม่ต้องมีแบบว่ายังไงคือกูวางท่าทีกูไม่รู้ว่าทูตเขามีแบบว่าสแตนดาร์ดในการทำงานยังไงมาเอางี้ผมถามงี้สมมติว่าพี่บวงเป็นตัวแทนทูตอ่ะพี่บวงเป็นท่านทูตอ่ะ The Ambassador ผมเคยทำงานกับท่านทูตมาก่อนผมเป็นเหมือนกับว่าเป็นไข่ข้างซ้ายอ่ะคอยวิ่งงานอะไรเงี้ยดูเรื่อง Economic อะไรเงี้ยสมมติว่าพี่บวงเป็นท่านทูตอ่ะแล้วไอ้เหี้ยคนดูแลเว็บเพจ Facebook ของสถานทูตมึงอ่ะแม่งเอาคลิปเหี้ยอย่างเงี้ยไปลงอ่ะพี่บวงจะบอกว่า it's very good หรือพี่บวงจะบอกว่าเฮ้ยเหี้ยไม่ได้กูไม่ได้พี่บวงอะไรคือคอมมานด์ของพี่บวงผมต้องถามก่อนว่าไอ้คำว่าทูตเนี่ยมันมีหน้าที่ทำอะไรสืบสารสัมพันธ์ทำไมตีในการที่จะอยู่ร่วมกันแล้วก็ช่วยเหลือการค้าด้วยวัฒนธรรมความร่วมมือพี่บวงการที่มนุษย์มันจะก้าวไปข้างหน้าได้คนเรามันต้องมีความร่วมมือการทูตก็อันนี้มันเป็นสถานทูตของอิสราเอลในไทยแต่เขาไม่ได้โพสต์ทำสงครามกับไทยเขาโพสต์ทำสงครามกับอเมริกาก็เป็นการทูตที่จะมาขอความร่วมมือจากไทยหรือเปล่าก็สานสัมพันธ์กับไทยแบบนี้ไหมอันนี้คือใช่ขอผมเข้าใจถูกไหมไม่นั่นเกี่ยวยังไงพี่บวงมันจะขอให้เราร่วมมือกับทางอิหร่านเหรอเกี่ยวเหรอไม่เกี่ยวมั้งไม่รู้ฮะยังไงเขาก็แค่โพสต์รูปแบบว่าเหมือนแซวเป็นการ์ตูนอะว่าแบบก็มิสไซล์มึงสู้มิสไซล์จากอัลลอฮ์ไม่ได้หรอกมิสไซล์อัลลอฮ์โหดสุดทะลวงเข้าไปถึงข้างในตัวเมืองใจกลางเมืองมึงอะไรเงี้ยพี่บงเอาผมพูดตรงๆว่าถ้าผมเป็นท่านทูตอะผมไม่เอาออกนะในมุมผมอะแต่ที่ผมทำงานข้างในอะแต่ผมไม่รู้ว่าความชิลความอะไรเงี้ยของเขามันขนาดไหนไงหรือว่าท่านทูตเขาอาจจะแบบว่าเป็นคนอายุเยอะแล้วเขาไม่รู้จักโซเชียลมีเดียหรือเปล่าไม่ได้เขาไม่รู้ว่ามันมีพวกนี้อยู่ท่านทูตอัปเดตข่าวเยอะมากเขาจะมีคนที่เป็นฝ่ายข่าวการเมืองฝ่ายข่าววัฒนธรรมที่จะต้องมานั่งอัปเดตข่าวกันตลอดเขาจะรู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างเหมือนกับนั่งดูพอดแคสต์บิ๊กบวงทุกตอนเช้าอ่ะอันนี้คืองานของท่านทูตคือมีคนบริก็คือเรียกว่ามันมีความมันไม่มีความเป็นไปได้เลยว่าท่านทูตจะไม่รู้ว่าเพจสถานทูตเนี่ยโพสอะไรแบบนี้ใช่มันไม่มีความเป็นไปได้เลยเต็มที่ก็คือรู้ช้าแต่ว่ามาถึงวันนี้ไม่ได้ที่กูมาเปิดให้มึงดูเนี่ยกูเปิดหลักเลยเนี่ยเอามาจากเขาเลยยังไงมันก็ชัดเจนแล้วว่าเขาก็ไม่ได้เห็นว่ามันไม่สมควรหมายความว่ามันไม่มีโอกาสเลยนะที่ชนชาติอิหร่านกับชนชาติอิสราเอลมันจะคุยกันได้นี่ขนาดไอคนที่โพสนี่แม่งพิมพ์ไทยนะแม่งไม่ได้เป็นคนอิหร่านที่เติบโตที่อิหร่านไอ้เหี้ยแม่งเติบโตเจริญกรุงหรือว่าอยู่เหี้ยกรุงเทพกับมึงเนี่ยแต่ว่าแม่งโกรธขนาดนั้นอ่ะมึงคิดดูเป็นคนไทยอ่ะคนโพสอ่ะก็อย่างที่ผมบอกอะผมก็ไม่รู้ว่าสรุปยังไงแต่ว่าถ้าเป็นแบบนี้แสดงว่าท่านทูตเขาก็ approve very good very good very good I like ก็ทำอะไรไม่ได้โอเคก็เรียกว่าเป็นสีเป็นสันแล้วกันก็พี่สรยุทธ์ก็แชร์หรือใครว่าจ่าดราม่ามั้งแชร์อะไรเงี้ยมันก็แปลกตาดีแล้วเรามาคุยเรื่องดรามหากาพย์ดีกว่าเราคุยเรื่องเล็กมาเยอะแล้วผมนั่งซุยมาเยอะแล้วผมอยากฟังพี่บวงเล่าแล้วเนี่ยไอมหากาพย์ของเฟสเฟ่เนี่ยที่
ก่อนที่จะขึ้นมาไลฟ์เนี่ย2 ชั่วโมงแม่งยังมีแฉอันใหม่โผล่ขึ้นมาโอ้มาเป็นเรื่องราวเลยพี่บวงยาวเหยียดเลยแล้วผมว่าไม่ได้ตามตั้งแต่แรกพี่บวงเอาแบบว่าสรุปอันเดิมกับอัปเดตอันใหม่ล่าสุดให้ทุกคนแบบเท่าทันท่วงทีได้เลยไหมตอนเนี้ยเฟสโอ้โหอันนี้คือมันคงจะนานมากอะแต่ว่าเอาจริงๆผมก็ไม่คือมันยาวจนผมงงไทม์ไลน์ไปหมดแล้วว่าไม่ยังไงตอนเนี้ยไม่มันต้องรู้ไม่บวกเอาประเด็นที่ว่าไอ้เชี่ยมันเป็นเรื่องที่ใหญ่จริงๆสังคมต้องรู้จริงมันเรื่องไร้สาระเพื่อนทะเลาะกันอะไรเงี้ยมันเราต้องติดตามมากน้อยขนาดไหนทำไมมันถึงเป็นเรื่องใหญ่ผมว่าช่วงแรกๆเนี่ยมันเป็นประเด็นที่เรียกว่าเพื่อนทะเลาะกันเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจที่คุยได้พอมันเพื่อนทะเลาะกันเนี่ยแม่งอารมณ์แบบด่ากันด้วยอารมณ์ไม่รู้ข้อเท็จจริงไม่มีการโชว์หลักฐานไม่มีอะไรทั้งสิ้นพูดมั่วๆใส่กันคนมันก็ตามไปมันหนักตรงที่มันพูดใส่ฝ่ายเดียวด้วยอีกฝ่ายเงียบไม่โต้ตอบอีกฝ่ายก็พูดไม่รู้จริงไม่จริงตอนแรกมันเป็นแบบนั้นคนมันก็เลยแบบเริ่มไม่ให้ราคาหลังจากที่ตอนแรกๆมันเป็นกระแสคนมันก็ฮือฮาว่าเฮ้ยเฮียที่มึงพูดมันจริงเหรอวะแต่พอมันนานวันเข้ามันก็ยังด่าด้วยอารมณ์มันไม่ได้มีการโชว์หลักฐานคนมันเลยเริ่มเอื่อมไงคนมันเลยแบบสักทีเหอะเมื่อไหร่มึงจะเข้าเนื้อสักทีอันนี้มันเหมือนมึงอินโทรมานานมากแล้วอะถ้าเป็นหนังก็คือแบบว่ามึงอินโทรมาครึ่งเรื่องแล้วอะมึงไม่เข้าเนื้อเรื่องหลักสักทีไม่เสียแต่ว่าวันเนี้ยที่มันเริ่มแบบว่าคนแม่งเริ่มกลับมาให้ความสนใจมันแชร์กันเยอะมันพูดถึงกันเยอะเพราะว่ามันเริ่มเข้าเนื้อแล้วมันเริ่มมีการโชว์หลักฐานแล้วเอาหัวเข้าไปแล้วมันเอาหัวเข้าไปแล้วเลยเป็นยังไงพี่บุ๋มไปดูมาไหมผมไม่ได้ดูนะพี่บุ๋มต้องเล่านะผมไม่รู้คือมันมี2เรื่องหลักๆมั้งตอนเนี้ย1ก็คือเรื่องของการที่เพจเฟซเฟ่ซึ่งก็ไม่รู้นะย้ำอีกครั้งว่าใครเป็นคนทำโพสออกมาโพสต์ประมาณว่าอีกฝ่ายเนี่ยคือเอาญาติมาเป็นพนักงานในบริษัทแล้วก็มีการใช้วิชามารมีการทำนู่นทำนี่เป็นการหลีกเลี่ยงภาษีซึ่งมันผิดกฎหมายหลีกเลี่ยงภาษีเนี่ยผิดกฎหมายอันนี้คือชัดเจนแล้วเขาอธิบายว่าเขาบอกว่าให้ญาติเนี่ยมาเป็นพนักงานแล้วก็บอกญาติว่าเดี๋ยวจะให้เงินเดือนละ50,000พอได้เงินเดือนเยอะเนี่ยหาเงินเดือนเยอะปุ๊บญาติจะได้ไปเปิดบัตรเครดิตขอวงเงินเยอะแต่ว่าให้จริงๆแค่20,000นะหมายความว่าลงตัวเลขไว้เกินลงตัวเลขไว้50,000ก็คือตอนโอนออกเนี่ยใช้บัญชีบริษัทโอนให้ญาติ50,000ใช่ปะแล้วญาติโอนคืนบัญชีตัวเอง30,000ก็คือญาติได้เงินจริงๆไป20,000แต่ว่าบริษัทสามารถไปลงได้ว่าอันเนี้ยจ่ายไปแล้วต้นทุนในการทำงาน50,000ซึ่งมันจะทำให้ภาษีที่ต้องจ่ายมันน้อยลงอันนี้แหละคือการโกงภาษีใช่ไม่ใช่การลดหย่อนอันนี้คือการโกงผิดกฎหมายแล้วถ้าสมมุติว่ามันสืบเส้นเงินซึ่งมันสืบเส้นเงินได้อยู่แล้วถ้ามันสืบเส้นเงินว่ามันเป็นอย่างนี้จริงก็คือผิดทันทีแล้วมันก็แท็กกรม DSI กรมบังคับคดีอะไรของแม่งด้วยแม่งแท็กเรียกว่าฆ่าเลยอันนี้คือประหารเลยมันไม่ใช่แบบว่าเป็นเพื่อนแฉเพื่อนแล้วก็คือเอามึงแบบมีความผิดทางกฎหมายใช่แล้วก็เดี๋ยวนะคนที่โดนโจมตีก็คือพี่ยัดใช่เขาไม่ได้เขียนชื่อตรงๆแต่มาถึงตรงนี้คือทุกคนแม่งรู้มันพอจะเดาออกใช่แล้วก็แต่ว่าญาติต้องเสียฐานภาษี 50K ไม่แต่ว่าถ้าผมจะไม่ผิดเงินเดือนมันเป็น40 วงเล็บ 1มันไม่ได้เสียภาษีเยอะแล้วต่อให้เสียภาษีคือบริษัทก็อาจจะบอกได้ว่าเดี๋ยวกูออกให้อันนั้นมันเป็นรายละเอียดปลีกย่อยคือผมก็ไม่ทราบว่าเขาดีลกันยังไงแต่ว่ามันทำได้ก็ทีนี้เนี่ยมันในโพสต์นั้นน่ะแท็ก DSI แล้วก็บอกว่าเนี่ยไปสืบเส้นเงินเลยเจอเงินเทาแน่นอนทิ้งท้ายไว้ด้วยว่าเจอเงินเทาแน่นอนมันเลยแบบเฮ้ยแค่ไอ้เรื่องว่าเลี่ยงภาษีในบริษัทนี่คือเรื่องเล็กเหรอมีเงินเทาหมายถึงยังไงไม่ได้อธิบายว่าไอ้คำว่าเงินเทาคืออะไรด้วยแต่ว่าอันนี้นี่มันถือว่าเป็นการหมิ่นประมาทแล้วพี่บวงอันนี้ถือว่าใส่ร้ายให้มึงเป็นคนมีความผิดทางกฎหมายนั่นเนี่ยหรือเปล่าหรือยังไงไม่แล้วคือทีเนี้ยอันนี้ผมย้ำอีกครั้งผมไม่รู้ว่าใครโพสต์แต่ว่าถ้าเราเดาแบบโง่ๆเลยก็คือมันก็ต้องเป็นฝั่งที่เป็นคู่กรณี
คือต่อให้เป็นตัวของพี่ต้าไม่ใช่ก็ต้องเป็นคนรู้จักก็ต้องเป็นทีมเดียวกันแต่ถ้าเป็นแบบนั้นน่ะแสดงว่าเรื่องเนี้ยพี่ต้าก็รู้มานานแล้วใช่แล้วเพิ่งมาโพสต์เนี่ยพี่ต้าสมรู้ร่วมคิดด้วยป่ะเพราะว่าตอนที่พี่ต้าอยู่ในบริษัทมันก็ต้องถือว่าพี่ต้าก็ได้ผลประโยชน์จากการเลี่ยงภาษีตรงนี้ไหมอันนี้เราก็ไม่รู้นะแต่อันว่านี้มันเป็นสิ่งที่คนมันพูดกันนี่ย้ำอีกครั้งเป็นสิ่งที่คนมันพูดกันผมไม่ได้มาตัดสินผมไม่ได้บอกว่าเป็นอย่างนั้นคนตั้งคำถามแต่ว่าเขาสงสัยกันว่าแบบนี้มันเข้าตัวเองหรือเปล่าเพราะมึงรู้มานานแล้วเนี่ยมึงเพิ่งมาแฉเนี่ยแสดงว่ามึงก็มีสมรู้ร่วมคิดมึงก็ได้ผลประโยชน์ด้วยแล้วมันก็เลยวิเคราะห์กันไปต่างๆนานาเลยว่าตอนนี้คงจะคิดว่าแบบคนแฉก็คงโดนแต่ก็คงคิดว่ากูไปกับมึงด้วยเพราะว่ากูโดนมึงเล่นมาจนกูไม่มีทางแล้วกูหมาจนตอกเพราะว่าพี่ต้าเนี่ยโดนพี่ยัดฟ้อง10 ล้านแล้วก็คงจะคิดว่าน่าจะแพ้คดีแน่ๆคือยังไงคือพี่ต้าคิดว่าตัวเองเละแล้วก็เลยแบบว่าในเมื่อมึงทำกูเละกูก็เอามึงไปด้วยแบบนี้หรือเปล่าอันนี้เป็นคำถามที่แบบว่าคนคุยกันก็แล้วแม่งมีอีกอันนึงมีอีกมันมีอีกอะไรอีกอะก่อนหน้าเนี่ยมันเกินว่ามันเป็นคลิปเสียงหลุดออกมาว่ามีคนคุยกันซึ่งกูจำรายละเอียดไม่ได้แล้วว่าไอ้คลิปเสียงเนี่ยใครมันคุยกับใครมันน่าจะประมาณเป็นคลิปต้ายัดคุยกันฟังออกเลยว่าเป็นเสียงเพื่อนคุยกันแบบคุณลิขิตใช้คำนี้เลยคือเหมือนกูคุยกับมึงแต่บอกว่าเฮ้ยคุณวรุษคุณมาคุยกับผมแบบนี้มันไม่ได้แล้วคุณเป็นแค่พนักงานแต่มึงกับกูคุยกันคุยแบบเนี้ยมึงก็บอกว่าตอนที่ทะเลาะกันแล้วอ่ะมันแบบนั้นอ่ะมันเป็นคลิปเสียงนั้นมันหลุดออกมาเว้ยแล้วเพจมันก็โพสให้ดูว่ารายชื่อผู้ถือหุ้นน่ะเวลามึงไปเปิดบริษัทมันจะมีใบออกมามันจะมีรายชื่อผู้ถือหุ้นว่าตอนแรกมันเป็นของใครแล้วเขาก็โพสเขาก็อธิบายว่ามันมีความพยายามจะเข้ามาฮุบอะไรแบบเนี้ยแล้วผู้ถือหุ้นแม่งถูกเปลี่ยนมีการปลอมเอกสารมีการนู่นนี่นั่นแต่ตรงเนี้ยผมก็ไม่รู้รายละเอียดเป็นยังไงเพราะว่าจริงๆแล้วไอชื่อผู้ถือหุ้นอย่างบริษัทคอเย็นผมสามารถเปลี่ยนชื่อผู้ถือหุ้นโดยไม่ต้องแจ้งใครนะไม่ผิดกฎหมายสามารถทำได้ผมสามารถทำได้ผมสามารถฮุบบริษัทได้เลยแต่ว่าถ้าผมเข้าใจไม่ผิดมันมีรายละเอียดอยู่ว่ามันแจ้งทีหลังต้องแจ้งทำแล้วมาแจ้งแล้วก็ต้องไปเคลียร์เงินกันอันนั้นถึงจะไม่ผิดกฎหมายรายละเอียดผมอาจจะไม่ชัวร์ 100% แต่มันทำได้โอเคผมก็เลยไม่รู้ว่าอันเนี้ยคือคนที่โดนเขาไม่มีความรู้หรือเปล่าและไอ้คนที่ทำก็คือกูทำได้เนี่ยว่ากูฮุบเลยกูไม่บอกใครเดี๋ยวไปบอกทีหลังแต่ดันไม่จ่ายเงินพอดันไม่จ่ายเงินมันเลยเป็นปัญหาไงเพราะว่าต่อให้จะเปลี่ยนแต่มันต้องจ่ายเงินตามมูลค่าหุ้นของบริษัทที่มันควรจะเป็นเข้าใจคือมันก็เป็นทรงคล้ายๆเหมือนกับว่าเดาๆนะแบบบางทีพอมันมีข้อพิพาทแบบนี้แล้วมันฟ้องกันไปฟ้องกันมาเรื่องนี้ถ้าเกิดต่างฝ่ายต่างมีการฟ้องซึ่งกันมันก็มีการตัดสินให้เจ้าก็ได้นะพี่บวงคือเอาไปว่าเจ้ากันไปแล้วกันอะไรเงี้ยอีกฝั่งหนึ่งเขาอาจจะเพราะว่าพี่บวงบอกว่าพี่ต้าโดนฟ้อง10 ล้านจากพี่ยัดถูกไหมเขาโดนเรื่องอะไรโดนเรื่องละเมิดลิขสิทธิ์คือมันเหมือนว่ามันมีไอช่องชัยโสโลมั้งถ้าพี่บิ๊กเคยได้ยินป่ะต้ายัดชัยโสโลประเด็นลิขสิทธิ์ผมไม่ชัวร์แต่คิดว่าน่าจะเป็นช่องนั้นเหมือนช่องนั้นพอทำขึ้นมาแล้วมันมีคลิปหนึ่งที่ทำมันก็จะอยู่ภายใต้ของบริษัทชัยโสโลใช่ป่ะแต่ว่าทำคลิปนี้ขึ้นมาแล้วไม่ได้มีการปล่อยสู่พับลิกป้าเขาก็เลยคิดว่าคลิปนี้มันทำขึ้นมาแล้วแล้วมันไม่ได้เอาไปใช้งานงั้นกูขอเอาไปใช้ในช่องตัวเองแล้วกันน่าจะประมาณนี้พอเอาไปใช้ในช่องตัวเองปุ๊บเลยโดนฟ้องเลยว่าเฮ้ยไอ้นี่มันลิขสิทธิ์ของคนอื่นมึงเอาไปใช้ได้ยังไงเชี่ยโอ้โหเรื่องซึ่งจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องเล็กน้อยมากถ้าเป็นความเป็นเพื่อนมันยังอยู่มันคุยกันง่ายมากเรื่องแบบนี้มันแบบว่าความสะบั้นหันแหลกของความไม่เหลือเยื่อใยแม่งเละเทะมากเลยว่ายเฮียมันกลับมาไม่ได้นะอารมณ์ประมาณสมมุติว่าเนี่ยช่องบิ๊กบวงกูกับมึงทำด้วยกันใช่ปะแล้วมึงตัดคลิปมาคลิปนึงแล้วมึงเอามาให้กูดูกูบอกคลิปนี้ดีนะแต่สุดท้ายมึงไม่เอาลงกูก็เลยเอาไปลงช่องตัวเองแล้วมึงฟ้องกูเลยแบบนั้นมันอารมณ์ประมาณนั้นโอ้โหกูเข้าใจนะถ้าสมมุติผมเข้าใจผิดอะไร
ชี้แจงได้ รู้ว่าสามาร ให้ ถชี้แจงได้บอกได้ ให้ข้อมูลเพิ่มเติมได้ นึกภาพอ ผ อก ม แล้ ก็ ว ตามแต่ผมก็ไม่ได้รู้รายละเอียดแบบ100%เพราะอย่างที่ผมบอกมันเยอะมันรายละเอียดแม่งเยอะ แล้วการที่พี่ต้ามาทำแบบนี้ล่าสุดเนี่ย มันก็ไม่ได้เพื่อเอาไว้ต่อรองด้วยนะเพราะว่าดูเหมือนเขาจะเป็นการชี้โพรงให้กับทางเจ้าหน้าที่ไปเล่นงานแต่ว่าตัวเขาเองไม่ได้มีส่วนได้เสียอะไรไงมีแต่จะเสียด้วยซ้ำไอ้ที่เขาบอกว่ามึงจะเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดหรือเปล่าแต่ว่ามึงก็ไม่สามารถเอาเรื่องนี้ไปแบบไปเจรจากับเคสอื่นได้นะมันก็เลยเฮ้ยสงสัยจะคามิคาเซ่แล้วมึงเนี่ยแม่งระเบิดตัวตายชนกันแล้วตอนนี้แบบจ้างแม่งแล้วไม่ดีว่ะพี่บวงถ้าเกิดว่าถึงวันนั้นเราอย่ามาแทงกันอย่างนี้เลยนะพี่บวงเราแบบจับมือ ใช่ แบบตบไหล่2 ทีอ่ะ คือกูบอกเลยนะพี่บิ๊กถ้าทะเลาะกันแล้วจะให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไปอ่ะมันก็ต้องลากกันไปทั้ง2 คนบอกว่าคือถ้ามึงจะทำให้ชีวิตกูพังมันไม่มีทางที่กูจะนั่งอยู่เฉยๆอยู่แล้วกูว่ามันแบบเดียวกัน ถ้าอยู่ๆกูจะแบบทำมึงแย่มึงก็คงไม่ปล่อยถูกปะเพราะฉะนั้นมันสำหรับกูคือถ้าสมมติมันจะหักกันแล้วมันก็แค่ต่างคนต่างไปอ่ะดีที่สุดไอ้เหี้ยจะมาแทงอะไรกันให้แบบเหนื่อยนะพี่บวงนะไม่ต้องแบบเยอะแยะนะก็เอาจบๆเอาแบบคุยง่ายๆอ่ะพี่บวง มันก็นะ แต่ก็ไม่รู้ว่าบางทีแม่งพื้นฐานคนมันอาจจะคนละแบบแล้วมั้งแล้วก็เรื่องเงินก็อาจจะจำนวนเยอะ แล้วผมว่าเอาจริงนะ เรื่องพวกเนี้ยอย่างที่มิงบอก ผมว่าตอนที่แม่งมีแค่มึงกับกูอ่ะแม่งไม่มีปัญหาหรอก แต่พอมันมีเมียปุ๊บอะแล้วเมียมันก็แบบเฮ้ยทำแบบนั้นดิเฮ้ยทำแบบนี้ดิไอ้เชี่ยมันกูว่ามันเยอะนะที่แม่งพังเพราะเรื่องเนี้ยมันโดนเป่าหูอ่ะก็ต้องแก้ไงอ่ะคือคุณก็ต้องเป็นคนไม่ฟังเมียอย่างเงี้ยหรือว่าไงไม่ให้เมียเข้ามายุ่งในธุรกิจหรือว่ายังไงวะมันต้องไงวะ ก็พูดยากแม่ง ของกูโชคดีได้พี่บอกของกูนี่ฟังไทยเฮียอะไรไม่ออกก็สบายเลยไม่รู้เรื่องเฮียเลยทุกวันนี้ไม่รู้เลยกูพูดเลยไปบ้างเห็นได้ทำท่าชักว่าวอย่างเดียวถามว่าทำไมทำไมคนไทยเขาถามว่าทำไมคนไทยขำกันอะไรแบบนี้พี่บอกบางทีผมก็รู้สึก ไม่รู้จะตอบเขายังไงนะเขาบอกว่าเหรอเนี่ยที่เธอทำเนี่ยเหรอที่คนหัวเราะเนี่ยแบบเนี้ยเหรอทุเรศมากเลยเขาบอกอย่างเงี้ยแล้วผมจะอธิบายให้กับผู้หลักผู้ใหญ่คนรอบตัวผมยังไงว่าแบบเนี่ยเราลงคลิปช็อตที่ผมลงไปหลังๆเนี่ยนะพี่บ่ง3-4ช็อตเนี่ยผมเปิดฟังกับครอบครัวไม่ได้นะผมก็ไม่กล้าฟังนะ มันก็เฮี้ยเกินอ่ะพี่บอกว่าหรือว่าเป็นยังไงว่าผมมาผิดทางว่าผมควรจะปรับปรุงตัวไหมเนี่ยหรือว่ามันผมว่าบางทีเนี่ยมันเป็นเรื่องของการที่บางคนสามารถแยกคำว่าเรื่องสมมุติได้กับการที่บางคนบอกว่าแบบต่อให้คุณจะเกริ่นว่ามันเป็นเรื่องสมมุติผมก็รับไม่ได้ แบบนี้ไหมคือเวลาสำหรับผมเนี่ยเวลาถ้าเปิดมาเป็นเรื่องสมมุติมันก็จะเป็นเรื่องสมมุติเลย คือเราจะไม่เอามาอะไร ต่อให้มันจะแย่แค่ไหนแต่แบบสำหรับผมมันเป็นเหมือนอาหารสมองอ่ะให้เรามานั่งคิดว่าถ้ามันมีสถานการณ์นี้แม่งมันจะยังไงวะแต่ว่าบางคนเนี่ยคือต่อให้มึงเปิดมาว่าอันนี้เรื่องสมมุตินะแต่เขาไม่ฟังแบบถ้าคุณจะพูดเรื่องต่ำตมผมไม่ฟังอะไรอย่างเงี้ยคือแบบว่าแค่มึงมีความคิดนี้ในหัวมึงก็เป็นคนสะทุนแล้วมึงคิดแค่มาในหัวทำไมมึงไม่ไปคิดเรื่องที่มันสร้างสรรค์มีประโยชน์มากกว่านี้หน่อยคือผมว่าไม่ได้อยากจะมีภาพลักษณ์นี้พี่บวงผมทำพอดแคสต์มาเนี่ย4 ชั่วโมงผมคุยยาวคุยยับคุยทุกเรื่องแต่มันกลายเป็นว่าผมมีภาพจำเป็นแบบถ้ามีพี่บิ๊กต้องมีกระเจียวอะไรอย่างเงี้ยแบบโหเชี่ยถ้าเกิดว่ามึงเอาคำต่อคำมานั่งแบบเข้า AI กูบอกให้ว่ากระเจียวนี่แม่งไม่ถึง 0.0001% ที่กูพูดทั้งวันทั้งคืนอ่ะมันเป็นส่วนน้อยมากพี่บวงเข้าใจไหมแต่ว่าแบบพอภาพจำมันมาอย่างงี้มันก็แบบน้อยใจสังคมพี่บวงอธิบายสังคมเราก็ต้องยึดตามหลักเราดิหลักเราคืออะไรว่าก็เราทำแบบนี้ก็เราไม่ได้ไปล่วงละเมิดใครไม่ได้ไปทำให้ใครเสื่อมเสียชื่อเสียงผมว่ามันก็โอเคแล้วไหมโอเคนะเรื่องพี่ต้าเฟสมันมีอะไรจะต้องพูดอีกไหมหรือว่าก็ดูพวกพี่เขาแบบว่าคามิคาเซ่กันไปเลยแล้วก็แบบกินป๊อปคอร์นชิวๆรอถึงว่าคือตอนนี้มันกลายเป็นเหมือนแบบมันเห็นคนทำลายตัวเองมันเศร้านะเว้ยพี่ไปเรื่อยๆกูไม่ได้เป็นคนในวงการกูไม่ได้มีคนรู้จักเยอะไอ้เหี้ยถ้ากูเป็นคนใกล้ชิดนะมันต้องมีสักวันหนึ่งที่กูแบบเฮ้ยพี่มาแบบมาชิลกับผมหน่อยแล้วแบบไอ้เหี้ยมึงใช่มันยังไงว่ามันติดตรงไหนวะพี่สนิทกันขนาดแบบมันสนิทกันมากนะเว้ยพี่บวงพี่ต้าพี่ยัดอ่ะมันแบบโอ้โหเล่นกันแบบหรือว่าทุกอย่างมันเป็นคอนเทนต์พี่บวงสุดท้ายแล้วว่ามาทัดาไม่ได้นะอันนี้ไอ้จุดที่กูมันไม่น่าจะคอนเทนต์แล้วนะ อันนี้เลยคือถ้าเป็นแบบว่ามันเรื่องฟ้องร้องเข้ามาเกี่ยวข้องโอ้ถ้าแม่งแบบว่าถ้ามันไปจบที่ว่าแบบถ้าคอนเทนต์ได้นี่คือแบบ
คือมันคือมหากาพย์ข ก๊ อ อง ดไหม แบบว่า ไม่ ไอ้เชี่ยมันระดับก๊อดเลยนะมันก๊อดเทียร์เลยนะ เชี่ยขึ้นไปเบียดกับแจ็คแอสอะกูบอกเลยถ้าแบบกูยอมเป็นเรื่องยอมขึ้นศาลนะถ้าหมดไปเป็นการเตรียมอย่างงี้ก็จะแบบเซอร์ไพรส์คน กู ดู ว่าต่างประเทศต้องมาดูงานอ่ะถ้ามึงทำถึงขั้นนั้นได้อ่ะ เชี่ยโหดจัดอะยอมเสียเงินเข้ารัฐเพื่อเป็นการแบบทำคอนเทนต์ไม่ใช่นะ คือกูมันไม่ได้เสียแค่เงินอ่ะ มึงต้องเข้าคุกแน่นอนอ่ะทรงนี้มาอ่ะ ทรงนี้มามี กู ค มัน นถึงคุกด้วย น่าจะมีคนติดคุกเหรอต้ายัดเนี่ย ไม่แน่นะ มันแบบไอ้ เชี่ ชื่อมันอาจจะกูไม่รู้ว่ะ โอ้โห คือถ้ามันโดนอาญาแล้วมันโดนแบบ2-3 รอบติด มันไม่มีรอลงอาญามันก็ต้องเข้าคุกเลยแต่กูไม่รู้ไงว่ามันจะมีเรื่องไหนที่มันจะเข้าอาญาได้บ้างอย่างหมิ่นประมาทถ้ากูจำไม่ผิดมันก็มีอาญาได้นะ ไอ้เชี่ยคือแบบมึงถามคนที่เติบโตมากับหน้าตาของพี่ต้าพี่ยัดอะคือคนที่ไร้สาระและตลกที่สุดในยุคแห่งสมัยอะที่แบบพูดที่อะไรแบบ ไม่ควรจะเป็นเรื่องที่เราต้องแบบมีเรื่องฟ้องร้องกลายเป็นคนที่กำลังแบบสุดท้ายแล้วไม่มึงก็กูหรือ both of us จะต้องแบบ ไอ้เชี่ยมันก็เป็นเรื่องใหญ่นะพี่บัวมันก็ช็อกอะไอ้เหี้ยไม่อยากให้มันเกิดขึ้นอะแบบนั้นอะ มึงลองนึกภาพอันนี้แบบมั่วทรงขึ้นมานะ อ่า ผ่านไป5 ปีทุกอย่างจบก็คือสรุปเข้าคุกทั้งคู่แล้วไปอยู่ที่เดียวกัน เฮียมันเศร้าเว้ยล่ะมึงคิดดูว่าไปอยู่แล้วไปเจอกันนั่งแดกข้าวยังเจอกันอย่างเงี้ยเจอได้คือแบบ ไอ้เหี้ยเอ้ยมึงเราทำอย่างนี้กันทำไมวะ กูว่าสุดท้ายมันจะเป็นเพื่อนรักกันเว้ยว่าแบบ เราจะทำอย่างนี้กันเพื่อเฮียอะไรวะเนี่ยฮะแล้วก็นั่งคุยกันแล้วก็ออกมาทำคอนเทนต์ใหม่อาจจะแบบเป็นก๊อดไงแล้วนี่ผมพิดิกไว้ก่อนเลยนะล่วงหน้า กลับมาเป็นเวอร์ชั่นแบบเป็นลูฟี่ที่มีกากบาทผ่าแล้วคอนเทนต์บึมบัม อืม เฟสเฟส is back ข่าวต่อไปให้บว ว่าง มันเป็นอุทาหรณ์เลยอ่ะ ต่อ คือเค ว่า สมันไฮโปรไฟล์มากอ่ะ แต่ว่ามันก็คือ เรื่องที่ผมว่าต่อให้ไม่ใช่คนดังมันก็เจอกันเยอะ เพียงแต่ว่าคนมันไม่ได้ออกมาพูด คือการทำธุรกิจกับเพื่อน ระมัด แล้ ระ ว วั พ ง อ ให้ มัน ดี เริ่มแตกกันมันน่าเกลียดแค่ไหน ความเคารพนะเป็นสิ่งสำคัญนะเกรงใจกัน แล้วก็มองไปที่แต่ก็อย่างว่าแหละบางทีเราก็พูดไม่ได้บางทีเราอยู่ในความสัมพันธ์บางคนเขาบอกว่ามึงไม่รู้หรอกทำไมกูหักหลังเพราะว่าความสัมพันธ์ของกูตอนแรกกูนึกว่ามันดีแต่มันหักหลังกูไงก็ตอนเนี้ยถึงเวลาที่กูเอาคืนแล้วมันก็จะมีเรื่องราวที่อธิบายกันไม่รู้จบอะไอ้เหี้ยว่าทำไมเราถึงต้องทำแบบนี้ ถ้าเราไม่ใช่ตัวคนที่โดนเองแล้วก็ฟังมันก็อีกมุมนึง คือผมว่ามันเลยเป็นสิ่งที่อย่างน้อยๆเนี่ย ถ้าสมมุติเป็นคนรุ่นใหม่แล้วจะเรียนรู้จากอะไรจากเรื่องพวกนี้ก็คือ คุณต้องลองนึกว่าทำยังไงให้คุณไม่มาถึงจุดนี้อ่ะ ซึ่งมันจะไม่ไปจุดนั้นได้ยังไงไม่ไปถึงจุดนั้นได้ยังไง มันเริ่มจากตร เพ ง ราะว่า ไห ห น นึ่งเลยคือ เราต้องยึดหลักกฎหมายก่อน คุณจะทำธุรกิจกับเพื่อนเนี่ย คุณต้องเข้าใจกฎหมายก่อน อย่างน้อยๆเนี่ย ถ้าคุณยึดหลักกฎหมายแล้วคุณรู้ว่าเฮ้ยอันนี้ถ้าเพื่อนคุณอยากจะทำแบบนี้แต่มันผิดกฎหมายเนี่ย คุณต้องกล้ายื่นคำขาดเลยว่าเฮ้ย ไม่ไป ไอ้ นะทาง เชี่ยอัน นี้ นี้ผิดกฎหมาย อัน กู นี้ ไม่ทำ โอเค ไม่ว่ายังไงกูก็ไม่ทำ โอเค ถ้าสมมุติว่ามึงอยากจะทำกูไม่อยากหักกับมึงกูยังอยากเป็นเพื่อนมึงอยู่กูขอออกได้ไหม โอ้โห กูอยาก แต่ว่า ให้กูมารู้เรื่องอะไรแบบนี้ แต่พูดอย่างนั้นมันก็เหมือนหักนะพี่บวงถ้าเกิดว่าปฏิเสธอะไรเงี้ยมันก็ดูแบบโอ้โหมันก็ดูเสียกันในระดับนึงในมุมเพื่อน กูว่าถ้าจะให้เปรียบเทียบอ่ะมันก็คือการหักที่มันเบาที่สุดไงเพราะว่าถ้าสมมุติว่าใจมึงรู้สึกว่าเฮ้ยเฮียทางนี้มันไม่ถูกต้องนะแต่เพื่อนมึงจะไปอ่ะกูว่าต่อให้มึงเกรงใจแล้วมึงไม่ยอมหักกับเพื่อนมึงตอนเนี้ยไปข้างหน้ามันก็หักกันหนักกว่าเดิมไอ้กูเดานะ โอ้ใช่ คืออันเนี้ย โอกาสมันเยอะ ไอ้มันไม่เกี่ยวกับว่าผมจะตอบเอาหล่อนะ อ่า เพราะว่าผมพูดตามตรงว่าผมอะอยากจะให้คนที่ดูอยู่แล้วอาจจะยังไม่เคยทำธุรกิจกับเพื่อนเนี่ยจำเอาไว้ ว่าถ้าสักวันหนึ่งคุณทำเนี่ย คุณต้องระวังเรื่องพวกนี้เพราะว่าผมเห็นมาเยอะ ผมเห็นเพื่อนผมทะเลาะกันเพราะเรื่องพวกนี้แหละ แล้วผมบอกเลยว่านึกออกป่ะพอเราเห็นเพื่อน2 คนทะเลาะกันอ่ะ เราเป็นคนกลางอ่ะ เราก็อึดอัด มันแย่มัน ขนาดเราไม่ใช่คนที่เข้าไปเละด้วยอ่ะเรายังอึดอัดเลย ผมเห็นถึงขนาดแบบเพื่อนแม่งไม่เผาผีกันอ่ะแม่งก็คือแบบกูจะไม่ไปงานศพมึงแล้วทั้งนี้ที่แบบเมื่อก่อนแม่งสนิทกันมากที่อะไรเงี้ย เชีย งานแต่งก็บอกมึงไม่ต้องมางานแต่งกูไอ้สัตว์กูไม่นับเพื่อนมึงแล้วแบบเนี้ยคือมันแบบ อยากให้เรื่องพวกเนี้ยเป็นอุทาหรณ์เพราะว่าคนเราพอเติบโตไปคุณจะอยากทำธุรกิจ
แล้วคนแรกๆที่คุณจะคิดถึงด้วยมันก็คือเพื่อนเว้ย มันเริ่มจากคุยกับเพื่อนก่อนว่ามันทำ เป็น ได้ เบสิกคือคุณนึกออกปะไอ้เชี่ยเป็นเพื่อนที่สนิทกันตอนมหาลัยแล้วก็แบบนั่งกินเหล้ากันแล้วแบบเฮ้ยเชี่ยเอาไว้เราทำนู่นทำนี่กันไหมแล้วพอมึงทำงานมึงนึกขึ้นได้มึงก็โทรไปหาเพื่อนบอกเฮ้ยเชี่ยมันเปิดธุรกิจเห็นไหม5 ปีผ่านไปมึงเป็นแบบเฟ้ยๆอย่างเงี้ยโอ้คนมันเป็นแบบนี้เยอะมาก ไอ้เชี่ยเราก็ต้องเตรียมพร้อมเตรียมตัวเตรียมใจให้ ใช่ เต็มที่ที่เราจะไม่เป็นแบบนั้นนะเพราะว่าที่พี่ผมพูดมาก็คือสถานการณ์ที่เกิดขึ้นกับเรา2 คนอยู่ตอนนี้นี่แหละ ใช่ไหมล่ะก็พ ก็ ยายาม ต้องระวัง พยายามนะพี่บงนะเอา เออ พูดคุยกันนะพูดคุยสบายๆนะ ใช่ ผมคิดว่าเส้นทางที่ทำแล้วมันถูกกฎหมายเนี่ย ณ ณ ตอนนั้นเนี่ย มันอาจจะเสียเงินเยอะกว่า อืม แต่ว่าผมว่ามันเสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่ายอะคนที่คิดอะคนที่คิดว่าแบบเฮ้ยเฮียเราซิกแซกนิดหน่อยนะตอนเนี้ยมันจะได้แบบได้นู่นได้นี่เยอะ แต่ว่าอนาคตแม่งไม่คุ้ม พี่บง อย่าเป็นคนเสียน้อยเสียยาก ผมว่า พี่บงมีคนที่ชีวิตนี้ไม่เผาผีไหมมึงตายกูไม่ไปงานศพมึงมีไหมไม่ต้องพูดชื่อก็ได้แต่อยากรู้ว่ามีไหมคนอย่างพี่บงเนี่ย อืม เคยพูดคำนี้ไหมเคยลั่นวาจาหรือว่ามีไม่ต้องลั่นวาจาได้แต่ว่าในความเป็นจริงอ่ะกูไม่ต้องบอกมึงก็ได้แต่ว่าถ้ามึงตายกูไม่ไปแน่นอน อะไรเงี้ยมันมีคนที่แบบใน ไม่ ใจ ไม่ มึง ไม่เคยพูดแต่กูว่ามันก็กูมี มีเหรอ มี พูดได้ไหมหรือไม่ได้ ไม่อยากพูดเท่าไหร่อ่ะ ไม่เยอะ เพ นะ ราะว่ากูรู้สึกว่ามันเป็นอดีตอ่ะ เยอะหรือน้อย แต่ว่ามันก็ ไม่น้อยไม่เยอะใช่ไหมมีก็แค่นี้หน่อย ไม่เยอะแบบ2-3 คนอะไรอย่างเงี้ย แล้วถ้าเกิดว่าสมมุติว่าวันหนึ่งพี่บวงไปใช้บริการ Glory Hole ที่อัมสเตอร์ดัมแล้วพี่บวงพบว่า คนที่อยู่ฝั่งตรงข้ามกระดานไม้ ผมไม่เลือกที่จะใช้บริการกอริโฮอยู่แล้วที่ผมพูดย้ำแล้วย้ำอีกว่าเราแบบอย่าเสียน้อยเสียยากอ่ะมันคนอย่างผมมันไม่ไปมีทางไปใช้หรอก ก็ชัดเจนนะ อืม ข่าวต่อไปฮะเป็นไงพี่บวงคิดถึงไหมคนนี้ อุ้ยโอ้โห เคยเจอไหม ไม่เคยเจอ เคยเห็นไหม เคยเห็น เขาคือใคร ชี้ตังเมโป้งรวย ชี้ตังเมโป้งรวยรวยรวยโป้งโป้งโป้งรวยรวยโป้งโป้งเอาเงินมาไหลมาเทมาทำบุญเชื่อบุญทำเงินมาไหลมาเทมาขึ้นสวรรค์จะลงนรกเอาเงินมาถ่ายบุญถวายยกพนมมือถวายทำบุญทำสมาธิขึ้นสวรรค์โป้งอันนี้ผมเมาเล็กน้อย นะจ๊ะ ผมเมาเล็กน้อยผมขออภัยนะแต่ อันนี้ ว่า เขาพูดอย่างนี้จริงปะเนี่ย ไม่ใช่คือตอนนี้กูเมาแต่ว่ากูก็พูดอะไรไปเรื่อย อ๋อ แต่บางทีกูหยุดตัวเองไม่ได้ แต่ว่า ก็ขออภัยว่า บางทีมันก็คุมตัวเองไม่ได้นะแต่ว่าเรามาเข้าดูข่าวหนึ่งเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่หลายคนก็ลืมไปแล้วเด็กอาจจะไม่ทราบมาไม่ทันในยุคที่มันเกิดเหตุการณ์นี้จริงๆเราจะมารีรันอีกรอบหนึ่งนะกับ เรียกว่าเป็นผู้นำจิตวิญญาณของลัทธิธรรมกาย หรือศาสนาธรรมกาย หรือยังไงผมไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรเชี่ยมันก็ แล้วแต่เขาจะเรียกผมได้หมดผมไม่ซีเรียสมันมาถึงวันที่พี่บวงไปเยี่ยว พี่พูดต่อเลยผมขอเสียมารยาทยืดหลัง พี่บวงยืดหลังไป ไม่ได้ไปไหนแค่อยากยืดหลังพี่พูดต่อเลย พี่บวงยืดหลัง คือเอาผมเกริ่นเผื่อคนที่ไม่เคยเห็นแล้วกันนะ ท่านผู้นำคนนี้เนี่ยเคยมีคดีความมากมาย แล้วเป็นคดีความที่ค่อนข้างใหญ่เป็นเกี่ยวกับการฟอกเงินรับเงินโจรจากหนึ่งในเจ้าหน้าที่รัฐในกรณีของสหกรณ์คลองจันทร์พี่บวงเคยได้ยินไหมคุ้นไหมรับเงินไปหลายพันล้านบาทเงินโจรอะไรเงี้ยก็สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเขาโดนออกหมายจับแล้วมีตำรวจ DSI เหมือนในหนังแบบเหมือนทีมแบบหน่วยสวาทอะไรเงี้ยบุกไปชุดแบบคอมมานโดเลยไปแบบหลายสิบตอนนั้นแล้วไปที่ไอ้เหี้ยสถานจานบินเนี่ยแต่ว่าลูกศิษย์ลูกหาที่มาพร้อมกับศรัทธาเขามานั่งบังไม่ให้เจ้าหน้าที่เนี่ยเข้าไปเอาตัวผู้นำทางความคิดของเขาแล้วปฏิบัติการแม่งไม่รู้ใช้อีกกี่วันกี่เดือนกี่ปีสุดท้ายแล้วหาตัวไม่เจอไอ้สัตว์หาตัวท่านชี้ตังในโป้งรวยโป้งขึ้นสวรรค์ทำบุญขึ้นสวรรค์เนี่ยแล้วครบ10 ปี20 มีนา2569เคสมันเป็นตอนปี1559ครบ10 ปีวันนี้คนเขากำลังคาดเดาว่าหรือเราจะเห็นการปรากฏตัวของชิตังเมโป้งรวยที่หายไปแล้ว10 ปีเต็มเดี๋ยวผมมาอ่านข่าวนิดนึงนะดูคดีความแล้วให้พี่บวงให้คำแนะนำสามารถยืดเส้นไปได้นะระหว่างอ่านข่าว
DSI แจ้งยุติดำเนินคดีธรรมชโยอดีตเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายเหตุขาดอายุความในความผิดฐานสมคบกันฟอกเงินร่วมกันฟอกเงินและรับของโจรในวันที่ 26 มีนาคม 69 รายงานข่าวจากกรมสอบสวนคดีพิเศษแจ้งว่าอัยการพิเศษฝ่ายคดีพิเศษ 4 สำนักงานอัยการพิเศษเชี่ยนพิมพ์ซ้ำไอเวนมีได้แจ้งหนังสือมีคำสั่งยุติการดำเนินคดีพระเทพมายานมหามุนีหรือชัยบูรณ์สุทธิผลหรือพระราชภาวนาวิสุทธ์หรือพระอธิการชัยบูรณ์หรือพระธรรมชัยโยหรือพระเชตังเมโป้งรวยขึ้นสวรรค์ทำบุญบุญขึ้นสวรรค์ขึ้นสวรรค์ทำบุญรวยเงิน เยอะจังวะ เอาไปไอ้เหี้ยมึงต้องรอฟังยศก่อนดิซึ่งเป็นผู้ต้องหาในความผิดฐานสมคบกันฟอกเงินร่วมกันฟอกเงินและรับของโจรตามพรบป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน2542มาตรา5มาตรา9และมาตรา60พรบป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน58มีหลายอันอะช่างแม่งเอาเนื้อหาดีกว่าคดีดังกล่าวเป็นคดีที่นายธรรมนูญอัดโชติกับพวกได้กล่าวหาไปหลายๆคนเนี่ยซึ่งมีผู้ต้องหา1-5 ตามลำดับในคดีร่วมกันฟอกเงินทุจริตสหกรณ์เครดิตยูเนียนคลองจันทร์ทั้งนี้เนื่องจากคดีขาดอายุความเรียบร้อยแล้วเป็นที่สิ้นสุดเป็นไงพี่บวงข่าวนี้คือเขาก็อยู่ในประเทศไทยแบบเนี้ยนะมีข่าวลือตั้งแต่ปีที่เกิดเรื่องว่าหนีออกไปนอกประเทศแต่ไม่มีหลักฐานชัดเจนเพราะว่าภาพหลักฐานของสื่อมวลชนสุดท้ายที่มีคือตอนที่พระธรรมชโยนอนป่วยอยู่บนเตียงแล้วก็เหมือนให้รับการรักษาอ้างว่าป่วยอย่างเงี้ยแล้วก็คือมีแค่หลักฐานนั้นแล้วก็ไม่พบอีกเลยมีข่าวเลยเล็กๆน้อยๆตำรวจมีแบบไปใช้อะไรอย่างเงี้ยมาตรการในการตรวจสอบแต่ก็ไม่รู้ว่ายังอยู่ไทยไหมแต่ไม่มีใครจับตัวได้อันนี้คือผลลัพธ์10 ปีที่ผ่านมาเป็นไงพี่บวงคือเอาด้วยความที่เราไม่รู้ว่าเขาอยู่ไทยหรืออยู่ต่างประเทศไงแต่ถ้าเขาอยู่ไทยอ่ะผมไม่รู้ว่าผมไม่ได้อยากจะบอกว่าตำรวจไม่มีประสิทธิภาพผมต้องบอกว่าผมไม่รู้ว่าตำรวจแบบทำงานกันขยันขันแข็งแค่ไหนถ้านึกภาพว่าเขาอยู่ไทยแล้วตำรวจทำงานกันขยันขันแข็งพยายามจับแต่จับไม่ได้แสดงว่าเขาอยู่แต่ในวัดตลอด10 ปีที่ผ่านมานะเขาต้องเก่งมากพี่บวงถ้าตำรวจ DSI ประเทศไทย10 ปีเนี่ยเขารู้ตัวแต่เขาเข้าไปจับไม่ได้เนี่ยโหยี่ลูกศิษย์แม่งต้องเป็นเหมือนแบบสตรีทไฟเตอร์หรือไม่ก็แบบเฮียเป็นแก๊งหนุมานอะไม่รู้แม่งจะขวางมึงจะขวาง DSI 10 ปียังไงพี่บวงถ้าเกิดเขาจะเอาอะถ้ามึงอยู่ที่นี่แต่เห็นเขาบอกว่ามันลูกศิษย์ลูกหาเยอะมากไงเป็นหมื่นอะแต่ต่อให้มึงเป็นหมื่นยังไงถ้ามึงทำผิดกฎหมายก็ต้องดำเนินคดีพี่บวงไอ้เชี่ยไม่แต่ว่าถ้ามึงเป็นตำรวจแม่งนึกภาพหน้างานแม่งจะทำยังไงวะภาพมันจะคล้ายๆกับเหตุการณ์ประธานาธิบดียุนซอกยอลตอนนั้นที่แบบแม่งอยู่ข้างในบ้านแล้วมันก็มีทหารเขาแม่งกันอะแล้วไอ้ตำรวจกันอะใช่ไหมแล้วก็ตำรวจกลางก็จะจับอะไรเงี้ยแม่งก็เลยโอ้โหเอาอำนาจมันยันกับอำนาจอะใช่แล้วคือมึงลองนึกดูว่าลูกศิษย์เนี่ยเรานึกภาพในหัวคืออะไรเป็นผู้ชายยืนกันแต่ถ้าสมมุติมึงนึกว่าไอ้เชี่ยแม่งเป็นคนแก่ผู้หญิงแบบยืนเรียงแบบว่าเป็นตับเงี้ยตำรวจแม่งจะแบบเฮ้ยผลักผู้หญิงอย่างนี้เหรอแม่งก็ไม่มีภาพถูกปะตำรวจมันก็คงแบบไอ้เชี่ยกูจะทำอะไรได้วะเนี่ยอย่างนี้ไหมแต่จริงๆแล้วมันก็ทำอย่างนั้นนะพี่บวงคือเวลามันมีม็อบอะไม่ว่าจะม็อบไหนก็ตามอะพอตำรวจมันจะเอาแล้วมันก็ไล่ขวดหมดเลยพี่บวงมันไม่สนนะกูเคยเห็นภาพกูเคยดูมาแล้วคนแก่คนเด็กเลยแม่งเอามันกระบอกแม่งตีแม่งก็ขวดหมดนะพี่บวงแต่ว่าถ้าสมมุติว่ามันเป็นคนแก่แล้วมันเป็นคนแบบว่ามีชื่อเสียงมีอำนาจแล้วเป็นลูกศิษย์ลูกหาก็ไม่ได้เหรออยู่ในลัทธิด้วยอ่ะมันก็จะยากขึ้นไปอีกปะมึงขัดขืนคำสั่งเจ้าหน้าที่นะเนี่ยมึงทำผิดกฎหมายเนี่ยทั้งแก๊งนั่นน่ะไม่รู้แฮะผมเลยไม่รู้ไงว่าผมถึงได้บอกไงผมไม่ได้อยากจะบอกว่าตำรวจไทยไม่มีความสามารถผมไม่รู้หน้างานมันเป็นยังไงถ้าเกิดว่าแต่เห็นเขาบอกว่าไปล้อมเป็นเดือนเหรอไปล้อมวัดเป็นเดือนเลยนะหลายวันผมจำไม่ได้หรอกมันเหตุการณ์มันนั้นแต่ผมจำได้ว่าไปอยู่นานแล้วก็บอแบะว่ามันหายไปทางไหนแล้วหลังวัดข้างล่างมีอุโมงค์ลับหรือเปล่าอะไรเงี้ยเป็นแบบแบทแมนก็พูดยากอะแต่เขามึงเห็นสภาพ
ไฮโซขนาดนั้นมันจะมีห้องใต้ดินอะไรอย่างงี้มันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะถามกูแต่ว่าถ้าเกิดว่าภายในปี2026เนี่ยปลายปีพี่บุ๋งเห็นพระธรรมชโยกลับมานั่งบนยานบินเห็นข่าวเป็นว่าเป็นข่าวภาพ snap จาก Facebook ไทยรัฐเงี้ยนั่งยานบิน Hey I'm back bro อย่างงี้มันกระทบกระเทือนจิตใจพวกเรามากน้อยแค่ไหนวะว่าแบบไอ้เชี่ยประเทศหรือยังไงก็คงเซ็งๆอ่ะสำหรับกูแต่มันก็ไม่ได้ส่งผลอะไรกับชีวิตกูมากก็คือชักว่าวทีเดียวก็หายแล้วอ่ะมันก็แบบนี้แหละ ถูกบังคับให้แบบว่าเคยชินนะเป็น decentralized แล้วอันนี้พี่บงอันนี้คืออะไรเอ่ยผมให้พี่บวงดูแค่ภาพนี้พอภาพนี้ได้รับการแชร์ออกไปเยอะอยู่พอสมควรเป็นภาพที่ไม่ต้องมีคำอธิบายแต่ว่าสะเทือนใจถ้าภาพอะไรพี่บวงอันนี้ถ้าให้ผมดูมันคือของที่จะเอาไปบิณฑบาตใช่ปะใช่นี่คืออาหารถวายพระหรือไม่แต่คือยังไงคือพระได้มาเยอะเกินก็เลยเอามาทิ้งเหรอหรือว่าอะไรผมไม่รู้ไงประเด็นมันคือไม่รู้แต่คนอาจจะที่ต่างโดยสรุปหรือเปล่าว่าอันนี้เป็นพระเอามาทิ้งหรือเปล่าแต่ว่ามันอาจจริงๆแล้วมันอาจจะเป็นโรงอาหารที่อาจจะมัดข้าวแกงขายแต่ว่าอาหารค้างคืนก็เลยเอามาทิ้งไว้ตรงนี้ได้ไหมหรือมันต้องเลือกมันต้องมองไงวะเหตุการณ์แบบนี้คือจะเอามาทิ้งตรงนี้มันก็ไม่ได้อยู่ดีไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรปะมึงไม่ควรจะทิ้งตรงนี้มึงควรจะทิ้งถังขยะมันต้องทิ้งให้เป็นที่เป็นทางอ่ะแล้วงั้นเราดูแคปชั่นหน่อยแล้วกันแคปชั่นว่าไงจากคุณนูอาเร่เนี่ยวันนี้วันพระและสิ่งที่เราเห็นคือพวกเธอคิดเหมือนเราไหมกดไลค์ไป10,000เรียกว่าชาวพุทธแบบว่ารู้สึกจิตใจแตกสลายว่าพระเลือกกินอันนี้คือการแปลความไหมพระเลือกกินในยุคสมัยนี้พระเลือกกินได้เหรอหรือยังไงต้องถามกันว่าพระปฏิเสธได้ไหมถ้าสมมติแบบได้มาเยอะแล้วคนจะมาทำบุญปฏิเสธได้ไหมจะมาใส่บาตรได้ไหมพี่บ่งเคยเป็นพระกูไม่รู้กูไม่เคยเป็นพระไม่ได้ปฏิเสธไม่ได้แล้วเอาข้าวญาติโยมไปทิ้งได้ไหมพี่บ่งเดินบิณฑบาตได้ข้าวมา4 ถุงพี่บ่งโยนทิ้งถุงหนึ่งได้ไหมผิดบาปปะมันก็แล้วมันต้องทำยังไงถ้ามึงทิ้งไม่ได้มึงต้องแดกให้หมดเหรอเพราะมึงปฏิเสธคนไม่ได้สมมุติว่าคนแม่งมาแบบเอาข้าวมา20 โลให้มึงปฏิเสธไม่ได้แล้วมึงก็ห้ามทิ้งมึงแดกไง20 โลแล้วมึงทำยังไงปัญหาเนี่ยปัญหาที่ว่าเงินมึงก็ไม่ให้พระจับพอถวายข้าวเยอะเกินมึงก็ทิ้งเพราะมึงแดกไม่หมดแล้วพอจะถวายเป็นเงินไม่ได้อีกมีปัญหาอีกจับเงินไม่ได้เดี๋ยวมีคอร์รัปชันซื้อข้าวให้ก็กินไม่ได้กินปัญหามันเลยเนี่ยพี่บ่วงช่วยชาวพุทธหน่อยก็คือจริงๆถ้ามันเบสิกที่สุดมันก็ควรจะต้องปรับว่าพระเนี่ยก็ควรจะสามารถปฏิเสธได้ว่าใครจะมาบิณฑบาตถ้าพี่บ่วงปฏิเสธได้ประชาชนพระสงฆ์นิกรก็ไม่ได้ส่งบุญขึ้นสวรรค์เนี่ยชิตังเมโป้งก็ไม่รวยดิเรื่องพวกนี้มันปรับได้คุณแค่บอกว่าเนี่ยแค่คุณคิดจะให้พระเนี่ยคุณก็ได้บุญกุศลขึ้นสวรรค์แล้วไม่จำเป็นต้องให้ก็ได้แค่คุณมีความตั้งใจว่าจะให้มันก็ได้แล้วเนี่ยแค่เนี้ยปรับกุศโลบายแค่เนี้ยโอ้โหแต่พี่บุ๋มพูดง่ายแต่แม่งยากมากกูบอกมึงว่าสิ่งที่มึงจะปรับที่แน่นอนมันยากคือพูดง่ายแต่ทำยากแต่กูว่ามันก็ต้องทำบอกว่าถ้างั้นไม่งั้นมันก็เนี่ยทางเลือกมันก็คือนี่ไงก็รูปเนี้ยส่วนใหญ่คนที่เขามาทำแบบนี้ก็คือชีวิตเขาเจอปัญหาอะไรมาหรือคนที่เขารักกำลังแบบว่าอยู่ในสภาวะที่แบบต้องการแรงผลักดันแรงช่วยแรงสนับสนุนก็เลยแบบว่าไปส่งบุญหน่อยถ้าเกิดว่ามึงไม่รับมึงปฏิเสธก็เดินกลับไปพร้อมกับข้าวแกงมันก็แบบเหมือนแบบพลังไม่ส่งก็คือมึงเอาข้าวแกงที่จะให้พระไปให้คนที่มันประสบอุบัติเหตุหรือมันยากไร้หรือมันมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้เหรอสมมติว่าแม่มึงเป็นมะเร็งนอนอยู่เนี่ยมึงเอาไอ้เหี้ยที่มึงจะให้พระเนี่ยไปให้แม่มึงแดกใช่ขึ้นสวรรค์เหมือนกันแบบเนี้ยพี่บัวเป็นใครไม่ได้ทำบุญกับวัดมันต้องทำบุญกับวัดมึงเป็นใครไอ้หนวดไอ้ไม้สัตว์
ไอสัตว์เอ้ยมันได้บาปเนี่ยมึงไม่เห็นเหรอมันเอาของมาทิ้งมาขว้างมันได้บาปแม่มึงตายเร็วกว่าเดิมแม่งเป็นมะเร็งเนี่ยตายเร็วกว่าเดิมชัดเจนนะเรียกว่าชัดเจนก็มันก็ต้องแก้ด้วยวิธีนี้มันก็เป็นวิธีหนึ่งที่มันอาจจะไม่ได้เป็นทางที่ดีที่สุดอะแต่ว่าพี่บวงก็นำเสนอว่ามันก็ถึงเวลาที่ไอ้เหี้ยกุศโลบายมันก็ต้องค่อยๆปรับแก้กันไปมันถึงจะ efficient ทุกคนแฮปปี้มีความสุขแล้วก็ถูกตามคันลองคองธรรมที่มันควรจะเป็นประมาณนี้สรุปดีไหมดวงจะเติมอะไรไหมเนี่ยก็นะคือบ้านเมืองก็บ่นกันเรื่องนู้นเรื่องนี้น้ำมันขึ้นของแพงแม่งไม่ไหวแล้วชีวิตแม่งยากเย็นเหลือเกิน ไอ้เหี้ยมึงเอาของมาทิ้งขว้างแบบนี้เหมือนเอาเงินไปโยนทิ้งอ่ะไอ้พระไอ้หมักไอ้ซัดพระปะเนี่ยเดี๋ยวผมก็ไม่รู้ผมด่ามั่วใครมันผิดเนี่ยในสมการเนี่ยพระผิดหรือคนที่ศรัทธาผิดหรือตัวศาสนาเองผิดหรือจริงๆมันไม่ผิดผมนี่แหละผิดผมเป็นมารศาสนาผมว่าจริงๆแล้วพี่บวงผิดผมไม่มาศาสนาพี่บวงเป็นคนรวยเอ้ยไม่ใช่เป็นคนเลวแก้ปัญหาทุกอย่างพรุ่งนี้ผมจะไปตักบาตรตอนเที่ยงพาเขาเดินตอน6 โมงเช้าไม่ทันเหรอไม่ทันที่เฮียเขาป่านะเขาใกล้หยุดไม่แดกข้าวแล้วอดสัตว์เอ้ยแดกข้าวหลังเที่ยงมันจะตกนรกเหรอเอาทำไมอ่ะเขาตื่นเช้าหน่อยเลยพี่บวงตื่นเนี่ยพี่บวงตื่นสายอ่ะแม่งแล้วทำไงแล้วจะไปทำบุญไปถวายตักบาตรตอนเที่ยงแล้วไงต่อทำไมมึงแดกข้าวตอน6 โมงเย็นแล้วชีวิตนี้มึงจะไม่นิพพานเหรอเขากดเขาให้มาแล้วอยากไปก็คู่มือเขาบอกมาอินสตรัคชั่นนะไม่เคยอ่านคู่มือเหรอพอมึงทำข้อ1ข้อ2ไปแล้วอ่ะมึงก็ทำข้อ3ก็ข้อ3เขาเขียนมาแบบนี้อ่ะมึงจะไปเถียงคนเขียนอินสตรัคชั่นก็ไม่ได้นะเขาเป็นคนเจ้าของแบบว่าสตอรี่นิพพานอ่ะใช่ปะล่ะ make sense ถูกไหมล่ะมันก็เลยเป็นสภาพแบบนี้ไงผมอยากชวนพี่บวงคุยประเด็นเรื่องสุดท้ายแล้วเรื่องเนี้ยผมอะประสบการณ์ส่วนตัวด้วยเรื่องนี้อยากระบายมากเลยแต่ว่ามันเกี่ยวข้องกับข่าวเมื่อ2 อาทิตย์ที่แล้วจริงๆมันเป็นเรื่องที่ผมอยากจะเอามาระบายตอนที่คุยไลฟ์กับพี่อู๋เซลเฟอร์แต่ว่ามันมีเรื่องอื่นเยอะวันนี้ผมจะเอามาเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อ2 อาทิตย์แล้วคือเป็นเหตุการณ์หนึ่งที่เกิดที่ต่างจังหวัดมีรถบรรทุกคันหนึ่งขนกุ้งไปประมาณหลายแสนบาทพี่บวงแต่กุ้งคราวนั้นเห็นเกิดการไอ้ที่นี่กูจะเล่ายาวเนี่ยกูไปเยี่ยวก่อนไหมเนี่ยหรือมันจะยังไงเนี่ยพี่บวงเอาไงดีเอาให้ผมต่อเข้าน้ำก่อนก็ได้ถ้ามันจะยาวไปฉี่ก่อนมันก็ไม่ยาวหรอกจริงๆมันก็ยาวมึงพูดถึงเรื่องอะไรเนี่ยเอาเรื่องกุ้งเนี่ยเรื่องกุ้งไม่ยาวมากแต่กูไปเยี่ยวก่อนพี่บิ๊กหลุดแล้วรอพี่เข้าน้ำนิดนึงครับไม่รู้พี่บิ๊กจะพูดเรื่องอะไรเลยต้องรอฟังคนมันจะติทำยังไงมันก็ติครับจริงครับก็หาเรื่องติได้หมดแหละพี่บ่วงเปลี่ยนชื่อได้ยังไงครับก็ถอดเสื้อเก่าออกก่อนแล้วก็ใส่เสื้อใหม่เข้าไปอะไรเป็นไงพี่บวงพี่เล่าต่อเรื่องขนกุ้งพี่บวงเห็นข่าวนี้ไหมข่าวรถบรรทุกกุ้งคว่ำที่ลำปางผมรู้พี่บวงเห็นมั้ยเห็นรู้เนื้อเรื่องไหมมีความเห็นไหมหรือผมเล่าให้คนทางบ้านฟังก่อนแล้วกันนะสำหรับคนเห็นพาดข่าวแต่ว่าไม่ได้อ่านรายละเอียดประมาณนี้ทุกคนฟังตามผมนะเมื่อ2 อาทิตย์ที่แล้วเกิดเหตุการณ์นี้ลำปางรถขนกุ้งจำนวนเยอะเทกระจาดกุ้งกระจาย
สิ่งที่ควรจะเป็นก็คือชาวบ้านชาวช่องก็มาช่วยกันมาช่วยสิ่งที่เกิดขึ้นอันนี้เป็นคำให้การของเจ้าของกุ้งตรงนี้แล้วกันประมาณว่าแกลงมาแล้วแกก็พยายามจะเข้าไปดูสิ่งที่มันเสียหายของตัวเองแต่เห็นพ่อแม่พี่น้องชาวไทยที่น่ารักเนี่ยกรูกันเข้ามาโกยกุ้งเอากุ้งกลับบ้านเอาไปทำฮอตพอตเจ้าของก็เสียดายบอกเฮ้ยนั่นไม่ใช่กุ้งมึงไอ้สารนั่นกุ้งกูหยิบกล้องขึ้นมาถ่ายบอกไม่ได้นะชาวบ้านไม่สนโกยกุ้งต่อโกยทั้งอย่างนั้นมึงจะถ่ายก็ถ่ายเดี๋ยวมึงทำไมกูจะกินกุ้งชาวบ้านก็ถ่ายทั้งที่อย่างนั้นเลยแล้วก็วิ่งแตกกระเจิงเหลือเพียงเศษหนวดกุ้งที่ยังหลงเหลืออยู่บนพื้นคอนกรีตให้กับเจ้าของเขาไปเสียน้ำตาเป็นเรื่องเป็นราวมีหลักฐานเจ้าของเอาคลิปวิดีโอที่มีอยู่นั่นที่มึงเห็นลางๆคนแม่งวิ่งถือกระจงกระจาดถือถุงกันเอาไปฟ้องสรุปได้ฟ้องได้นะพี่บวงไอ้ที่มีหลักฐานมึงก็โดนเรียกมาลายตัวเลยนะมาชดใช้ค่าเสียหายเพียงแต่ว่าที่ผมเห็นข่าวคือมันชดใช้เท่ากับค่าเสียหายที่มันเกิดขึ้นซึ่งสำหรับกูความผิดของความเป็นโจรมันสำเร็จแล้วมันไม่ควรจะต้องชดใช้รวมกันมูลค่า300,000คืนเจ้าของแต่มันควรจะมีค่าใช้จ่ายที่มันมากกว่านั้นในการที่มึงจะต้องมานั่งเหนื่อยกับเรื่องเหี้ยอะไรแบบนี้เข้าใจไหมพี่บวงจริงๆมันต้องมีพวกค่าทำขวัญอะไรพวกนี้ด้วยไม่ใช่เหรออะไรไม่รู้ผมก็ไม่แน่ใจนะว่าดีเทลเป็นยังไงแต่อันเนี้ยคือข่าวที่เกิดขึ้นแต่ผมจะมาแชร์ประสบการณ์คล้ายๆเหตุการณ์ซอมบี้คนไทยแบบนี้แต่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงในช่วงเวลาที่ผมกำลังแพ็คแล้วก็กำลังจะเตรียมย้ายเข้าไปอยู่ในป่าพี่บวงผมขับรถกระบะตอนนั้นน้องปู่อูก็เราวางแผนที่จะเข้าไปอยู่ในป่าเนี่ยมันจะต้องมีการสร้างบ้านแล้วไกลมากกูไปอยู่ในหลืบในหุบเขาเนี่ยนะพี่บวงของทุกชิ้นทุกอย่างมึงก็ต้องขนขึ้นไปในรถคันเดียวแล้วมึงต้องขนหลายรอบมากมึงต้องขับรถกันเป็นเดือนกว่าทุกอย่างมันจะ all set พร้อมใช้อยู่ได้แบบไม่ต้องพึ่งพาโลกภายนอกมากก็ขับรถขึ้นกรุงเทพทองผาภูมิตอนนั้นผมก็จะวิ่งอย่างเงี้ยขับจนชินขับรถแบบ 4-5 ชั่วโมงวันหนึ่งพี่อูอยากเอาทรัพย์สมบัติส่วนตัวเนี่ยเข้าไปในบ้านในฟาร์มในป่าด้วยพี่อูก็อันนี้ไม่ใช่พี่อูเซลเฟอร์พี่อูเพื่อนเราไม่ใช่พี่อูเซลเฟอร์พี่อูหลงเนี่ยกินแล้วหลงอูเฮียอะไรเนี่ยมุกของเขาเอาแล้วเขาไว้แนะนำตัวเองพี่อูพี่น้องป .4 พี่อูพี่น้องป .4 พี่อูมันเอาลังหนึ่งมาแล้วมันก็เอาของส่วนตัวที่มีค่าของมันใส่เข้าไปข้างในของมีค่าทั้งหมดที่แบบคนหนึ่งมันจะมีเอาไว้ใช้ส่วนตัวอุปกรณ์นู่นนี่นั่นลำโพงโบสแพงๆเฮียอะไรเงี้ยทุกอย่างแม่งก็ไปแพ็คไว้ในลังเดียวแล้วมีจังหวะหนึ่งที่กูกำลังขับขึ้นเขาพี่บวงผมเพิ่งออกจากตัวเมืองชุมชนกาญจนบุรีได้ไม่นานผมขับขึ้นเขาไอ้เหี้ยลังที่อยู่หลังกระบะกูลังนึงซึ่งเป็นลังของไอ้เหี้ยพี่อูแม่งปิวไปตอนไหนก็ไม่รู้ไม่มีใครรู้มึงก็ขับรถชิวๆฟังเพลงไปชิวๆไปข้างหลังมีลังอยู่10-20ลังของแต่หมดแม่งมีลังอันนึงแม่งปิวไปละแต่ก็ไม่มีใครรู้เรื่องก็ชิวๆไปแล้วกูจำดีเทลอะไรมากไม่ได้แต่ถ้าที่กูจำได้คือเหมือนกูขับไปไกลลิฟต์แล้วแต่กูมองกระจกหลังกลับมากูเห็นมันมีผู้คนแม่งมากรูกันอยู่บนถนนเต็มไปหมดเลยเหมือนแบบมีอุบัติเหตุหรือเหี้ยอะไรสักอย่างไม่รู้แล้วสักพักหนึ่งก็มีเสียงน่าจะเป็นเสียงพี่อู๋นี่แหละแม่งรู้แล้วว่าเฮ้ยพี่มุ้ยเหี้ยลังกูหายไปไอ้ซัดลังหายไปหันไปดูโบเลยไอ้ตรงที่มันจะเป็นพื้นที่ที่เป็นของพี่อู๋แล้วมีแต่ของมีค่ามากไอ้เชี่ยกูเห็นสภาพนี้ไม่ดีก็ตีรถแบบว่าเหมือนกับแบบดิฟยูเทิร์นกลับมาแล้วกลับมาที่จุดเกิดเหตุซึ่งมันน่าจะห่างแบบถ้าเป็นขับรถก็คือไม่ถึงนาทีพี่บวงมันยังไม่ไกลมากฉากนี้พี่บวงนึกภาพเหมือนในหนังซอมบี้พี่บวงค่อยๆขับมาที่จุดเกิดเหตุแล้วผู้คนเริ่มแตกกระแสสร้างเซนเริ่มเดินออกทุกคนเริ่มเข้าไปสู่เข้าไปมอไซค์ตัวเองหนีหายกันไปเป็นเหมือนแบบหนูที่โดนคนกระทืบเท้าแล้ววิ่งหนีเข้าไปในรูประมาณนั้นมึงมองไปที่จุดเกิดเหตุมึงเห็นเศษพลาสติกซึ่งเป็นลังที่ใส่มาเนี่ยเป็นเศษแตกๆอยู่ชิ้น2 ชิ้น
แต่สิ่งที่มึง expect ว่ามึงควรจะเห็นคืออะไรคือมึง expect ว่าอย่างน้อยมันต้องเหลือของกูสักชิ้นหนึ่งเหรอวะเป็นแบบขนมหรือว่าเป็นซอสหรือว่าเป็นทิชชู่เฮียอะไรมันต้องเหลือให้กูบ้างอ่ะมันต้องมีซากเหลืออะไรบ้างลำโพงโบสราคาสูงหายอันนี้เข้าใจได้มันเข้าใจได้มันไม่ดีนะแต่มันเข้าใจได้แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันเหลือแต่เศษลังพี่บวงไม่เหลือเฮียอะไรให้เก็บไว้ต่างหน้าเลยเหลือแต่อีป้าคนหนึ่งที่หนีไม่ทันและในตะกร้าข้างหน้าเนี่ยก็มีเหมือนมีของมีผ้าเฮียอะไรของพี่อู๋สักชิ้นนึงอ่ะแบบว่าคาหนังคาเขามันไม่ใช่ของใช้ตัวไปมันเป็นของส่วนตัวอะไรเงี้ยแล้วพี่อู๋ก็ลงจากรถกูไปรีบเดินไปที่ตรงนั้นก็ไปถามป้าของผมเนี่ยลังผมเนี่ยกระจายไปเลยเนี่ยป้าจะมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยป้าบอกโอ้ใจเย็นพ่อหนุ่มป้าช่วยเก็บไว้เนี่ยกลับไปอะไรเงี้ยก็เอาไอ้ของชิ้นเล็กๆนั้นอาจจะเป็นเหมือนกระติกน้ำอย่างไรโง่ๆบอกว่าเอาไปพ่อหนุ่มแล้วคุณป้าก็รีบบึ่งมอไซค์ไปทิ้งกู3 คนยืนอยู่บนสถานที่เกิดเหตุซอมบี้คนไทยลุมถึงของที่มันไม่ได้เป็นของมีค่ามากไม่ได้แบบว่าเป็นทองที่มึงไปขายได้มันก็เป็นของส่วนตัวพี่บอกของใช้อะแม่งกินไม่เหลืออะไรพี่บอกมันก็เป็นสถานการณ์หนึ่งที่ผมในฐานะของคนที่เป็นคนไทยแต่ผมก็ได้มีโอกาสไปเรียนรู้วัฒนธรรมต่างประเทศมาอะไรอย่างเงี้ยมาเจอเหตุการณ์ไปนี้อันนี้ไปนะผมรู้ว่าพูดไปอ่ะมันก็ฟังดูไม่สมเหตุสมผลหรอกมันไม่มีเหตุผลแต่มันมีความไม่พอใจกับชนชาติเรานิดนึงนะเว้ยกับสภาพที่มันเป็นไอ้เชี่ยมันจะโหพี่บวงพี่บวงมีความคิดเห็นยังไงกับเหตุการณ์ทั้งเหตุการณ์กุ้งและลำโพงตอนนี้ลำโพงของพี่อู๋ผมไม่รู้ไปไหนแล้วพี่บวงถูกย่อยประกอบหายไปแล้วเนี่ยเรื่องที่เกิดขึ้นคือผมก็ไม่เคยเดินทางไปต่างประเทศนานๆไม่เคยไปสัมผัสผู้คนที่ต่างประเทศผมก็ไม่อยากจะโรแมนติไซส์คนที่ต่างประเทศไม่อยากจะด้อยค่าคนในประเทศตัวเองเพราะฉะนั้นคงจะพูดได้แค่สิ่งที่เกิดขึ้นในไทยที่เราอ่านข่าวแบบได้ฟังประสบการณ์มือหนึ่งจากพี่บิ๊กเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่เรียกว่ามันก็น่าเศร้าที่เราอยู่กันแบบนี้น่าเศร้าเหรอมันยังไงดีอะแก้ได้ไหมจะยังไงมันแก้ไขได้ไหมในเรื่องนี้มันต้องอันนี้ผมสงสัยนิดนึงว่าพี่บิ๊กบอกว่าจุดเกิดเหตุตอนพี่บิ๊กหักรถกลับมันอยู่ไม่ไกลใช่ปะแต่ผมงงว่าแบบคือเหตุการณ์มันก็น่าจะเกิดขึ้นภายในแบบ2-3 นาทีอะไรแบบนี้ประมาณ1-2 นาทีประมาณนี้เราก็ไม่รู้แล้วของมันหายได้ยังไงคือผมงงตรงที่อยู่ๆแบบคนมันโผล่มาจากไหนมันพร้อมที่จะแบบปึ๊บไปอยู่ในเมืองเพิ่งแบบกินข้าวเสร็จอยู่ในเมืองอยู่ในเมืองอยู่ในตัวเมืองต่างจังหวัดผมเพิ่งแบบเติมน้ำมันกินข้าวอะไรเงี้ยขับออกมาเราแบบว่าก็คือจะเป็นที่ชุมชนที่มีคนอาศัยอยู่เป็นฟีลว่าใช่เป็นฟีลว่าเป็นชุมชนคนอาศัยอยู่แล้วไปกินแล้วพี่บุ๋มพี่อู๋เขาอาจจะแบบไปเปิดรังเขาหยิบของแล้วมันอาจจะล็อกคืนไม่แน่นมันก็เป็นสาเหตุให้รังมันปลิวไปด้วยอันนั้นน่ะส่วนหนึ่งก็เป็นภาพที่รู้สึกว่าเชื่อแล้วแบบ Land of Smile แบบพ่อแม่พี่น้องเพื่อนผมพี่ผมอะไรเงี้ยแม่งแบบมันไม่มีแล้วไงมันสูบเกลี้ยงเลยอันนี้มองในมุมที่มันก็เป็นมุมมองของคนมองโลกในแง่ร้ายนะหรือว่าจริงๆเนี่ยคำว่า Thailand เนี่ย Land of Smile เนี่ยคนไทยเนี่ยเจอหน้าชาวต่างชาตินี่รู้อยู่แล้วว่ากูได้เงินแน่นอนก็เลยยิ้มเป็นรอยยิ้มแห่งความโหดร้ายพี่บวงก็แบบคนเอาเงินมาให้จะไม่ยิ้มเหรอพี่บิ๊ก It's a dark smile นะชื่อพูดแล้วขนลุกแต่นี้มันอาจจะเป็นมุมมองของคนที่มันมองโลกในแง่ร้ายนิดนึงเฮ้ยพี่บวงมึงพูดมากูขนลุกแต่กูบอกให้ว่ามันเป็นคอนเซปต์ซีรีส์หรือเป็นคอนเซปต์หนัง Netflix ไทยที่ดีมากๆLand of Smile เนี่ยแต่ว่าไม่ใช่สมายแบบเป็นมิตรแต่เป็นสมายแบบกูพูดตามตรงว่ากูก็ไม่เคยเห็นพวกแบบเด็กดิ้งตามร้านจะแบบว่าทำหน้าแหยงใส่คนมาเที่ยวนะเชี่ยโคตรเท่มันก็ไม่รู้ดิมันเป็นแบบนั้นปะวะ
แต่ว่าอันนั้นมันก็อาจจะเป็นการพูดที่มันเหมารวม ไม่หร เกิ อก นไปผมว่ามันก็คงจะมีคนที่เขาก็ใช้ชีวิตอย่างแบบคนปกติทั่วไปไม่ได้จะเอาเปรียบใคร แล้วก็แบบว่าก็มีอัธยาศัยดี แต่มันก็มีคนที่มันก็คิดว่าแบบเราก็เอาเปรียบคนอื่นได้ก็เอาเปรียบอ่ะมันก็คือแข่งแย่งชิงดีกันอ่ะผมว่ามันก็คงค้าๆไปในสังคม ความน่าสนใจมันจะกลับมาเรื่อง Roofman แล้วพี่บงผมเชื่อว่าเรื่องแบบนี้มันไม่ได้เป็นเรื่องที่ดี แล้วมันไม่ได้เกิดขึ้นกับแค่คนไม่กี่คนผมพูดอย่างนี้สำหรับประเทศไทย เรื่องนี้ผมค่อนข้างมั่นใจว่า ถ้าไปต่างจังหวัดไม่ว่าจะเมืองไหนเนี่ยโอกาสมันเกิดขึ้นได้เยอะมาก แล้วคนที่มาลุมตรงนั้นน่ะผมกลับมองเขาเหมือน Roofman คือ ผมเชื่อว่าไอ้คนที่มาลุมหยิบของขโมยของเนี่ยบางคนทำไปไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่ควรทำเพราะว่าใครๆในชุมชนกูมันก็ทำกัน แต่ผมว่ามันมีคนที่มันนิสัยดีที่มันเป็นลูกกตัญญูที่มันเป็นเด็กน่ารักที่เป็นคนที่แบบเคารพเพื่อนใจกว้างอะไรเงี้ยที่ไปลุมอยู่ตรงนั้นผมว่ามันก็ต้องมีอยู่บ้างหมายความว่าไอ้ความเป็นไทยไอแลนด์ออฟสมายนะผมไม่ปฏิเสธว่าผมเคยรู้จัก the real pure culture ของ Thailand of Smile ความอัธยาศัยดีช่วยเหลือเกื้อกูลใครเดินผ่านไปผ่านมาคนแปลกหน้าก็ทักทายให้การช่วยเหลืออันนี้ผมไม่ปฏิเสธว่ามันสวยงามจริงแล้วมันเป็นเรียลจริงแต่ก็มันก็เป็นคนเดียวกันได้ไอคนที่ช่วยเหลือคนอื่นให้คำแนะนำบอกทางนักท่องเที่ยวต่างชาติแต่ถ้านักท่องเที่ยวต่างชาติทำตังหล่นอีป้านี่ก็เดินไปหยิบปั๊บมันเป็นคนเดียวกันได้พี่ผมมันเป็นรูฟแมนได้มึงเข้าใจไหมว่าบางทีมันพฤติกรรมหลายพฤติกรรมอ่ะมันยังทำกันเพราะว่าโดยส่วนใหญ่มันทำกันแต่ว่าถ้าให้เขามานั่งถามนั่งตกผลึกอีกทีนึงกูก็คิดว่าเขาก็จะไม่ทำถ้าเขารู้ว่าไอ้ที่จริงๆแล้วมันไม่ควรทำไอ้สัตว์อะไรประมาณนี้มึงพอเก็ตที่กูอธิบายไหมได้ไหมมีเหตุผลไหมก็จริงนะที่พี่บิ๊กบอกคือคนคนหนึ่งมันก็ทำพฤติกรรมได้หลายอย่างมันไม่ใช่ว่าคนมันจะดีไปตลอดคนมันจะเฮี้ยไปตลอดแล้วก็บางครั้งมันก็เป็นเรื่องที่มันก็คือไม่เข้าใครไม่ออกนะบางทีเราเจอเงินแล้วเราก็ไม่รู้ว่าเงินใครไงมันไม่ใช่ว่าทุกครั้งที่เราเจอเงินเราจะรู้ว่ามันเป็นเงินใครนี่ใช่บางทีแล้วเราจะแบบมันก็จะยังไงก็ปล่อยมันไว้อย่างนั้นเหรอแต่เราก็ต้องใช้เงินนะมันก็เลยหยิบมาอะไรอย่างเงี้ยมันก็คงจะพูดไม่ได้สำหรับทุกเหตุการณ์คงจะต้องดูเป็นเหตุการณ์ไปแต่แน่นอนว่าไอสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ดีและควรจะเอาไปนั่งตกผลึกไต่ตรองคนที่ฟังผมอยู่แชร์ไปคุณลองนึกสภาพสังคมที่มันอาจจะดูเหมือนมังงะนะแต่อีกหนึ่งโลกคู่ขนานคือผมทำกล่องปลิวตกลงไปแล้วผมก็รู้ทันเพื่อนในรถเรียกเตือนแล้วว่าเฮ้ยเราทำของตกผมรีบตีรถกลับมาแล้วตอนที่ผมกลับมาแล้วผมค่อยๆชะลอรถก่อนเดินมาถึงจุดเกิดเหตุเนี่ยผมเห็นชาวบ้าน 3-4 คนยืนถือของผมครบทุกชิ้นแล้วก็ยืนรอผมว่าเฮ้ยพ่อหนุ่มของตกนะแต่ไม่ต้องห่วงนะเราเก็บเอาไว้ให้ทุกชิ้นเลยนี่อยู่ตรงนี้แล้วผมก็ลงจากรถแล้วก็ไปรับคืนคือภาพแบบเนี้ยผมพูดแล้วเหมือนโลกสวยไหมมันแต่มันไม่ใช่โลกที่เราอยากอยู่กันเหรออันนี้คือประเด็นแรกประเด็นที่สองคือผมก็เคยไปอยู่แล้วประเทศที่มันทำแบบนี้กันก็มีคือผมไม่ได้บอกว่ามันมีประเทศไทยที่เฮี้ยประเทศเดียวผมเชื่อว่าไอ้ลังตกเนี่ยถ้าเป็นเม็กซิโกก็อาจจะโดนเหมือนกันหรือว่าประเทศอื่นๆแต่ bro เราดีขึ้นกว่านี้ไม่ได้เหรอฮะพี่วงยังออกกำลังกายได้เลยเห็นไหมเราก็ต้องดีขึ้นได้ดิคนเราต้องดีขึ้นใช่ไหมฮะพี่วงควงกระดอว่าไงปิดท้ายนะจบละตัดเข้าเคียวเนละผมว่าบางครั้งเนี่ยเราจะหวังว่ามันควรจะดีขึ้นด้วยแค่เราเชื่อว่าในจิตใจมนุษย์มันมีความดีผมว่ามันไม่ได้ต้องยังไงบางครั้งความดีมันเป็นผลผลิตจากการปลูกฝังอ่ะผมว่าคือโอ้โหคำนี้ดีคนลุกสังคมจูแข็งเลยพี่บวงไอ้เหี้ยมันจะดีอ่ะมันไม่ใช่ว่าคนเรามันเกิดมาแล้วมันมีความดีเป็นที่ตั้งอ่ะแต่มันคือมันปลูกฝังกันมามันเลยเป็นคนดีเพราะว่าถ้าจะให้พูดตามตรงอ่ะการเป็นคนดีมันยากกว่าการเป็นคนชั่วนะเว้ยการเป็นคนดีมีต้นทุนเยอะกว่าเป็นคนชั่วถูกเพราะฉะนั้นเนี่ยตามหลักการแล้วเนี่ยสิ่งมีชีวิตไม่ใช่แค่มนุษย์หรอกสิ่งมีชีวิตมันเห็นแก่ตัว
มันต้องปลูกฝัง ไม่งั้นคนมันโดยพื้นฐานผมว่าคนไม่มีทางเป็นคนดี ถ้าจะปล่อยให้มันแบบอยู่แบบตามธรรมชาติ และนั่นแหละคือความแตกต่างของสังคมไทยและสังคมที่เจริญแล้วกว่าเรา อืม เฮีย ซึ่งก็อย่างที่พี่บิ๊กบอกอะมันก็ไม่มีใครอยากจะอยู่ในสังคมที่มันแย่หรอก ทุกคนก็อยากให้สังคมมันดี แต่ว่าพูดกันแบบว่าความจริงที่ค่อนข้างโหดร้ายหน่อยก็คือ อย่างที่ผมบอกการจะเป็นคนดีต้นทุนมันเยอะกว่า เย็บ แล้วถ้ามึงจะให้คนดีทั้งประเทศก็คือมึงก็ต้องใช้ต้นทุนระดับประเทศไง แต่ถ้าประเทศมึงมันไม่ใช่ประเทศที่รวยมันก็ยากที่มันจะปลูกฝังเพราะมันไม่มีต้นทุนตั้งแต่แรก เอาไงอ่ะ ก็นั่นแหละ มัน เราก็อยู่กันแบบเนี้ย รอ ผมรออิหร่านตัดเน็ตแล้วผมมาเตรียมขายตัวนะพี่บ่วง ผมบอกเลย ใช่เหรอพี่เราต้องคือเราไม่มีหนทางแล้วเหรอ มันไม่ใช่ไม่มีหนทางแต่ผมอะมีหนทางและนี่คือทางที่ผมเลือก วิ่งจะขายตูดเหรอ ไม่ผมขายจูดีผมเป็น เอา กะหรี่ อ๋อ ที่มีออปชันเลือก ผมไม่ใช่กะหรี่ที่แบบว่าโดนเขาเลือก ผมก็เลือกได้ว่าแบบว่าเอาลูกค้าคนนี้โอเค ก็จ่ายตังค์มาค่าเหนื่อยค่าเดินทาง ไม่แต่ไม่ผิดกฎหมายนะ โหยเชี่ยอินเทอร์เน็ตไม่มีแล้ว พี่บวงโกลาหลแล้วตอนนั้นน่ะ ผมอะอย่างน้อยยังได้ตังค์พี่บวงอยู่บ้านพี่บวงที่ถนนจานผมบอกให้พี่บวงไม่ได้ตังค์ด้วยโดนอะพี่บวงอะตรงนั้นอะมันเป็นสลัมอะ What the fuck ขออนุญาตตัดเข้า Q&A ครับ อิหร่านเขาตัดเน็ตไม่ได้นี่เขาแค่ทำให้แบบว่ามันช้าลงเฉย เหรอตัดไม่ได้เหรอ ๆ ไม่รู้ตัดจริงหรือเปล่ามันไม่ตัดจริงหรอกมันไม่ถึงเวลา ชวนคุยกับQ&A ที่บอกทางบ้านนะพี่บวงมาเติมหน่อย ผมย้อนดู ผมดูย้อนหลังมาตั้งแต่ EP แรกไม่เคยทันไลฟ์มาทันครั้งนี้ครั้งแรก แต่พี่บวงไม่ใส่เสื้อนักศึกษา มันไม่ได้เลยเหรอครับ มันต้องใส่เสื้อนักศึกษาทุกครั้งเหรอ มีคนก็ถามว่า ตั้งแต่ต้นแล้วทำไมพี่บวงมาไลฟ์วันอังคารครับทำไมไม่ไลฟ์วันพุธบิ๊กบวงพอดแคสต์นี่ไลฟ์วันพุธไม่ใช่เหรอเกิดอะไรขึ้น คือต้องบอกเลยว่าช่วงเนี้ย อยู่ๆงานมันมาจากไหนไม่รู้งานผมเยอะมากเลย ก็คือจริงๆ ไม่ใช่แค่อาทิตย์นี้ที่ต้องไลฟ์วันอังคารเพราะว่าตั้งแต่วันพรุ่งนี้ไปมีงานทุกวัน อาทิตย์หน้าเนี่ย วันพุธก็ไม่ว่าง อาทิตย์หน้าผมก็บอกพี่บิ๊กว่าก็ต้องไลฟ์วันอังคาร ใช่อาทิตย์หน้าเรากลับมา อาทิตย์หน้าพุธพฤหัสศุกร์ผมต้องไปหาดใหญ่ครับ มีงานที่หาดใหญ่ ไปเจอจ่าฟุกปะเนี่ย คิดว่าไปเจอจ่าฟุกที่นู่นด้วย ฝากทักทายด้วยนะ ม แล้วพรุ่งเนี้ย พรุ่งนี้เป็นงานพับจี โอ้เชี่ยต้องกลับมาโหลดพับจีเล่นอีกนะพี่บวงต้องมาเนี่ย ใช่พรุ่งนี้วันพุธมีงานพับจีแล้วก็พฤหัสผมนัดป๊อปไปทานข้าวเย็น อ๋อโอเคแล้วก็ศุกร์กับเสาร์ก็มี TFT ติดกันโอเคได้ ก็ ก็ พุธไม่ว่าง คือสาเหตุนะฮะทำไมเรามาอังคารทั้งสัปดาห์นี้และสัปดาห์หน้าเลยนะถือว่าเป็นการประชาสัมพันธ์เผื่อไปเลย Q&A พี่ๆทั้งสองคิดว่าตอนนี้คนในกทมควรจะกินดินได้หรือยังครับ ข้าวของแพงมากๆแบบนี้ What โอ้มันกินดินมันก็อันตรายนะจริงๆมันมีเชื้อโรคอยู่ในดินเยอะ ยัง นะครับ ไม่แพง อย่ไป ข กิ นาด เลย นั้นเดี๋ยวเพิ่งตื่นเต้นฮะยังใช้ชีวิตปกติได้อยู่พี่น้อง อยากเลิกติด .A2 ติดมากๆเล่นทั้งวันทั้งคืนแทบไม่เป็นอันทำงานขอคำแนะนำจากพี่ๆทั้งสองคนครับ โห ผมรู้เลยพี่บุ๋มแนะนำไง คำแนะนำจากผมมันไม่มีอยู่แล้วอะผมก็เป็นคนที่ติด .A มาก่อนอ่ะ ไม่มีทางแก้ให้เขาเหรอ ผมไม่มีทางแก้หรอกตอนผมก็ติดไม่เป็นอันเรียนไม่เป็นอันกินไม่เป็นอันนอนเหมือนกันอ่ะ แล้วตอนที่บอกว่าเอาหนามยอกต้องเอาหนามบ่งก็เล่นจนกว่าจะเบื่อเล่นจนกว่า ก็ มึง ใช่ไง จะอ้ว เล่นจนกว่าจะเบื่อแต่โหกูเล่นดอทเป็น10 ปีพี่บิ๊กกว่าจะเบื่อ ใช้เวลานานนะ มันไอ้หนามย่อต้องเอาหนามบ่งนี่มันปัจจุบันเราเล่นจนแบบ10-20 ชั่วโมงมันก็เบลอแล้วไงดอทนี่กูเล่นมาเป็น10 ปีนะเว้ยกว่ากูจะเบื่อ ก็ผมว่าทำอะไรไม่มากนอกจากหายใจ3 ครั้ง แล้วก็กด delete uninstall กด
พอมันหลุดออกไปจากเกมบางทีเราก็ขี้เกียจอินสตอลใหม่มันก็ช่วยได้นะบางทีมีแค่เทคนิคเนี้ยได้ไหมมีประโยชน์ไหมเนี่ยแต่เขาหาว่าไม่ตั้งใจตอบนะได้เต็มที่แล้ว Q&A อยู่ๆทุกอย่างของพี่บิ๊กหายไปคนรู้จักทุกคนลืมพี่บิ๊กแต่พี่บวงยังจำพี่บิ๊กได้ทางเดียวที่พี่บิ๊กจะได้ทุกอย่างกลับมาต้องให้พี่บวงเอากระเจียวจิ้มประตูพี่บิ๊กแค่หัวจุ่มเข้าไปก็ได้จะทำไหมครับทำไมมันมีคำถามที่มันไม่มีทางเป็นความจริงเกิดขึ้นได้ แต่ว่าเราก็ยังตั้งคำถามแนวนี้กันมาเรื่อยๆเขาบอกว่าพี่บวงบอกว่าชอบคำถามบริหารสมองไม่ใช่เหรอผมเข้าใจว่าในมุมหนึ่งการสมมุติเรื่องราวขึ้นมาให้เราตัดสินใจอะไรมันเป็นคำถามบริหารสมอง แต่ว่าบางทีเราก็ควรจะต้องสมมุติเรื่องราวที่มันน่าจะต้องเกิดขึ้นจริงในชีวิตด้วยได้ไหมเอาแบบว่ามีโอกาสเกิดขึ้นบ้างเล็กน้อยไม่ใช่แบบว่าอันนี้ฝัมันดูเกินไปมันไม่มีทางเกิดขึ้นได้อะมันแบบมันเป็นอะไรที่มันแฟนตาซีมันต้องใช้เวทมนต์พี่บวงเลือกที่จะไม่ตอบคำถามนี้นะอันนี้มันต้องเป็นพี่บิ๊กตอบไม่ใช่เหรอมันไม่เกี่ยวกับผมต้องเป็นผมตอบเหรอคำถามอยู่ไหนแล้ววะอยู่ทุกอย่างของพี่บิ๊กหายไปคนรู้จักทุกคนลืมพี่บิ๊กแต่พี่บวงยังจำพี่บิ๊กได้ทางที่พี่บิ๊กจะได้ทุกอย่างกลับมาต้องให้พี่บวงเอากระเจียวจิ้มประตูพี่บิ๊กแล้วหัวจุ้มเข้าไปก็ได้ของทุกอย่างหายคนที่รู้จักก็ลืมคนที่รู้จักลืมแต่ว่าเอากลับมาได้ต้องโดนจิ้มก่อนไม่เป็นไรผมว่าผมไปทำความรู้จักเองใหม่ได้ผมไม่ชอบไม่อยากให้รบกวนเพื่อนเท่าไหร่คำตอบของผมก็คือผมจะเอาทุกอย่างกลับมาด้วยตัวของผมเองโดยที่จะไม่รบกวนพี่บวงมากจนเกินตอบเป็นเพลงมังงะเลยเนี่ยเชี่ยเป็นไงสัตว์คำถามพี่บวงเลือกไม่พี่บวงไม่เลือกมาผมก็ Q&A หลักการคิดค่าตัวเวลาลูกค้ามาจ้างเราคิดยังไงล่ะครับในฐานะครีเอเตอร์มือใหม่ไม่กล้าประมาณค่าตัวเองแพงเลยผมก็ยังไม่รู้เลยพูดตามตรงว่าถ้าเป็นครีเอเตอร์มือใหม่อันนี้มันติดปัญหากันหมดใช่คืออย่างผมเนี่ยผมมีเรียกว่าใช้ถ้าเป็นภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า reference point แล้วเป็นภาษาไทยมันต้องแปลว่าอะไรวะพี่วิกคำว่า reference point จุดอ้างอิงเหรอมีจุดอ้างอิงคือเรารู้ว่าโอเคคนดูเราเท่าเนี้ยคนติดตามเราเท่าเนี้ยแล้วสโคปงานประมาณเนี้ยราคามันจะประมาณเท่าไหร่ราคากลางแล้วเรารู้ราคาของเพื่อนเราด้วยเพื่อนเราคนติดตามเท่านี้คนดูเท่านี้ราคาของเขาเท่าไหร่มันก็จะเอามาเทียบบัญญัติตารางได้ไงแต่ว่าถ้าคุณไม่รู้เนี่ยมันยากนิดนึงคือมันต้องดูหลายอย่างมันต้องดูว่าปกติคุณทำอะไร2คือแล้วมีคนดูเยอะไหม engagement เยอะแค่ไหน3คือแล้วคุณจะสามารถรับงานแนวไหนได้บ้างเพราะว่าสโคปงานแต่ละอย่างมันก็จะรับงานได้ต่างกัน4คือแล้วคุณเป็นคอนเทนต์ครีเอเตอร์ในเซกชันไหนคุณเล่นเกมคุณเป็นสายสุขภาพคุณเป็นสายการเงินมันก็คอนเทนต์ครีเอเตอร์กันหมดมันมีเรียกว่าตัวแปรหลายอย่างครับที่ต้องคุยว่าราคาเนี่ยมันรวมอะไรไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยมันตีไม่ได้หรอกว่ามีคนติดตามเท่านี้ราคาเท่านั้นแพ็กเกจนี้มันพูดอย่างนั้นไม่ได้ในความเป็นจริงมันมี requirement เยอะอยู่พอสมควรว่าเขาต้องการงานขนาดไหนเราต้องทำขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็พูดตามตรงเนี่ยพอมันเป็นแบบเนี้ยสิ่งที่คุณพอจะทำได้ก็คือคุณต้องติดต่อหาเอเจนซี่เนี่ยเขาจะรู้ราคากลางเยอะแต่ว่าพอคุณเป็นคอนเทนต์ครีเอเตอร์ตัวเล็กเนี่ยเอเจนซี่เขาไม่ค่อยอยากคุยกับคุณหรอกเพราะว่าเอเจนซี่เนี่ยรายได้เขามาจากการกินเปอร์เซ็นต์ถูกป่ะถ้าเขาคุยกับคุณเนี่ยเขาใช้เวลาชั่วโมงนึงเขาคุยกับคนตัวใหญ่เขาก็ใช้เวลาชั่วโมงนึงแต่ว่าเขาได้เงินเยอะกว่าจากคนตัวใหญ่โอ้โหนี่มันทุนนิยมนี่มันอาจจะเป็นข้อเท็จจริงที่โหดร้ายนิดนึงเพราะฉะนั้นตรงนี้แหละมันเป็นสิ่งที่คอนเนคชันมันจะเข้ามาช่วยนี่พูดกันแบบเรียลเลยนะว่าธุรกิจแนวเนี้ยมันอยู่กันยังไงมันไต่เต้ากันไปยังไงปัจจัยมาเป็นแบบนั้นครับก็ต้องลองหาเสิร์ช Google ดูก็ได้เรื่องราคากลางลองทำรีเสิร์ชดูลองหรือว่าถ้าเกิดว่าไม่มีเลยก็ไม่มีคนรู้จักเลยก็เป็นผมก็คือเริ่มฝึกรับงานแล้วก็คุยกับเขาว่าอย่างผมมาประมาณเท่าไหร่แล้วก็ลองซาวเสียงดูว่าอย่างเราประมาณเนี้ยคนที่เขาเคยจ้างงานอยู่แล้วเขาให้อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่มันก็ต้องเริ่มเก็บข้อมูลไปใช่มันต้องเริ่มจากตรงนั้นนะช่วงแรกๆเราก็จะไม่ค่อยรู้ราคาตัวเองเท่าไหร่เป็นกันหมดครับ
ขอบคุณคุณ Apple Bell Pink นะฮะสำหรับ 179 พี่คิดอย่างไรกับประเทศที่แก้ปัญหาประชาชนด้วยการอุ้มธุรกิจของนายทุนแทนการอุ้มค่าใช้จ่ายประชาชนในขณะที่ประเทศที่เศรษฐกิจเหนือกว่าพยายามอุ้มประชาชนโอ้โหคำถามเหมือนแบบค่อนข้างตีสโคปลงมานะว่าในสถานการณ์เศรษฐกิจวิกฤตน้ำมันตอนนี้เหมือนกับว่ามันมีข่าวของเจ้าหน้าที่รัฐหรือคนที่อยู่ในกระทรวงแรงงานไปคุยในช่องพี่สรยุทธ์อะไรประมาณนี้ไหมพี่บวงแล้วก็เหมือนเขาไม่ได้รับผิดชอบแต่ว่าผลักภาระให้ประชาชนต้องเป็นคนแบกวิกฤตตรงนี้อะไรเงี้ยประมาณนี้มั้งถ้าที่ผมเข้าใจไอ้พี่บวงก็ตอบคำถามไหมถามยากว่ะก็เลือกกันมาประชาธิปไตยอ่ะทำไงอ่ะก็คือใช่ไหมล่ะคนบริหารตอนมีวิกฤตอ่ะมันก็คือรัฐบาลอ่ะก็ได้เสียงอันดับหนึ่งเราก็เลือกกันมาแล้วเนี่ย เราเพิ่งเลือกตั้งกันไปอ่ะมันจะทำอะไรได้อ่ะ198 เสียงเราอยู่ในประเทศประชาธิปไตยเราก็ต้องยอมรับเสียงข้างมากมันก็ไม่ดีหรอกแต่ว่าก็เขาทำแบบนี้ก็เป็นหน้าที่ของประชาชนที่จะ live and learn นะฮะถ้าคุณเชื่อในหลักการประชาธิปไตยคุณก็ต้องจำไว้ไงว่าแบบเชี่ยเลือกมาแล้วแม่งทำแบบนี้ครั้งหน้าอย่าเลือกอีกถ้าคุณเชื่อมั่นนะมันมีกลไกของมันอยู่นี่ถามมาการพัฒนาให้วงเรื่อง Q&A วันนี้พี่บิ๊กพูดคำว่า swerve curve ไปแล้วหรือยังยังไม่ได้พูดนะจำได้อันนี้ยังมีสติอยู่พี่บงรู้ด้วยว่าความหมายมันคืออะไรไม่รู้ผมก็แค่อ่านผมไม่ได้รู้ความหมายรู้แค่ว่า swerve curve เนี่ยเขาพิมพ์มาแปลว่าอะไร swerve curve ผมก็ไม่รู้ด้วยมันมาจากไหนแล้วพี่บิ๊กเป็นคนพูดไม่ใช่เหรอผมได้ยินคนอื่นพูดมาก่อนผมนะคนอื่นเคยก็คือพี่บิ๊กก็เลยเอามาพูดแต่ว่าไม่รู้ความหมายแต่ผมเอามาใช้เป็นการแบบมีเซ็กส์กันแต่ว่ามันแทนคำว่ามีเซ็กในบริบทของพี่บิ๊กผมไม่รู้มันมาจากไหนเลยแล้วยังไงผมไม่สามารถอ้างอิงแบบแหล่งที่มาหรือฐานของรากฐานของภาษาได้ไม่มีข้อมูลนะขอบคุณคุณคาวูนาครับ200 Q&A มีเพื่อนที่ไม่ได้คุยกัน 6-7 ปีครั้งสุดท้ายผมด่าเขาแรงเรื่องไม่ไปเรียนมารู้ว่าที่บ้านเขามีปัญหาจริงตอนนั้นผมไม่เข้าใจตอนนี้เข้าใจแล้วอยากทักไปขอโทษแต่ไม่มีความกล้าทำไงดีครับมันก็มีอยู่แค่ทางเดียวครับมันก็ต้องรวบรวมความกล้าต้องโดนใครสักคนหนึ่งเขาไฮป์เราอะหรือถ้าไม่มีใครให้เราก็ต้องไฮป์ตัวเองแต่ผมไม่รู้บริบทเป็นยังไงชีวิตคุณกับชีวิตเขายังมีโอกาสมาเจอกันอยู่ไหมแต่ถ้าถามผมแนะนำมามันต้องบางทีอยู่ต่อหน้าดีกว่าแต่ถ้าแบบโอกาสโคจรมาเจอกันมันยากแล้วโทรศัพท์ก็ได้คือก็โทรไปได้หมดมันก็ได้ขอให้มันจริงใจแล้วกันนะสำหรับผมเหรอไอ้เชี่ยถ้าเกิดว่าผมด่าใครแรงๆแล้วผมรู้สึกแย่ผมบอกเลยผมไม่ช่วยไฮป์คุณแล้วกันแล้วครับคุณกาวูนาแต่ผมจะบอกว่าการขอโทษมันเป็นการรับผิดชอบสิ่งที่คุณทำผิดคุณไม่ได้ขอโทษเพื่อเขานะคุณขอโทษเพื่อรับผิดชอบแล้วเป็นคนที่สง่างามมากขึ้นถ้าคุณไม่ทำเสียโอกาสเยอะนะเรื่องนี้แทบไม่ต้องไฮป์เลยถ้าคุณสามารถพิมพ์มาได้ชัดเจนขนาดนี้แล้วว่าคุณแบบเข้าใจสถานการณ์แล้วรู้สึกแย่เชี่ยไปทำให้ตัวเองรู้สึกดีดิพอพูดแล้วมันจะรู้สึกดีไม่ห่วงพอมันได้พูดแบบว่าขอโทษผู้อื่นไม่รู้สึกดีด้วยมันแบบ liberate soul ไอ้เหี้ยใช่พี่พูดถูกไอสิ่งที่คุณจะทำคุณไม่ได้จะทำเพื่อคนอื่นนะคุณทำเพื่อตัวเองแต่มันไม่ใช่เรื่องแย่มันไม่ใช่เรื่องเห็นแก่ตัวมันคือการพัฒนาตัวเองครับพูดตามตรงผมว่าผ่านมา 6-7 ปีแล้วถ้าให้เดานะเพื่อนคุณไม่มีคุณก็ใช้ชีวิตต่อไปได้คุณไม่มีเพื่อนคุณก็ใช้ชีวิตต่อไปได้ใช่คุณไม่จำเป็นต้องขอโทษเพื่อนคุณก็ใช้ชีวิตต่อไปได้เว้ยแต่ผมบอกได้เลยว่าถ้าคุณคุยกับเพื่อนคุณมันจะเป็นสิ่งที่มันจะดีต่อตัวคุณเองมันดีกว่าแน่นอนQ&A ธุรกิจส่วนตัวแรกของพี่บิ๊กคืออะไรและเริ่มต้นยังไงครับ
จะให้ผมตอบแบบตลกเลยให้ผมตอบแบบจริงจังดีวะอันเนี้ยผมเคยพูดในรายการหนึ่งไปแล้วอ่ะคือพี่บวงตอนเด็กกับผมเรียนวิทยาลัยเว้ยแล้วหน้าโรงเรียนมันจะมีขายพวกกล่องเกมการ์ดอะไรเงี้ยของขายเด็กขนมนมเนยน้ำแข็งใส5 บาทอะไรเงี้ยแล้วหนึ่งสิ่งที่เราถูกห้ามให้เล่นกันเยอะที่สุดก็คือมีดกับไฟตอนเด็กเพราะฉะนั้นมันจะมีพวกเด็กเหี้ยบางกลุ่มเนี่ยที่มันไปสั่งมีดพับมีดพกแล้วมันก็จะมาขายเด็กผู้ชายเด็กอันนี้คือพูดถึงเด็กโรงเรียนชายล้วนนะมันก็จะเล่นอะไรแบบเด็กผู้ชายไอ้พวกมีดพับพวกนี้ก็จะมาขายกันในราคาที่เรียกว่าโอเวอร์ไพรส์เพราะว่ามันหาซื้อไม่ได้ผมไม่มีคอนเนคชันในการซื้อขายเหมือนคนอื่นผมไม่ได้เป็นพ่อค้าแบบว่าติดต่อสั่งเว็บไม่เป็นตอนนั้นเรียกว่าไม่เป็นเลยยอมรับสิ่งที่ผมทำได้คือผมไปกระโดดเก็บสายไฟก็คือผมไปซื้อไฟแช็กในราคาที่ต่ำกว่า5 บาทแต่ว่าสามารถเอามาขายในราคา20 บาทได้เพราะว่าเพื่อนอยากเล่นไฟกันแต่ไม่มีมันก็ดูเหมือนจะไม่ใช่ธุรกิจอะที่มันจะเป็นธุรกิจที่จะตอบคำถามน้องเขาแต่สำหรับผมอะถ้าคุณถามผมนะมันก็คือธุรกิจแรกผมเรียกว่าอันนี้มันเป็นธุรกิจแรกเพราะว่าผมทำเงินได้หลายร้อยมันอาจจะไม่ได้เยอะมากแต่ว่ามันเยอะเพียงพอจนคุณครูจับได้แล้วก็สั่งห้ามให้มึงเลิกทำจนกว่ามันจะแบบต้องหยุดธุรกิจไปพี่บอกไอ้เหี้ยมาถึงทางตันอะมึงเข้าใจไหมแต่ถ้าเกิดว่าเป็นโตแล้วเหรอไอ้เชี่ยนึกไม่ออกว่ะเราเคยทำธุรกิจตัวพี่วงถ้าไม่นับชาที่ผมเคยทำชาสมุนไพรอะผมนึกไม่ออกเลยนะว่าผมเคยทำธุรกิจหรือเปล่าผมนึกไม่ออกว่ะกูก็ไม่เคยทำธุรกิจเพราะเอาจริงกูไม่รู้ว่าปัจจุบันที่ทำเนี่ยแม่งนับว่าเป็นธุรกิจหรือเปล่าเป็นถ้าเกิดว่านิยามยากเอาเป็นธุรกิจแบบเรียลธุรกิจเลยผมก็จะตอบว่าผมเคยพยายามกระโดดลงไปทำธุรกิจเครื่องดื่มชาสมุนไพรแต่อันนั้นไม่ใช่อันแรกถ้าเกิดว่าเทียบกับไฟแช็กของผมแต่ผมก็ไม่รู้จะนับไงประมาณนี้แล้วกันไอ้เหี้ยแต่ตะกี้พี่บิ๊กเล่าเรื่องไฟแช็กแล้วมันทำให้กูนึกถึงเรื่องหนึ่งก็คือตอนที่กูวาดรูปแล้วรับเงินตอนอยู่ม.2อ่ะอันนี้เป็นสิ่งที่กูยังงงมาถึงปัจจุบันว่าอาจารย์แม่งรู้ได้ไงวะกูโดนแบบพี่บิ๊กเลยอาจารย์เรียกไปคุยบอกว่าถ้าเธอทำต่อนะไม่ต้องเรียนที่นี่แต่ตอนนั้นกูติดสวนกุหลาบแล้วกูก็เลยบอกโอเคครับอาจารย์แล้วกูก็ไปสวนกุหลาบแต่กูงงว่าอาจารย์รู้ได้ไงมันคงไม่มีอะไรยากไปกว่าคำอิจฉาและการแพร่งพรายหรอกเพราะว่ามันก็มีแต่คำว่าปากต่อปากของนักเรียนในห้องแหละเพราะว่ามันมีเด็กหลายคนอ่ะมันซัฟเฟอร์มันทุกข์ทรมานกับการไม่ผ่านวิชาศิลปะซึ่งเป็นวิชาที่ยากแล้วมันก็ไม่มีความสามารถแต่มันก็ไม่อยากมาจ้างมึงอาจจะแบบว่ารู้สึกว่าเป็นเงินบาปทำไม่ถูกต้องไม่ควรทำไหมเราควรจะพยายามด้วยตัวเองแต่พยายามกี่ทีก็ไม่ผ่านไอ้สารจนจะเรียนไม่จบอยู่แล้วเนี่ยก็เลยแบบว่าอ๋อเชี่ยก็เปิดโปงเลยเด็กอ้วนเฮียลูกชิ้นปลานั่นข้างหลังห้องครับอาจารย์แม่งรับ200ต่อภาพรับ6-7 งานรับเป็นพันเอาไปซื้อเงินเกมไม่โดนแฮกหมดตัวโคตรไร้ค่าไอ้เชี่ยตอนนั้นกูอู้ฟู่สัสๆเลยนะเว้ยมึงนึกภาพแบบว่าเด็กที่แบบมึงต้องเลือกว่ามึงจะแดกข้าวกลางวันหรือมึงจะแบบว่าอดข้าวแล้วไปเล่นเกม2 ชั่วโมงก่อนกลับบ้านอ่ะคือกูไม่มีเงินอ่ะพ่อแม่กูไม่ได้ให้เงินมาโรงเรียนเยอะเพราะแม่กูจนอ่ะงานละ200ด้วยซัดให้เงินมา30อ่ะแต่แบบอยู่ๆไม่มีคนมาจ้างมึง200-300อ่ะหลายงานด้วยอ่ะไม่ใช่งานเดียวต่ออาทิตย์แบบอาทิตย์นึงแม่ง5 งาน10 งานอ่ะคือแบบอยู่ๆกูก็แบบอู้ฟู่ขึ้นมากูงงสัตว์ก็ไม่แปลกใจที่พี่บวงจะโดนเด่นเวลามันก็เรียกว่าทาร์เก็ตให้พี่บวงทำตัวโดดเด่นนะอาจารย์ไม่รู้จากไหนก็ไม่รู้แต่ว่าตอนที่อาจารย์รู้คือตอนที่กูเลิกรับงานไปนานแล้วด้วยมันจบแล้วไงคือตอนนั้นมันใกล้จะข้ามชั้นเรียนแล้วมารู้ตอนสุดท้ายก็งงเหมือนกันว่ามันยังไงวันนี้มีข่าวดีอย่างแรงคือวง Big Ass Reunion ค่ะเย่พี่เจ๋งกับเอ็นคลิปอยู่พี่เจ๋งกับพี่อะไรนะพี่แดกพี่เจ๋งกับพี่แดกโอ้โหก็เป็นข่าวใหญ่ของวงการของแฟนคลับที่ชอบนะผมว่ามันก็เรียกว่าเป็น legendary rock band rock star อันนึงของเมืองไทยอ่ะนี่คุณเจรีวิวเกมเมอร์โดมา40 โดขอบคุณมากครับถามว่าถ้าคลิปเราแมสพี่มีวิธีรักษาคนที่ติดตามยังไงครับโหอันนี้ผมถือว่าเป็นความลับธุรกิจเลยนะเหรอเชี่ยความลับธุรกิจสำหรับคอนเทนต์ครีเอเตอร์ซึ่งผมเผยแพร่เลยเผยแพร่เป็นความรู้เป็นวิทยาทานนะสาธุ1 2 3 4ครับ
คอนเทนต์ครีเอเตอร์เนี่ยมีอยู่2อย่างที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จครับ อย่างที่1 connection อย่างที่ 2อันนี้เนี่ยซวยหน่อยถ้าคุณไม่มีต้องสร้างแต่อย่างที่2คุณสร้างได้ซึ่งก็คือคาแรคเตอร์สังเกตดิคิดว่าอยู่ๆมีพอดแคสต์บิ๊กบวงขึ้นมาเหรอคุณลองนึกย้อนผมเกริ่นก่อนในไลฟ์ใช่ป่ะผมเกริ่นในไลฟ์เฮ้ยเดี๋ยวผมจะทำพอดแคสต์นะเดือนแรกผมเกริ่นช่องส่วนตัวเดือนที่2ผมบอกเฮ้ยเนี่ยพอดแคสต์เนี่ยผมจะทำกับเพื่อนตอนนั้นยังไม่รู้เลยว่าใครคือพี่บิ๊กใช่ป่ะเนี่ยมันคือการปูคาแรคเตอร์ปูเนื้อเรื่องเอ้ยเดี๋ยวผมจะทำเนี่ยเพื่อนผมชื่อบิ๊กเดือนที่3บอกเฮ้ยผมเคยทะเลาะกับบิ๊กว่ะเฮ้ยโหดราม่ามาเดือนที่4เฮ้ยเอาพี่บิ๊กมาคุยในไลฟ์ส่วนตัวก่อนหุยแต่ยังไม่เห็นหน้านะมาเป็นเสียงโหเสียนี่ไงเดือนที่5บอกเอ้ยเนี่ยเดี๋ยวจะทำแล้วเดือนต่อไปเนี่ยเดี๋ยวจะทำแล้วแล้วเดือนต่อไปขึ้นมาคลิปที่ไวรัลคลิปแรกคืออะไรโอ้ยวารุโตะคลิปช็อตโอ้ยวารุโตะไอ้เชี่ยคือมันเพอร์เฟกต์มากตอนนั้นกูงงมากเชี่ยแล้วมันแบบก็คือคนมันก็ไอ้เชี่ยคาแรคเตอร์นี้ได้เขาซื้อเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่ายังไงก็ตามเว้ยคุณต้องมีคาแรคเตอร์อันนี้ผมบอกเลยถ้าใครจะทำอะไรก็ตามที่จะเป็นเกี่ยวกับคอนเทนต์ครีเอเตอร์ในโซเชียลมีเดียอย่างแรกที่คุณต้องมีคือคุณต้องสร้างคาแรคเตอร์คุณต้องปูเรื่องพวกนี้มันใช้เวลาปูนานมากถ้าคุณไม่มีคาแรคเตอร์นะต่อให้คุณไปทำอะไรแบบปุ๊บไอ้เชี่ยแม่งไวรัลขึ้นมามันจะไวรัลได้แค่อย่างเดียวแล้วก็คลิปเดียวแล้วมันก็จะหายไปแต่ถ้าคุณมีคาแรคเตอร์ปุ๊บคนแม่งจะจำไอคลิปที่มันสร้างคาแรคเตอร์ที่มันไวรัลได้คนมันจะจำแล้วมันจะรีเทนคนดูได้อันนี้คืออย่างหนึ่งตอบคำถามอันนี้คือตอบคำถามที่เขาถามมาว่าถ้าเกิดไวรัลจะรักษาถามเขาดูยังไงทีนี้คือในกรณีที่แล้วถ้าสมมติว่าตอนนั้นผมยังไม่ได้บิวคาแรคเตอร์แต่แม่งเสือกไวรัลแล้วอ่ะคุณก็ต้องศึกษาเลยว่าอะไรที่ทำให้คอนเทนต์นั้นมันไวรัลมันคือสตรัคเจอร์ของคอนเทนต์หรือเปล่าคุณไปดูหรือเปล่าคลิปช็อตเนี่ยมันควรจะกี่วิแล้วเพจซิ่งมันควรจะเร็วแค่ไหนมันควรจะมีฮุกมันควรจะมี problem solving มันควรจะมีตัดจบแล้วจบทันทีคลิปช็อตสตรัคเจอร์มันเป็นประมาณนี้15 วิแล้วเวลาจบอ่ะมันต้องจบเลยไม่ใช่ว่าพูดเสร็จปุ๊บแล้วผ่านไป 1-2 วิมันถึงจะจบเพราะว่าคุณต้องไปเรียนรู้อัลกอริทึมของช็อตก็คือถ้าสมมุติว่าคนดูแม่งดูทั้งช็อตอัลกอริทึมมันจะชอบมากแล้วมันจะแชร์มากแต่ถ้าสมมุติว่าธรรมชาติเนี่ยคือคนแม่งถ่ายช็อตเรื่อยๆอยู่แล้วคลิปคุณจบแล้วแต่กว่าที่คลิปไม่จะจบจริงๆคุณปล่อยไปอีก2 วิคนแม่งปัดอัลกอริทึมบอกไอ้เฮียอันนี้ไม่ดีล่ะโอ้นี่เพิ่งรู้เนี่ยเฮียอันนี้ข้อมูลวงในมันเลยเหมาะกับการทำช็อตของผมมากเพราะว่าผมทำช็อตในรูปแบบในมุมของคนทำสแตนด์อัพมองเป็นโจ๊กมองเป็นบิดมองเป็นพันช์ไลน์มองเป็นจบมุกมันก็เลยว่าถ้ามึงดูช็อตกูมึงดูไปถึงจบมึงจะไม่รู้ว่ากูคุยอะไรกันตอนแรกเพราะว่าเนื้อเรื่องมันจะไปเรื่อยเลยเฮียใช่มันก็บังคับมันดีนะพี่บงช็อตของเราที่ไวรัลเนี่ยมันก็คือเปิดมาแบบถ้าพี่บ่วงจะอมกระเจียว คือคนมันฮุกแล้วอันนี้คือฮุกคือมาถึงมึงโดนเกี่ยวแล้วเปิดมาวิแรก ตรงกลางก็คือสรุปมึงจะอมไม่อมใช่ปะตอนท้ายก็คือเอ้าไอ้เชี่ยอมเหรอแล้วพอเอ้าไอ้เชี่ยอมตัดเลยห้ามเหลืออันนี้คือสตรัคเจอร์โหนี่คือสอนจริงๆนี่ต้องสอนต้องเก็บตังค์กันในพี่บ่วงของแบบเนี้ยบอกขายฟรีไอ้เชี่ยนี่เขาเก็บกันเป็นแสนนะผมบอกเลยขายฟรีๆเหรอไอ้เชี่ยบิวคาแรคเตอร์ไม่มีสอนเอ้ยโหดูมาถึงนี่ได้ประโยชน์นะอันนี้คือความลับสวรรค์โหสวรรค์ส่วนเรื่องของคอนเนคชั่นเนี่ยแม่งเป็นเรื่องที่พูดยากเพราะว่าถ้าคุณมีเนี่ยยังไงก็ประสบความสำเร็จเร็วอยู่แล้วแต่ว่าคนที่คุณจะไปสานสัมพันธ์ด้วยเขาจะดูออกอยู่แล้วว่าอันนี้คุณกะจะเข้ามาหวังจะใช้ประโยชน์จากเขาเพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีมันเป็นเรื่องที่มันคือดวงว่ะมันฟอร์สกันไม่ได้มันบังคับกันไม่ได้ว่าไอ้ที่กูรู้ว่าถ้ากูไปรู้จักคนเนี้ยกูจะดังกูหาทางเกาะมันได้แต่คุณเข้าไปเขารู้อยู่แล้วว่าคุณจะมาเกาะที่สิ่งที่ทำได้ดีที่สุดก็คือเราก็เป็นคนจริงใจให้มากที่สุดแล้วเราก็ทำดีให้ที่สุดแต่ใครมันจะเกื้อหนุนเราหรือไม่เกื้อหนุนเราก็ปล่อยให้มันเป็นเรื่องของสัจธรรมไปวิธีการสร้างคอนเนคชันที่ดีที่สุดก็คือทำให้ตัวเองมีคุณค่าคุณอย่าคิดจะไปเกาะคนอื่นคุณทำให้ตัวเองมีคุณค่าจนคนอื่นอยากจะเข้าหาคุณเวิร์กสุดจริงพี่ผมพูดจริงอันนี้ถูกมันก็เป็นแฟกต์แน่นอนอยู่แล้วนะฮะ
อืม หรือ ถ้าเกิดว่าเจียวยาวไม่ได้นะไม่เกี่ยวนะอ่านเอาอีกสักคนละ Q&A นะพี่บวงคนละหนึ่งคำถาม ดูก่อนครับ Q&A ถ้ามีโอกาสจะหาพิธีกรตัวแทนกันพวกพี่ไม่ว่างไหมครับ แบบลุงจีงี้เอามาแทนเวลาคนใดคนหนึ่งไม่ว่างได้บรรยากาศแบบ69 Podcast กลับมาบ้างบางครั้งด้วยถ้าจะทำแบบนั้นมันก็คงจะไปไลฟ์ใน69 Podcast นะผมคิดว่า อันนี้เรื่องนี้เราไม่เคยคุยกันเลยนะแต่ถ้าเกิดว่าตอบแบบว่าคำตอบในใจเลยก็คือไม่ได้คิดว่าจะมีคนแทนผมอยากให้energy ของ Big บวกมาเจอกันมันมีคุณค่าของมันมากขึ้นเรื่อยๆในตัวมันเองว่ามันต้องเป็นเรา2คนแล้วมันจะมีใครมาแทรกหรือมาเพิ่มมาจอยก็เพิ่มได้แต่ว่าไม่ได้คิดหาใครมาแทนครับเพราะปกติก็คุยกันว่าถ้าอาทิตย์ไหนไม่ว่างก็เลื่อนเป็น เราเลื่อนได้ พฤหัส เราเลื่อนได้เราคุยกันได้เราคุยกันง่ายเพราะฉะนั้นเรายอมเลื่อนดีกว่าที่จะทำให้รายการมันไม่เหมือนเดิมดีกว่าพี่สุดท้ายผมโยนให้พี่บวงแล้วเดี๋ยวค่ำคืนนี้สิ้นเดือนมีนาคมวันที่31นะฮะเราจะไปนอนหลับฝันดีกันนายเอแจกมะม่วงเพราะว่าอยากแบ่งปันนายบีมาเห็นเลยเอาไปทั้งหมดและนำไปขายต่อพร้อมกับด่านายเอว่าโง่ที่ให้คนอื่นฟรีนายบีเป็นคนเห็นแก่ตัวหรือคนที่มองเห็นโอกาสทำเงินเป็นทั้ง2 อย่างได้ไหมผมก็เลยจะพูดว่าเป็นทั้ง2 อย่างบางทีมันไม่ต้องคือถ้าสมมติว่ามันเป็นทั้ง2 อันน่ะถ้าสมมุติว่าเขาแค่เอาไปขายแต่ไม่ได้ด่าว่าโง่ผมว่าเขาจะมองว่าเป็นคนเห็นโอกาสทำเงินนายเออาจจะไม่ได้โง่ก็ได้นายเออาจจะแบบเป็นคนรวยแล้วอ่ะหรือว่าขี้เกียจหาไม่ได้อยากจะหาเงินตรงเนี้ยนายเอบอกสมมตินายเอแม่งเป็นบิลเกตเงี้ยนั่งอยู่เฉยๆเงินแม่งขึ้นทุกเสี้ยววินาทีอ่ะคุณจะไปขายมะม่วงให้แบบเสียเวลาทำไมก็ใช่เพราะฉะนั้นนายบีด่านายเอจริงๆคนที่โง่คือนายบีคือไปเรียกว่าเป็นคนไม่มีมารยาทดีกว่าเป็นคนปากสมองไม่ดีทัศนคติไม่ดีถ้าเกิดว่ามึงอยากจะประสบความสำเร็จแล้วมึงคิดกับคนอื่นแบบนี้มึงอาจจะไปได้ไม่นานเพราะว่าความที่มึงคิดกับคนอื่นไม่ดีแบบนี้มันก็ทำร้ายตัวมึงเองนายบีน่าจะเหนื่อยกูบอกเลยถ้าคิดแบบนี้จบแล้วไม่พี่บวงวันนี้น่าจะจบเท่านี้ครับประมาณ Look there is a lion oh my god แล้วเราจะโดนฟ้องไหมเนี่ยเราฟ้องว่ะแต่เราไม่ได้บอกนี่ว่านี่คือคำแปลที่เราเอาข่าวมาเล่าไม่โดนนะไม่โดนนะก็อาทิตย์นี้บิ๊กบวกนะฮะมาเร็ววันอังคารแล้วก็อาทิตย์หน้าก็เช่นกันเราจะมาวันอังคาร1 ทุ่มตรงเหมือนเดิมสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากพี่บวงง่วงแล้วผมก็เหนื่อยแล้วลาไปนอนก่อนเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนขอบคุณครับ